งานเผยแผ่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาบนเป้าหมายแห่งการเผยแผ่ความดี นำความดีไปแทรกไว้ในจุดที่มีความดีไม่มาก ค่อยๆเจือจางจนกระทั่งความไม่ดีนั้นหายไป เหลือแต่ความดี หรือมีดีมากกว่าไม่ดีท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันในวันนี้วันขึ้น8 ค่ำเดือน 7วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่24พฤษภาคมพระพุทธศักราช2569รายการคดีโลกคดีธรรมมีให้ท่านผู้ฟังติดตามรับฟังทุกวันทางสถานีวิทยุแห่งนี้ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังผ่านโทรศัพท์มือถือได้ทั่วโลกโดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยสาธุชนท่านผู้ฟังทุกท่านในช่วงเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนมีกิจกรรมที่จะเชิญชวนศรัทธาสาธุชนมีส่วนร่วมนั่นก็คืองานปฏิบัติธรรมอยู่ปริวาสกรรมบวชเนกขัมมนารีสาธุชนสามารถเดินทางไปร่วมงานได้ในวันที่30มิถุนายนถึงวันที่8ขออภัย30พฤษภาคมถึงวันที่8มิถุนายนนี้มีงานปฏิบัติธรรมอยู่ปริวาสกรรมที่วัดทางสายอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ศรัทธาสาธุชนท่านใดที่เดินทางไปเที่ยวแถวจังหวัดประจวบก็แวะไปทำบุญที่วัดทางสายได้อีกงานหนึ่งคืองานปริวาสกรรมที่วัดสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีที่วัดสามชุกจัดงานตั้งแต่วันที่มิถุนายนไปจนถึงวันที่10มิถุนายน10วันเช่นกันที่วัดสามชุกนี้ก็มีเปิดโอกาสให้ญาติโยมทั้งชายและหญิงเข้าบวชเนกขัมมะจารีจารินีได้เช่นกันส่วนพระคุณเจ้าก็สามารถเดินทางไปอยู่ปริวาสกรรมที่วัดสามชุกได้ยินดีต้อนรับนะครับงานนั้นเริ่มวันที่มิถุนายนไปสิ้นสุดลงวันที่10มิถุนายนสำหรับที่วัดสามชุกนี้ใครจะโทรศัพท์เข้าไปแจ้งในการมีส่วนร่วม
ไม่ว่าจะทำบุญเป็นข้าภัตตาหาร เช้า เพลถวายน้ำปานะ หรือค่ายานพาหนะให้กับพระสงฆ์ที่ท่านเดินทางมาจากต่างถิ่น เพื่อให้ท่านกลับภูมิลำเนาได้โดยสะดวกก็สามารถทำบุญได้ สอบถามรายละเอียดที่วัดสามชุกหมายเลขโทรศัพท์ 089 000 8462 กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่รายการคดีโลกคดีธรรมขอเชิญชวนญาติโยมพุทธบริษัทเข้าร่วมงานนี้เป็นงานส่งเสริมบุคคลให้ทำความดีเพื่อพระพุทธศาสนาได้มีกำลังใจงานนี้ก็คืองานมอบรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมโดยสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยซึ่งถือว่าเป็นองค์กรทางพระพุทธศาสนาที่ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมอยู่เป็นปกติทุกปีและในปีนี้ก็จะจัดขึ้นในวันที่5 มิถุนายนวันที่5 มิถุนายนขอเรียนเชิญญาติโยมท่านใดที่สนใจจะเข้าร่วมกิจกรรมงานมอบรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมสามารถเข้าร่วมงานได้โดยทางคณะกรรมการจัดงานดังกล่าวได้จัดเตรียมสถานที่นั่งไว้ให้กับญาติโยมสาธุชนที่สนใจจะเข้าร่วมกิจกรรมนั้นได้เดินทางไปร่วมงานได้ตั้งแต่เช้าจนกระทั่งเสร็จงานใครที่มีความสนใจก็สามารถติดต่อเพื่อขอสำรองจองที่นั่งกันได้โดยติดต่อไปที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-058-3799 โทรศัพท์มือถือ3หมายเลขดังนี้ 085-9820-899-9606 และ 085-834-2463 วันนี้ก็จะขอนำข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งบอกกับสาธุชนอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับงานมอบรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมประจำปีพระพุทธศักราช 2569 สมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยร่วมกับวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์ราชวรมหาวิหารมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมูลนิธิหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยในพระสังฆราชูปถัมภ์มูลนิธิส่งเสริมศีลธรรมสงเคราะห์และสำนักงานโครงการส่งเสริมคุณธรรมศีลธรรม
นำการศึกษาขอเชิญร่วมงานมอบรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมประจำปีพระพุทธศักราช 2569 ในวันศุกร์ที่ 5 มิถุนายน พระพุทธศักราช 2569 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาณหอประชุมราชมงคลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีตำบลคลอง 6 อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีโดยในเวลา 9:30 นาทีจะเป็นการบรรยายพิเศษเรื่องธรรมนาวาวังโดยพระราชยานวัชรชิโนภาสหรือเจ้าคุณต้นเวลา 12:30 นาทีเป็นพิธีอัญเชิญเสาอโศกผู้นำศีลธรรมจากนั้นจะมีการแสดงโขนของคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีและในเวลา 15 นาฬิกาจะเป็นพิธีมอบรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมซึ่งได้รับเกียรติจากพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานมอบรางวัลโดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรยานมุนีกรรมการมหาเถระสมาคมเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสเป็นประธานกรรมการอำนวยการกิตติมศักดิ์สมเด็จพระพุทธาจารย์กรรมการมหาเถระสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นประธานสงฆ์ติดต่อสอบถามรายละเอียดและสำรองที่นั่งได้ที่สมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยหมายเลขโทรศัพท์ และนี่ก็เป็นบทข้อความประชาสัมพันธ์ที่ทางสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยได้จับทำขึ้นเพื่อเผยแพร่กิจกรรมในวันงาน 5 มิถุนายนนี้สถานที่จัดงานคือหอประชุมราชมงคลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีตำบลคลอง 6 อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีสาธุชนญาติโยมท่านใดที่สนใจจะเข้าร่วมกิจกรรมก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดและสำรองที่นั่งด้วยหมายเลขโทรศัพท์ที่ได้แจ้งไปแล้วนั้นนะโยมนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะประชาสัมพันธ์ให้เรื่อยๆ ขออภัยท่านผู้ฟังจะทำการประชาสัมพันธ์ให้เรื่อยๆจนกว่าจะถึงวันงานเพื่อให้สาธุชนได้เตรียมความพร้อมในการเดินทางมาร่วมงานกันนะโยมนะอย่างที่ทางรายการได้กล่าวไปเมื่อวานว่าเมื่อเราสังเกตดูองค์กรทางพระพุทธศาสนาในประเทศไทยเท่าที่สังเกตที่จะขับเคลื่อนงานใหญ่ๆในลักษณะเช่นนี้เนี่ย
จะมีเพียงแค่องค์กรนี้องค์กรเดียวณเวลานี้ท่านผู้ฟังคือสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยที่มีท่านพลเอกธงชัยเกื้อสกุลเป็นประธานนอกนั้นก็รู้สึกจะเงียบไปบทบาทในการเคลื่อนไหวหรือขับเคลื่อนกิจกรรมทางสังคมน้อยมากๆแทบจะไม่มีและจะไม่ได้ยินเลยจริงหรือไม่ท่านผู้ฟังหรือถ้ามีก็มีแบบเงียบๆทำกันอย่างเงียบๆไม่มีการบอกไม่มีการกล่าวไม่ประชาสัมพันธ์ไม่อะไรทั้งนั้นแต่สมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาประกาศและเชิญชวนให้ผู้คนโดยทั่วไปเข้าร่วมงานด้วยถามว่าทำไมองค์กรนี้จึงยืนหยัดทำหน้าที่ได้ทุกปีสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาประเทศไทยเนี่ยเปิดตัวครั้งแรกอาตมาภาพจำได้ตอนนั้นสถานีโทรทัศน์ดีทีวีเพิ่งจะเริ่มแพร่ภาพเป็นครั้งแรกปีพระพุทธศักราช 2553 ท่านผู้ฟังปี 53 นะซึ่งในปีนั้นช่วงงานวิสาขบูชานี่แหละสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยจัดประชุมสัมมนาใหญ่ที่โรงแรม Prince Palace โบเบอาตมาภาพและคณะทีมงานของดีทีวีไปปักหลักถ่ายทอดสดเป็นครั้งแรกและครั้งแรกนั้นเนี่ยอาตมาภาพไม่ได้เป็นพิธีกรเพราะยังเป็นมือใหม่หัดขับจึงมอบหมายให้พวกเหล่าบรรดาพิธีกรมืออาชีพเขาดำเนินรายการแทนถ้าใครสนใจที่จะติดตามรับชมคลิปดังกล่าวก็สามารถที่จะเปิดเข้าไปชมใน YouTube ได้โดยพิมพ์ชื่อคลิปว่าสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางสมาคมได้จัดทำแล้วเผยแพร่ในโลกโซเชียลลองพิมพ์หาชื่อนี้ดูท่านผู้ฟังแล้วจะเห็นบรรยากาศของงานในปีนั้นปีแรกสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยเป็นชื่อองค์กรเป็นคลิปที่มีการเผยแพร่เป็นครั้งแรกและอาตมาภาพนี่แหละเป็นคนตัดต่อเผยแพร่ด้วยตัวเองถึงแม้ว่าในการถ่ายทอดสดเป็นครั้งแรกนั้นจะไม่ได้ยืนเป็นพิธีกรนำการถ่ายทอดก็ตามแต่หลังจากถ่ายทอดเสร็จแล้วก็ได้นำคลิปในการบันทึกเหล่านั้นมาทำการตัดต่อแล้วอัปโหลดลงในช่อง YouTube เผยแพร่มาตั้งแต่ปีพระพุทธศักราช 2553 นั่นเองแล้วทราบว่ามีผู้คนเข้าไปติดตามรับชมคลิปดังกล่าวเนี้ยเป็นจำนวนไม่น้อยเลยหลายหมื่นคนใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะแต่ที่แน่ๆก็คือว่าในวันศุกร์ที่ 5 มิถุนายนเดือนที่จะถึงนี้เนี่ย
างสมาคมจัดงานมอบรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปโดยเฉพาะพี่น้องชาวพุทธเข้าร่วมงานได้ด้วยมีอาหารเช้ากลางวันเลี้ยงฟรีมีน้ำดื่มน้ำปานะกาแฟเยอะแยะมากมายเลยซึ่งมีเจ้าภาพผู้ใจบุญเนี่ยเขาได้ร่วมทำบุญกับทางสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาประเทศไทยรับเป็นประธานในการจัดเลี้ยงพระสงฆ์และคฤหัสถ์ญาติโยมที่มาร่วมงานทั้งหมดเลยคุณโยมท่านนี้ก็คือคุณโยมตุ๊กตาชื่อโยมตุ๊กตานะโยมแล้วเดี๋ยววันงานเนี่ยใครที่ไปในงานจะเห็นคุณโยมตุ๊กตาเนี่ยนั่งอยู่ร่วมกับคณะของประธานจัดงานเพื่อถวายทายธรรมถวายปัจจัยอะไรต่างๆให้กับพระวิทยากรและต้อนรับท่านประธานในพิธีคุณโยมตุ๊กตาเนี่ยก็จะอยู่ในนั้นด้วยซึ่งจะว่าเป็นสุภาพสตรีเพียงท่านเดียวก็ได้นะฮะที่ยืนอยู่แถวหน้าของคณะกรรมการนั่นแหละคือเจ้าภาพอาหารน้ำดื่มน้ำปานะทั้งหมดเป็นน้องสาวแท้ๆของหมอเสงโยมคุณโยมตุ๊กตาเนี่ยเป็นน้องสาวแท้ๆของหมอเสงซึ่งมีสมุนไพรที่โด่งดังไปทั่วประเทศที่คนไทยเรารู้จักนี่แหละคือน้องของหมอเสงเลยโยมคุณโยมตุ๊กตาเป็นเจ้าภาพอาหารทั้งหมดเพราะฉะนั้นใครที่ไปร่วมงานไม่ต้องกลัวว่าจะอดอาหารโยมคุณโยมตุ๊กตาจะเตรียมไว้เต็มที่และไม่ใช่แค่นั้นนะยังมีพันธมิตรหลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรนำอาหารคาวหวานน้ำดื่มโรงทานมาตั้งโต๊ะบริการให้กับญาติธรรมพี่น้องชาวพุทธและผู้ที่มาร่วมงานได้รับประทานกันอีกมากมายเลยแต่ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าจะเชิญชวนทุกท่านให้ไปรับประทานอาหารนะไม่ใช่นะโยมแต่พูดให้ฟังว่าท่านไปร่วมงานนี้แล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวอดเพราะมีเจ้าภาพอาหารโดยเฉพาะคือคุณโยมตุ๊กตานี่แหละอาตมาภาพเข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมการสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาประเทศไทยเนี่ยมาหลายครั้งแล้วก็เป็นครั้งสำคัญทั้งนั้นเลยแล้วล่าสุดประชุมกันที่มหาวิทยาลัยราชมงคลเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเป็นการประชุมใหญ่ครั้งสุดท้ายอาตมาภาพก็อยู่ในที่ประชุมนั้นด้วยแล้วทางประธานในที่ประชุมคือพลเอกธงชัยเกื้อสกุลก็ฝากอาตมาภาพฝากแล้วฝากอีกว่าให้ช่วยประชาสัมพันธ์ข่าวงานนี้ให้กับสมาคมด้วยนะครับอาตมาภาพบอกท่านพลเอกธงชัยว่าไม่ต้องห่วงท่านนายพลอาตมาภาพเต็มที่ก็อย่างที่ได้ญาติโยมได้ยินกันนี่แหละจะพูดเรื่องของสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาประเทศไทยเนี่ยมากที่สุดทำไมถึงมากก็เพราะว่าเป็นองค์กรทางพระพุทธศาสนาเพียงองค์กรเดียวที่จัดงานในลักษณะเช่นนี้อยู่ในปัจจุบัน
พูดง่ายๆก็คือว่าเปิดเผยแล้วก็จัดงานในที่โล่งไม่ปกปิดไม่ซ่อนเร้นไม่แอบคือประกาศออกสื่อทั่วไปเลยแล้วยินดีที่จะให้สื่อทั่วโลกมาทำข่าวได้ซ้ำไปอาตมาภาพนี่ถือว่าโชคดีมากที่ผู้หลักผู้ใหญ่เหล่านี้ท่านมองเห็นคุณค่าและเห็นประโยชน์จึงได้นิมนต์ให้อาตมาภาพเข้าร่วมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการของสมาคมแล้วก็เข้าร่วมประชุมครั้งสำคัญทั้งหมดเพื่อให้รู้ในเนื้องานของสมาคมว่าทำอะไรที่ไหนอย่างไรสิ่งหนึ่งและอีกหลายๆสิ่งที่ทางสมาคมได้ทำการช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมเนี่ยหลายคนไม่เคยทราบอาตมาภาพเองเคยไปร่วมกิจกรรมกับทางสมาคมอยู่บ่อยจึงทราบและรู้เป็นอย่างดีทางสมาคมจะนำสิ่งของเครื่องใช้ไม้สอยอะไรต่างๆเครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ยไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในที่ต่างๆที่เกิดภัยพิบัติขึ้นเป็นประจำอันนี้ข้อหนึ่งนะอีกข้อหนึ่งอีกกิจกรรมหนึ่งทางสมาคมเนี่ยได้ประกาศเชิญชวนสมาชิกร่วมบริจาคโลหิตให้แก่สภากาชาติไทยเป็นประจำอันนี้ถือว่าเป็นปรมัตถบารมีก็ว่าได้นะโยมสละเลือดเนื้อตัวเองเนี่ยเป็นบุญใหญ่มากสมาคมก็พาทำจัดสวดมนต์สาธยายพระไตรปิฎกในทุกวันเสาร์เพื่อเป็นการส่งเสริมและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาทางสมาคมก็พาทำท่านผู้ฟังแล้วยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายที่ทางสมาคมได้ร่วมได้จัดได้ทำเพื่อสังคมส่วนรวมอาตมาภาพคงนำมาบอกกล่าวเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังไม่หมดแน่แต่ที่แน่ๆก็คือว่าเมื่อท่านผู้ฟังได้ยินประกาศที่ทางรายการได้ประกาศประชาสัมพันธ์งานของสมาคมในครั้งนี้แล้วเนี่ยท่านผู้ฟังควรที่จะไปศึกษาเรียนรู้ไปดูงานไปทำความรู้จักกับคณะกรรมการของสมาคมบ้างอย่างน้อยเนี่ยนะท่านก็จะได้คอนเน็กหรือติดต่อกันไว้มีอะไรต่างๆก็จะได้ไหว้วานกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันแม้แต่ท่านจะส่งรายชื่อผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาในนามขององค์กรของท่านหน่วยงานของท่านบริษัทห้างร้านชมรมสมาคมมูลนิธิต่างๆเพื่อเข้ามารับการคัดเลือกกับสมาคมก็สามารถทำได้เราจะได้รวมกันเป็นหนึ่งท่านผู้ฟังนะอาตมาพูดได้แค่นี้โยมคำว่ารวมเป็นหนึ่งเนี่ยมันกินความทั้งหมดเลยนะความสามัคคีกลมเกลียวเหนียวแน่นมั่นคงเป็นหนึ่งใช่ทั้งนั้นเลยนี่แหละคือสิ่งที่ทางสมาคมต้องการให้พี่น้องประชาชนคนไทยเราเนี่ยมาร่วมกันส่งเสริมซึ่งกันและกันการส่งเสริมผู้คนที่ทำความดีต่อพระพุทธศาสนาเนี่ยโยม
เป็นสิ่งที่ควรส่งเสริมใช่หรือไม่ใครที่ไปส่งเสริมคนอื่นทั้งที่เขาไม่ได้ทำประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาเราก็ทำกันอยู่บ่อยๆใช่หรือไม่อย่าบอกนะว่าไม่ใช่อ่ะเงินไม่มากาไม่เป็นพอเงินมีให้เราเห็นกาเป็นกันทุกคนจริงไหมนั่นแหละเราไปสนับสนุนไอ้สิ่งพวกเนี้ยแล้วเมื่อสนับสนุนเข้าไปกันแล้วเป็นไงล่ะบ้านเมืองเป็นยังไงล่ะพระบวรพุทธศาสนาของเราเป็นยังไงล่ะพระสงฆ์เถระของเราถูกจับเข้าคุกเป็นไงล่ะโยมไปสนับสนุนกันเข้าไปสิไอ้แบบนั้นน่ะไอ้อย่างเนี้ยเราไม่สนับสนุนไม่ส่งเสริมกันไม่ได้ว่านะแต่มันน่าเสียดายเวลาที่มันล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์แถมยังมีโทษกลับมาทำลายพระพุทธศาสนาและบุคลากรของพระพุทธศาสนาของตัวเองอีกด้วยเพราะเราไปส่งเสริมให้สิ่งผิดแบบนั้นไงอย่าบอกนะว่าไม่ผิดอ่ะซื้อสิทธิ์ขายเสียงอย่าบอกนะว่าไม่ผิดทั้งกฎหมายผิดทั้งศีลธรรมด้วยผิดจรรยาบรรณผิดมนุษย์มนาด้วยผิดหมดมนุษย์ที่ดีๆมีความซื่อสัตย์สุจริตเขาไม่ทำกันหรอกไอ้เรื่องแบบเนี้ยถ้าใครทำนั่นก็หมายความว่าไม่ซื่อสัตย์ไม่สุจริตเมื่อต้นทางของประชาธิปไตยไม่ซื่อสัตย์สุจริตแล้วคนที่เข้าไปนั่งกุมอำนาจนั้นคิดว่าจะซื่อสัตย์สุจริตไหมล่ะซื่อสัตย์ไหมสุจริตไหมไปพิจารณากันเองท่านผู้ฟังและไม่ต้องไปโทษใครหรอกโทษตัวพวกเรานั่นแหละที่ทำตัวกันแบบเนี้ยพอพูดเรื่องนี้ขึ้นมาญาติโยมก็เตรียมจะด่าอาตมาอีกแล้วเนี่ยมาเสือกอะไรด้วยส่งขออภัยนะโยมบางทีมีนะเป็นพระเป็นเจ้ามันเสือกอะไรด้วยก็ไม่เสือกได้ไงอ่ะพระโดนจับติดคุกกับพวกที่คุณเลือกไปนั่นแหละจะมีใครซะอีกล่ะใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงแนวนโยบายแห่งรัฐส่งเสริมการจับพระเถระพระสงฆ์ที่ทำคุณประโยชน์เพื่อบ้านเมืองติดคุกอย่างนั้นเหรอเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอย่าบอกนะว่าไม่ใช่พระสงฆ์คือสัญลักษณ์ของความงดงามความเมตตาปราณีกรุณาเป็นสัญลักษณ์ของคุณความดีแต่กลับถูกกลุ่มคนเหล่านั้นกระทำการในลักษณะที่ไม่เหมาะสมการกระทำเช่นนี้ถือว่าเป็นการกระทำของบุคคลที่มีสามัญสำนึกหรือไม่มีไหมอย่าอ้างว่าทำตามหน้าที่นะหน้าที่อะไรรัฐต้องให้ความอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาไม่ใช่หรือเขียนไว้ตัวเบ้อเร่อเท่อในรัฐธรรมนูญแล้วทำไมเวลาปฏิบัติมันถึงตรงกันข้ามล่ะมันย้อนแย้งกันไหมก็ถึงถามไงว่าทำด้วยสามัญสำนึกหรือเปล่ามีสามัญสำนึกไหมถามอย่างนี้แหละนะฮะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราหรือใครคิดว่าทำอย่างนั้นบ้างก็ดีแล้วแหละควรจะทำเยอะๆหน่อยซ้ำเติมเลยมีไหมมีใครซ้ำเติมมั่งระวังให้ดีนะระวังเถอะพวกที่ชอบซ้ำชอบอะไรเนี่ยสักวันหนึ่งแล้วจะรู้เอง
ไอ้จิตที่มันเป็นในลักษณะเช่นนั้นน่ะมันจะทำลายตัวเองโดยที่ตัวเองไม่รู้หรอกว่าเกิดจากการกระทำของตนที่อาฆาตม่านร้ายต่อผู้ทรงศีลแล้วก็จะรู้กันเองด้วยตัวเองไม่ต้องให้ใครมาโพลธนามาประกาศหรอกหลายรายแล้วที่กระทำต่อพระเจ้าพระสงฆ์เนี่ยจะใหญ่โตแค่ไหนก็ตายหมดจะยิ่งใหญ่คับฟ้าเวลาวิ่งไปตามบนถนนมีรถนำขนาดไหนก็ตายโยมทำกับผู้ทรงศีลเนี่ยที่พูดเนี่ยเรื่องจริงนะเกิดขึ้นมาแล้วนะไม่ใช่ไม่เกิดใครอยากจะรู้ว่าเรื่องอะไรให้ไปหาอ่านหนังสือที่ชื่อว่าผจญมารเชื่อว่าพระเถรานุเถระหลายๆรูปมีหนังสือเล่มนี้ผจญมารญาติโยมผอพึ่งจอจานยอหญิงอ่านว่าผจญผจญหรือเผชิญหรือเจอหรือปะทะได้ทั้งนั้นแหละผจญมารโอ้ยน่าอ่านมากเป็นมหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่ระดับชาติหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วพระเถระระดับสูงของประเทศถูกใส่ความว่าเป็นคอมมิวนิสต์ผู้นำเผด็จการในสมัยนั้นจับขังคุกสันติบาล5 ปีเต็มๆโยมอยู่ในนั้นแหละแต่ท่านก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะ5 ปีนะเขียนหนังสือหนังหาตำรับตำราอะไรออกมาได้เยอะเลยเพราะว่าท่านจบปริญญาธรรม8 ประโยคท่านจบปริญญา8นะโยมแล้วก็เป็นธรรมาจาริยะได้จากประเทศพม่าด้วยแล้วก็เป็นผู้ริเริ่มสอนวิปัสสนากรรมฐานตามแนวมหาสติปัฏฐานสูตรด้วยองค์เนี้ยที่มีชื่ออยู่ในหนังสือผจญมารเนี่ยแหละโยมที่ถูกดำเนินคดีด้วยโดยมิชอบแล้วเมื่อท่านออกมาจากคุกสันติบาลแล้วก็ได้รับคืนสมณศักดิ์ทั้งหมดศาลตัดสินให้พ้นผิดทั้งหมดไม่มีมูลใดๆทั้งสิ้นเห็นไหมกรณีเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกกับพระสงฆ์ไทยของเราโยมไม่ต้องถามนะว่าใครกระทำเช่นนั้นอาตมาบอกชื่อได้ชื่อเดียวเท่านั้นโยมแล้วโยมจำไว้นะคนที่ทำกับพระภิกษุสงฆ์เราเนี่ยเขาเรียกว่ามารโยมทางรายการจึงให้ไปอ่านหนังสือผจญมารแล้วจะได้ข้อคิดสะกิดใจได้ความรู้ใหม่ๆเยอะเลยนี่คือสิ่งที่มันเป็นไปในบ้านเมืองของเราแล้วมันก็จะเกิดซ้ำๆซากๆอยู่อย่างนี้แหละนะปล่อยเวลาผ่านไปอีกสัก2 ปี5 ปี10 ปีเดี๋ยวมันก็เกิดอีกแล้วมันจะเป็นอยู่อย่างนี้แหละนี่เขาเรียกว่ากงกรรมกงเกวียนเวียนมาบรรจบครบอายุมารพอมารครบอายุมารก็เฉลิมฉลองอายุสักทีหนึ่งกระชากจีวรพระติดคุกขังคุกการฉลองของมารนะบ้านเมืองเรามีมารนะโยมแล้วมารพวกนี้ใจบาปไม่ต้องกลัวตายเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้นโยมไม่มีระหว่างขั้นเป็นอนันตรปัจจัยฮะ
ไม่มีระหว่างขั้นจุติปุ๊บปฏิสนธิปั๊บแล้วก็อยู่อย่างนั้นชั่วกับชั่วกันไม่มีวันที่จะขึ้นมาได้ตายอยู่ในนั้นแล้วเกิดแล้วตายอยู่ในนั้นแหละไหนๆละท่านบอกให้มันหมดหน่อยเด้ในอเวจีมหานรกอยากไปเที่ยวกันบ้างไหมล่ะโยมคงไม่มีใครอยากจะไปใช่ไหมโยมถ้าอยากไปก็เข้าเป็นพวกของมารไปดิได้ไปกันหมดแหละนะนี่คือสิ่งที่เป็นไปอยู่ในโลกของเราไม่ว่าโลกมันจะทันสมัยใหม่แค่ไหนเทคโนโลยีจะเจริญสูงสุดเพียงใดก็แล้วแต่ก็ไม่สามารถทำให้กิเลสของมนุษย์เบาบางลงได้เลยเทคโนโลยีเหล่านั้นทำไม่ได้แถมตรงกันข้ามมันจะเพิ่มพูนกิเลสให้แก่มนุษย์ยิ่งขึ้นไปอีกถ้ามนุษย์นั้นไม่มีธรรมะในใจถ้ามนุษย์ที่มีธรรมะอยู่ในใจได้รับการบ่มเพาะด้านศีลธรรมมนุษย์นั้นก็มีโอกาสที่จะรอดพ้นจากบ่วงมารได้แล้วทำไมพระเหล่านั้นจึงไม่รอดพ้นล่ะก็เพราะมารตั้งใจเล่นงานโยมเล่นแบบไม่เลือกไงอันนั้นไม่ใช่เพราะกรรมนะเป็นเพราะมารนะโยมฟังให้ดีกรรมก็อีกเรื่องหนึ่งมารก็อีกเรื่องหนึ่งเขาเรียกว่ามารมันมาผจญไงมารมันชี้เลยนี่จัดการ1 2 3 4เขาเจาะจงเอาไว้ชี้ไว้ก่อนมารชี้พอมารชี้ก็ส่งสมุนของมารมาเล่นจัดการนี่แหละเขาเรียกว่ามารผจญถึงจะทำคุณงามความดีเลิศหรูสแมนแตนแค่ไหนก็แล้วแต่มีผลงานการศึกษาดีงานการเด่นช่วยเหลือสังคมเยอะมีอะไรต่อไม่อะไรมากมายมารก็ไม่เคยสนใจสิ่งเหล่านั้นมารต้องการจะเล่นงานตามคำสั่งก็จัดการเท่านั้นเองไม่ว่าใครทั้งนั้นนะครับอย่าคิดว่าตัวเองทำความดีพูดแต่เรื่องดีๆมีศีลธรรมทำแต่เรื่องดีๆอย่าคิดว่าท่านไม่โดนมารผจญนะระวังให้ดีเถอะสักวันเดี๋ยวท่านก็รู้เองถ้าโดนด้วยตัวเองแล้วจะรู้ไอ้ที่พูดอยู่เปล่าๆเนี่ยที่ผมพูดอยู่เนี่ยตัวผมเนี่ยนะอาตมาเนี่ยโดนมาแล้วโยมโดนมาเยอะด้วยโดนหนักด้วยนะหนักกว่าพระเถระเหล่านั้นอีกหนักกว่าเยอะนะแต่ก็สามารถมานั่งพูดรายการให้กับทุกท่านได้ฟังได้ทำไมล่ะเมื่อมีมารมันก็มีผู้ปราบมารไงโยมไม่ใช่มีแต่มารอย่างเดียวนะแล้วไม่มีใครมาปราบมีมารกลัวเหมือนกันนะบุคคลคนนี้มารเนี่ยกลัวอาตมานี่โชคดีมีคนปราบมารช่วยเหลือก็เลยรอดจากมารมาได้รอดแบบวุดวิดนะโอ้ยเล่าแล้วยาวญาติโยมนะใครอยากจะฟังเรื่องราวที่อาตมาภาพโดนกระทำเนี่ยโยมมาทำบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรมให้อาตมาหน่อยเถอะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมีเงื่อนไขด้วยนะไม่ใช่เราพูดเล่นโยมที่จะพาพูดถึงศาลาเนี่ยก็คือว่าในช่วงเนี้ยศาลาปฏิบัติธรรมยังดำเนินการต่อไม่ได้เนื่องจากว่าที่สวนป่าสามัคคีธรรมของอาตมาเนี่ย
ไม่มีไฟฟ้ากระแสหลักใช้ มีแต่ไฟโซลาร์เซลล์ซึ่งกำลังมันไม่พอในการเชื่อมเหล็กตัดเหล็กจึงต้องหยุดการดำเนินงานสร้างศาลาไว้ก่อนทิ้งเสาโดเดไว้อย่างนั้นนะโยมตากฝนหน้าฤดูฝนนี่แหละแต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าไม่ดำเนินการอะไรนะตอนนี้กำลังดำเนินการขอไฟชั่วคราวมาใช้ได้ทำการติดต่อขอการไฟฟ้าไปแล้วทางการไฟฟ้าบอกว่ารออีก7 วันเดี๋ยวจะไปสำรวจ7 วันที่เขาจะมาสำรวจก่อนจะมาสำรวจเนี่ยเราต้องเตรียมเสาเตรียมสายไฟระบบอุปกรณ์ในการใช้ไฟไว้ให้พร้อมเพราะถ้าไม่พร้อมการไฟฟ้ามาตรวจเมื่อไม่เห็นความพร้อมเขาไม่ยอมให้มิเตอร์เรานะโยมเพราะฉะนั้นในช่วง2 วัน 3 วันมาเนี้ยอาตมาภาพจึงต้องจัดหาอุปกรณ์สายไฟขนาดยาวมากอะยาวเกือบกิโลนะโยมจะบอกให้นะไม่ใช่น้อยๆนะฮะใช้เงินงบประมาณในการซื้อสายไฟตั้งเสาแล้วก็ต่อสายไฟมาจากปลายสายในหมู่บ้านเนี่ยเพื่อเข้ามาสวนป่าสามัคคีธรรมเนี่ยใช้งบประมาณอีกโยมคิดว่าเท่าไหร่แล้วโยมคิดว่าโยมจะช่วยอาตมาบ้างไหมล่ะช่วยหน่อยนะโยมนะช่วยกันเถอะอาตมาภาพกำลังบอกบุญญาติโยมนี่แหละให้ช่วยกันนำไฟฟ้าเข้ามาชั่วคราวให้หน่อยมันต้องใช้ปัจจัยจำนวนประมาณ 20,000 กว่าบาท 20,000 กว่าบาทนี่คือประหยัดสุดๆแล้วนะโยมจริงๆแล้วเนี่ยมันมากกว่านั้นแต่อาตมาภาพใช้ 20,000 กว่าบาทใครหนอจะช่วยสมทบเป็นกองทุนนำไฟฟ้าเข้ามาสร้างศาลาที่กำลังดำเนินการอยู่นี้โดยเฉพาะในส่วนของโครงเหล็กหลังคานะตอนนี้นะจะร่วมนำไฟฟ้าเข้าสวนป่าชั่วคราวนะโยมใช้แค่ชั่วคราวนะขอบอกไว้ก่อนซึ่งค่าหน่วยไฟฟ้าที่ใช้เนี่ยมันจะแพงกว่าปกติเท่าตัวหนึ่งอาตมาต้องจ่ายค่าไฟด้วยในแต่ละเดือนก็ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันญาติโยมท่านใดจะร่วมทำบุญก็ขอเชิญได้นะโยมนะโยมสามารถโอนปัจจัยเข้ามาได้เลยโยมโอนเข้ามาที่บัญชีของอาตมานี่แหละเดี๋ยวอาตมาจะได้จัดมอบให้กับทางช่างดำเนินการติดตั้งระบบไว้รอเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าอาตมาต้องทำให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้นะโยมสัปดาห์หน้าอย่างช้าก็วันอังคารต้องเสร็จถ้าไม่เสร็จเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาเห็นเขาก็ไม่ยอมติดให้จึงรีบจัดซื้ออุปกรณ์ใครจะช่วยนะโยมยินดีนะอนุโมทนาบุญด้วยโอนปัจจัยเข้ามาที่ธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลขบัญชี11491949897ชื่อบัญชีก็คือชื่ออาตมาเองพระปลัดนรงค์ฤทธิ์นะบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลขบัญชี114-214-9897ช่วยกันโยมคนละไม้คนละมือเพื่อนำไฟฟ้ามาเชื่อมเหล็กสร้างหลังคาให้กับศาลาปฏิบัติธรรมที่สวนป่าสามัคคีธรรมด้วยกัน
อาตมาภาพไม่มีกำลังไม่มีญาติโยมที่จะช่วยประจำนะเพราะฉะนั้นต้องอาศัยส่งเสียงบอกกับญาติโยมที่ฟังรายการกันนี่แหละช่วยกันนะท่านใดที่สะดวกโอนทางพร้อมเพย์นะโยมจดหมายเลขโทรศัพท์ไว้ต้องใช้หมายเลขโทรศัพท์โอนทางพร้อมเพย์ได้หมายเลขวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วต้องขอสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเถิดขอเจริญพรที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์งานทำบุญฉลองกุฏิสงฆ์โฮงหลวงปอยหลวงของวัดวังสิงคำเนอะวันที่13 14 15 16 17เนอะงานกินใหญ่ตะหลวงปอยหลวงวัดวังสิงคำวันที่14เป็นวันเจริญพระพุทธมนต์ฉลองสมโภชถวายทานกุฏิสงฆ์และเสนาสนะถวายไว้ในบวรพุทธศาสนาเปิดป้ายกุฏิสงฆ์โฮงหลวงแล้วก็วันที่15เป็นวันตกแต่งดาครัวกินครัวตานที่บ้าน16 17ญาติโยมศรัทธาและหัววัดต่างๆประมาณ350หัววัดแห่เครื่องทยตานเข้าร่วมทำบุญถึง2 วันปล่อยหลวงมีแล้วตาลก็ชื่นสวงมาฮับบุญสนเอาไว้ อุตสายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ขอเดินตามรอยเท้าแห่งพระแม่ไปด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลายขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคน
ยอยู่ในแผ่นดินนี้ดวงใจไทยทุกดวงขอพักดีขอถวายรักนี้นิรันดร์แด่พระพันปีหลวง กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัทภี ก็พระนางน่ะสิ ราชินีผู้เลอโฉม ดูสิ ตั้งแต่ท่านพาชาวประชางดเผาป่าและขยะในครัวเรือน ชาวไร่ชาวนาก็งดเผาตอสั่งข้าว ฟางข้าว หันไปไถกลบทำปุ๋ยหมักแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ หรือเอาไปอัดเป็นก้อนแทน อากาศก็ดีไม่มีฝุ่น PM 2.5 คอยกวนใจ หน้าตาท่านก็สดใส ผิวพรรณผุดผ่องเป็นที่สุดพะยะค่ะ ต้องแบบนี้สิ เจ้าพูดถูกใจข้ายิ่งนักเพราะทุกการเผานั่นคือการสะสมฝุ่น แต่ถ้าทุกคนร่วมใจกันหยุดเผา เราก็จะมีแต่อากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจ ห่างไกลมะเร็งปอด สุขภาพก็ดี มันคือที่สุดแล้ว ราชินีจงเป็นอมตะ ราชินีจงเป็นอมตะ ข้าขอบูชาท่านพะยะค่ะ ไปเอาธูปมา แต่ไม่ต้องจุดแล้วนะ เดี๋ยวนี้ข้าเปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้าแล้ว มันจึ้งมาก ไม่มีฝุ่นเลย คุณภาพอากาศดีด้วยการร่วมมือของทุกภาคส่วน ปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ กราบเท้าคุณพ่อ ลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าอย่ามัวแต่เมาดื่มเหล้าเล่นการพนันคนเขาดูถูกว่าพ่อขี้เกียจทำงานชาวบ้านรังเกียจเดียดฉันต่างประจานคุณพ่อสิ้นดีสงสารคุณแม่ลำบากแท้หาเงินมาให้ได้มาเท่าใดพ่อใช้จนหมดไม่มีขัดสนจนยากลำบากคนแค้นเต็มทีอนาคตของลูกริบหรีความหวังที่มีมืดมนพ่อดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจะฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่เสียจนชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อ ลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าหากมัวแต่เมาคนเขาย้ำหมิ่นเรื่อยมา กลับตัวเสียใหม่ กลับใจมาพัฒนาพ่อจะมีคุณค่าเลิกดื่มสุราเลิกการพนัน ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย เป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยแค่ล้วนหมายรักษาบังคิดไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือด
จากคนใจง่ายให้ไกลจากโลกมายาจะไม่ขอช้ำอย่างที่ผ่านมาบทเรียนนี้มีค่าขอลาจนชั่วชีวันยกมือกราบไม่ทราบแต่ขอสละให้ผู้ชนะเขาสนุกสุขสันต์ส่วนคนที่แพ้เพราะเขานั้นไม่ต้องการมันแสนทรมานสงสารเสียยิ่งกว่าใครตัดใจไม่คิดหักจิตไม่เคลื่อนขอบวชเพื่อปลดเปลื้องเอาผ้าเหลืองเป็นเครื่องห่มใจสละรักนี้จากห่วงอบายเกิดชาติหน้าชั้นใดจะไม่รักใครอีกเลย จิตไม่เคลื่อนขอบวชเพื่อปลดเปลื้องเอาผ้าเหลืองเป็นเครื่องห่มใจสละรักนี้จากห่วงอบายเกิดชาติหน้าชั้นใดจะไม่รักใครอีกเลย ทุกข์ใจล้ำยามดึกดื่นตอนคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้า
ใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการน้อมไหวสาครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทุกรูปทุกองค์เจริญสุขเจริญสีเจริญมั่งเจริญมีกับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการธรรมะยามแลงซึ่งปกติเวลานี้ท่านอาจารย์พระดานุพลมุนิวังโสเป็นผู้จัดรายการแต่เนื่องจากว่าวันนี้ท่านอาจารย์ได้แจ้งมาว่าที่ในหมู่บ้านในชุมชนที่ใกล้เคียงของเปิ้นมีงานที่ต้องเอาเด็กๆนะไปแห่แล้วก็ไปดูแลเรื่องปราสาทเรื่องอะไรอย่างเพราะท่านอาจารย์เปิ้นมีกลุ่มลูกหลานที่ทำเกี่ยวกับเรื่องหมู่นี้เนาะสถาปราสาทใส่ศพแล้วก็ลูกหลานที่ไปแห่เอาไปส่งเขาแล้วก็ไปดูแลถ้ากลับมาตันก็จะจัดรายการถ้ากลับมาบัดตันก็เอาเทปใส่ให้จิมเนอร์ซอเทปเปิ้นก็บ่ได้มีเพราะเปิ้นบ่ได้บันทึกไว้ ก็เลยมานั่งจัดรายการแทนอาจารย์ถ้าเปิ้นมานะถ้าอาจารย์ดานุพลทุปิเกมาถ้ามาถึงแล้วก็เอาเทปที่ท่านอาจารย์ต้องการจะเอามาใส่นะส่งมาหรือว่าท่านอาจารย์แจ้งมาแล้วพร้อมแล้วนะก็จะโอนมอบเวรประเคนใหม่ให้ท่านอาจารย์ดานุพลได้จัดต่อเลยเนาะ ตอนนี้ยังมาเตือนเนาะอาตมาภาพก็ขออนุญาตได้เข้าได้การได้จัดได้การแทนท่านอาจารย์เปิ้นไปก่อนบ่อยากให้เวลาช่วงนี้ติดสถาติดตามรอคอยมาเป็นเวลาที่เสียไปโดยเปล่าประโยชน์เนาะศรัทธาท่านเจ้าทั้งหลายพบปะกันแล้วก็จะได้นำเรื่องราวเอาเรื่องของเรื่องราวของเกาะเพชรแห่งพระธุดงค์มาจากให้ศรัทธาญาติโยมได้รับฟังเมื่อท้าวเวสสุวรรณทูลถวายมนตราอาตานาติยปริตสยุป
ยักษ์มิจฉาทิฐิโดยอาญาสวรรค์เมื่อป่าลึกบ่ได้มีเพียงความสงบแต่เต็มไปด้วยยักษ์มารร้ายและมนุษย์มิจฉาทิฐิที่คอยหลอกหลอนทำร้ายพระธุดงค์จนถึงแก่ชีวิตนำมาสู่วาระวิการสำคัญที่ท้าวเวสสุวรรณจอมกบิลยักษ์ผู้เป็นใหญ่นำทัพท้าวจตุโลกบาลบุกเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อทูลถวายเกราะป้องกันภัยทิพย์พร้อมกับลั่นวาจาประกาศอาญาสิทธิสวรรค์ยักษ์ตนใดกล้าลองดีกับผู้สวดมนต์บทนี้จะต้องถูกทุบศีรษะแตกเป็น7 เสียนบริบทภัยมืดในป่าลึกและความทุกข์ของพระธุดงค์ในสมัยพุทธกาลการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสงฆ์ต้องเผชิญกับอุปสรรคทางภพภูมิอย่างหลีกเลี่ยงบ่ได้ภัยจากมนุษย์มิจฉาทิฐิยามที่พระภิกษุสงฆ์เดินทางไปปลีกวิเวกบำเพ็ญเพียรตามป่าลึกป่าเขาลำเนาไผ่มักจะถูกเล่าขานว่าถูกคัดขวางโดยยักษ์หรือว่ามนุษย์ที่ยังเป็นมิจฉาทิฐิอยู่และยังบ่มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาได้ไปคัดขวางการบำเพ็ญสมณธรรมมนุษย์ร้ายเหล่านี้มักจะกลั่นแกล้งหลอกหลอนหรือทำร้ายพระภิกษุสงฆ์อย่างรุนแรงจนทำให้ท่านบ่สามารถบำเพ็ญสมณธรรมได้บางรูปบางองค์ก็ถึงกับบาดเจ็บเพราะความกลัวเพราะยังเป็นปุถุชนอยู่โดนผีหลอกก่อนล่นกว่าตกห้วยตกห้องตกห้วยตกเหวมรณภาพไปก็มีภิกษุบางรูปต้องเผชิญวิบากกรรมจนถึงขั้นเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ละสังขารมรณภาพลงในป่าก็มีอย่างในเรื่องที่มีมาในพระไตรปิฎกในธรรมบทที่พระพุทธองค์ทรงภิกษุทั้งหลายเฮียนกรรมฐานแล้วก็ไปอยู่ในป่าไปอยู่ในป่าด้วยกัน50 รูปสะเท่า50 รูปนี่ก็จัดนักเดินทางไปเสาะหาที่บำเพ็ญสมณธรรมเมื่อเรียนกรรมฐานจากพระพุทธเจ้าแล้วก็ตั้งใจนำไปเพื่อจะปฏิบัติธรรมอยู่กับพระพุทธเจ้าเนื่องจากว่ามีคนไปเฝ้าอยู่ตลอดเวลามีกิจกรรมที่จะต้องทำอยู่ตลอดเวลาบ่สะดวกในการปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่ที่เปิ้นได้เรียนกรรมฐานจากพระพุทธเจ้าแล้วก็มีความประสงค์จะปลีกวิเวกไปปฏิบัติธรรมในป่าที่ห่างไกลออกไปภิกษุ50 รูปนั้นก็ได้เรียนกรรมฐานจากพระพุทธเจ้า ก็ได้เดินต่างไปหาที่พักที่อาศัยก็ปรากฏว่าได้ไปเจอป่าออกจากที่พักที่พระอยู่กับพระพุทธเจ้าไปหลายโยชน์ก็ไปพบหมู่บ้านหนึ่งที่สัปปายะแล้วก็ทีแรกก็ไปพักในป่านั้น ตอนเจ้ามาก็ไปบิณฑบาตหาศรัทธาญาติโยมทราบว่าพระคุณเจ้าเปิ้นมาหาที่พักปฏิบัติธรรมก็เลยได้นิมนต์ว่าพระคุณเจ้าพักอยู่ในป่าแห่งนี้ก็ได้หมู่ผมเขาจะไปช่วยดูแลแล้วก็จะใส่บาตรทุกวันบ่ต้องเดือดร้อนภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็ป่านี้ก็เหมาะดีแล้วก็โคจรคามหมู่บ้านสำหรับที่ไปบิณฑบาตก็บ่ไกลเกินไปก็เลยว่าเอาละตัดสินใจผู้นำพระภิกษุผู้อาวุโสภิกษุผู้ที่เป็นผู้นำนั้นก็ปรึกษากับผู้ติดตามทั้งหลายว่าอันเฮาได้รับนิมนต์แล้วท่านทั้งหลายหันควรว่าอย่างใดถ้าจะอยู่ด้วยกันที่นี่ปฏิบัติที่นี่ก็จะรับนิมนต์เปิ้นทุกรูปทุกองค์ก็หันควรก็เลยว่ารับนิมนต์ก็แล้วกันอาจารย์เฮาอยู่ปฏิบัติที่นี่ก็เหมาะสมดีต้นไม้สถานที่อยู่ร่มรื่นสัปปายะดีว่าสถานก็เลยปิกบิณฑบาตแล้วฉันภัตตาหารแล้วก็ปิกไปในป่านั้นเหมือนเดิม
ซึ่งในคืนแรกนั้นสถานที่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายไปพักในป่านั้นหมู่เทวดาทั้งหลายที่อาศัยภูมิเทวดาลูกค้าเทวดาอากาศเทวดานาเทวดาจันปฐมภูมิเนาะจันต่ำอีจ้ะต่ำกำใจเป็นเทวดาเนาะปฐมภูมิกันแล้วกัน พระภูมิเจ้าตีลูกค้าเทวดาอากาศเทวดาที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าแห่งนั้นอยู่บนต้นไม้นาติสัปปายะเมื่อพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเข้าไปในป่าแห่งนั้นไปปฏิบัติธรรมก็เลยปากันหอบลูกจูงหลานนะเอาลูกเอาเต้าเทวดาก็มีลูกเหมือนกันนะในเรื่องเป็นว่าอย่างนั้นเนาะเอาลูกออกลงมาจากต้นไม้ไปอาศัยอยู่ที่อื่นก่อนบอกกันว่าวันพรุ่งนี้พระคุณเจ้าเปิ่นก็ไปแล้ววันนี้เฮาหลีกให้เปิ่นก่อนก็ปรากฏว่าวันต่อมาพระคุณเจ้าบิณฑบาตแล้วปิกมาแหมบำเพ็ญสมณธรรมที่หันแหมเทวดาหมู่นั้นก็ปิกมาที่เก่าบ่ได้สถาญาติโยมก็ปรึกษากันว่าเปิ้นคงจะอยู่ต่ออีกสักวัน2 วันแล้วเปิ้นก็คงจะไปนะเพราะที่นี่บ่มีที่มุงที่บังอะไรหยังว่าอันมีแต่ต้นไม้แล้วก็ปรากฏว่าเอาไปเอามาอยู่ไป 3-4 วันก่อมไปรอไปแหม 5-6 วันก่อมไปถึง7 วันซะทะเทวดาทั้งหลายก็มีความเดือดร้อนว่าอย่างใดดีนะพระคุณเจ้าบับไปเขาจะเนี่ยอย่างใดกันดีเจริญป้อนตัวไหนจัดรายการอยู่ จัดรายการก็จะอันนั้นก็อู้เตื้อเจ้าสาธุเจ้านึกว่ามีอะไรอย่างจะแจ้งให้ทราบ คุณโยมสมควรใจน้อยนะจะไปแอวตัวนะไปแอวพุทธสีคีรีตัวมันจะพุทธสีคีรีบ้านไปแอวอันหม่อนห้วยแก้วตัวก็อยู่มาถึง7 วันปรากฏว่าตอนนี้หมู่เทวดาทั้งหลายนั้นได้รับความเดือดร้อนเพราะบ่ได้อยู่ในที่ของตัวหลายวันแล้วสถานแล้วก็มีความเดือดร้อนบัดสบายนี่ไปพักอยู่ที่อื่นก็ว่าถ้าอย่างสงสัยพระคุณเจ้าจะบ่ไปเสร็จแล้วก็เนี่ยอย่างใดดีถ้าเปิ้นบ่ไปนี่เฮาจะลำบากก็เลยปรึกษากันว่าเฮาต้องหาวิธีทำให้เปิ้นไปจากที่นี้ให้ได้ว่า เทวดาก็ปรึกษากันแล้วก็แถลงเปิ้นว่าแปลงร่างเป็นผีเป็นเพศหยังมาหลอกมาหลอนทำเสียงวิดวิวทำเป็นไม้ตกสตองพ่องตุ๊บตับแบบบาหันหยังเหมือนกับบ่หินตกลงมาตุ๊บส่องหน้าส่องตาพ่อก็บานบ่มีอย่างแล้วบางทีเดินจงกรมอยู่ดีๆเนี่ยมีผีหัวขาดอยู่ในที่สุดแห่งจงกรมทำให้พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่ไปอยู่ที่หั่นกลัวซะท่ายังเป็นผู้ทุชนอยู่ก็เกิดความกลัวขึ้นมาแต่ละคนโดนหลอกโดยทวนหน้ากันทุกตนโดนหลอกหมดสถาก็เลยเกิดอาการหวาดกลัวเทวดาเหล่านั้นก็เอาขยันหลอกแต้สถานอนอยู่ก็จักแข้งจักขาเดินจงกรมอยู่ก็รบกวนเดินผ่านไปบุบวับพ่องทำเป็นผีหัวขาดอย่างที่ว่าพ่องอุ้มลูกเป็นผีที่อุ้มลูกให้เว่พ่อง ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าถึง50 รูปโดนหลอกข่วยคบมดบางคนนี่เป็นไข้หัวโกนบ่ไหวแล้วปรึกษากันว่าบ่ไหวถ้าเฮาอยู่ที่นี่ต่อไปนี่คงจะถูกผีร้ายเหล่านี้กันแกล้งจนบัดได้อยู่ได้กินดีแน่เฮาจะอย่างใดดีถ้าจะอยู่นี่ก็คงจะลำบากเฮากลับไปหาพระพุทธเจ้าไปเล่าความ
1รดน้ำดำหัวครูบาอาจารย์นักจัดได้การขึ้นสีขาวนะจัดได้การเฮื่อ1 ปีถึงเดือนชีปีใหม่มาปีใหม่เหนือสงกรานต์มาเปิ้นก็จะมีการรดน้ำดำหัวนะเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาสืบต่อกันมาของคลื่นสีขาวหลายครั้งและเมินแล้วตั้งแต่เกือบจะ20 กว่าปีแล้วเนาะสถานแล้วก็ประเพณีหล่อเทียนพรรษาอันนี้ก็เช่นเดียวกันครั้งนี้เป็นครั้งที่19ก็คือปีละ1 ครั้งในครั้งที่19ก็19 ปีมาแล้วนะบางปีก็มีเรื่องราวของโรคระบาดก็หยุดไปก็มีอย่างช่วงโควิดนะดัชตาก็งดการหล่อเทียนไปเนาะแล้วก็จะมีการไปตานเทียนพรรษาหล่อเทียนแล้วก็ไปถวายเทียนพรรษานี้ก็ไปเป็นกลุ่มเป็นคณะของคลื่นสีขาวในยุคแรกๆไปกันเป็น100กันรถวาสดาแต่ว่าต่อมาเนื่องจากว่าไปปัญหาก็คือไปกันหลายดูแลลำบากดูแลยาก ไปไหนทีนี่เข้าห้องน้ำห้องท่านี่โอ้คลื่นสีขาวจองมดเพียบเลยนะไปรอห้องน้ำเนี่ยคนมันเยอะเนาะไปจอดที่เดียวกันนี่ลำบากต่อมาก็ลดปริมาณลงมาไป80 กันพ่อง50 กันพ่องนะอย่างปีที่ผ่านมานี้เอา40ก็ได้เหี่ยเกือบจะ60 กัน ปีนี้อาจารย์ก็บอกว่าพอออกคลื่นสีขาวบอกว่าจะไป40 กันพอละบ่อยากให้ศรัทธาทั้งหลายแออัดกันในการเดินทางบ่ดูแลกันลำบากจะเอาเฉพาะสัก40 กันส่วนที่บ่ได้ไปนั้นก็อาจจะมีกิจกรรมในพื้นที่ไปตานเตียนในพื้นที่ใกล้ๆนะแถวบ้านแถวจองแถวจังหวัดใกล้เคียงเอานี่ก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์รูปใดจะปาศรัทธาไปเนาะศรัทธาขึ้นสีขาวในแต่ละพื้นที่ปีนี้อาตมาภาพก็จะปาศรัทธาที่ลำปางขึ้นสีขาวที่ลำปางไปถวายเตียนในวัดของครูบาอาจารย์ที่เปิ้นจัดรายการด้วยกันนี่เนาะจะปาไปถวายเตียนวัดอุทุมพรวัดหมิ่งเมืองมูลวัดศรีภูมิมานี่ วัดศรีภูมิมาวัดของจังเจ้าโฮมก็ท่านวัดทุ่งตองวัดเสน่กาหลงเนาะวัดบ้านกิ่วเนี่ยวัดบ้านกิ่ววัดดอนใจเนาะวัดดอนใจบ้านกิ่วแล้วก็วัดห้วยแหนของตูปีเก๋เนี่ยตังท่านอาจารย์ปันแก้วนี่ท่านอาจารย์ปันแก้วอีกเนาะรูปอื่นๆก็ดูความเหมาะสมว่าจะไปที่ไหนที่มันปอไก่ถ้ามันใกล้กันวันเดียวก็จะไปวันเดียวได้หลายๆวัดเนาะอันนี้ก็แจ้งให้ศรัทธาลำปางได้รับทราบเนาะจะเตรียมไปถวายเตียนด้วยกันเป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของเฮาไปด้วยกันก็คงจะก่อนเข้าพรรษานี่แหละที่จะไปเนาะเข้าพรรษาวันเดือนสิงหาเนาะศรัทธาน่าจะเดือนสิงหาจะเข้าพรรษาเข้าพรรษาเดือนเข้าพรรษาวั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 นที่30กรกฎาคมวันเข้าพรรษา30กรกฎาคมวันเข้าพรรษาก่อนวันเข้าพรรษาเนาะก็ประมาณ18-19กรกฎาคมนี้จะปาศรัทธาไปตานเตียนพรรษาในพื้นที่นะศรัทธาญาติโยมแฟนรายการของท่านอาจารย์ดานุพลมุนิวังโสใครอยากจะโทรมามาจ๋าในเรียนการก็เรียนเชิญเจริญปอนเนอะโทรมาได้เลยก็เดี๋ยวชั่วโมงถัดไปนี่จะเป็นชั่วโมงของท่านอาจารย์เสน่กาหลงเพิ่นถ้าจะเตรียมพร้อมแล้วเนาะช่วงนี้เพิ่นก็สัญญาณไปทางเชียงใหม่ด้วยนะศรัทธาค่ำคืนนี้19 นาฬิการายการยามค่ำคืน
พระครู19 นาฬิกาพระครูสถิตธรรมวิพัฒน์วัดบันไร่ศิลาทอง 19.00 ถึง 20.00 เข้าปกติทางเฟซบุ๊กนะทางฝ่ายเทคนิคเตรียมตัวนะ19 ถึง 20 นาฬิกาท่านอาจารย์พระครูวัดบ้านไร่ศิลาทองเนาะในวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ท่านอาจารย์จะได้เข้ารายการในช่วง19 ถึง 20 นาฬิกาศรัทธาญาติโยมที่บ้านน้ำท่งนะบ้านน้ำท่งแม่ย่าแก้วโทนาบุตรได้นิมนต์ไว้ไปบิณฑบาตในวันพรุ่งนี้ศรัทธาพี่น้องต่างน้ำท่งโยมน้องจำเนียนเนาะโยมญาติโยมต่างน้ำท่งนะพี่เบญจาส่วนใหญ่ถ้าไปน้ำท่งนี่ศรัทธาเหล่านี้จะไปหาตลอดเนาะก็พบปะกันวันพรุ่งนี้ก็จะเดินแอวตลาดน้ำท่งสกรรมแล้วก็จะไปบิณฑบาตที่บ้านแม่ย่าแก้วโทนาบุตรแม่ย่าแก้วเตรียมตัวนะได้ฟังก็แรงนี่ ถ้าได้ฟังก็ปะกันวันพุธเนาะวันพุธวันอังคารนี้จะเดินทางวันอังคารบ่ได้บิณฑบาตเพราะว่าจะเดินทางไปสะเมิงนะศรัทธาไปสะเมิงไปเยี่ยมแม่อุ้ยอินที่เพิ่นบ่สบายแม่แก้วพากับแม่อุ้ยอินที่สะเมิงเนาะสะเมิงใต้ก็อย่างแม่สาบสะเมิงใต้ ก็จะไปเยี่ยมญาติโยมเพิ่นบ่สบายแล้วก็จะไปเอาเตียนที่เพิ่นจะเอามาหล่อเนาะในวันอังคารนี้แล้วก็จะลวดไปเยี่ยมญาติโยมปอกกำนันศรีทันตอนนี้เพิ่นบ่สบายอยู่ที่โรงพยาบาลล้านนาเชียงใหม่ก็แวะเยี่ยมญาติโยมช่วงนี้ญาติโยมเจ็บเป็นเย็นอุ่นกันหลายคนเนาะศรัทธาก็ดูแลกันไปเวลาเฮาเป็นอย่างเพิ่นก็ห่วงใยไปมาหาสู่เวลาเพิ่นเป็นอย่างพ่องเฮาก็ต้องไปมาหาสู่ดูแลกันเปิดสายให้ศรัทธาญาติโยมได้โทรเข้ามาเนอะพี่น้องลำปางเชียงใหม่ที่ไหนก็ได้ที่ฟังรายการอยู่เรียนเชิญเจริญพรที่เบอร์โทร0808844173ด้วยการเรื่องการประชุมตะวานี้เนาะประชุมกันเรียบร้อยก็สรุปมาเพื่อจะให้ศรัทธาได้ร่วมบุญก็มีแผ่นเตียนขี้ผึ้งปูจาแผ่นละ20 บาทเขียนชื่อเสียงเลี้ยงน้ำใสก็ได้บ่เขียนก็ได้จะไปปูจาเอาหน้างานก็ได้หรือว่าฝากปูจาก็ได้ติดต่อที่ท่านอาจารย์สาธิตได้เลยเพิ่นมีทีมงานเขียนชื่อไว้ให้พร้อมแล้วก็เปิ้นเชิญร่วมบุญเป็นเจ้าภาพอาหารเพลมีอยู่20 โต๊ะก็มีโต๊ะละ 1,000 บาทแล้วก็ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพทายทานถวายพระสงฆ์พิธีชุดละ500 บาทแล้วก็เชิญร่วมบุญเป็นเจ้าภาพปัจจัยถวายสงฆ์พิธีชุดละ 2,000 บาทแล้วก็เชิญร่วมตั้งโต๊ะลงทานตามอัธยาศัยศรัทธาจะไปเต่าใดก็รับได้หมดเนาะ และก็สรุปว่าไปถวายเทียนพรรษาวันที่14 15 16 สิงหา2569จังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์มอบของคือกำลังใจทหารชายแดนปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองทมไปจะไปด้วยกันเตรียมตัวเนอะก็คงจะเดือนนี้แล้วก็หมดละเนาะสถานที่เปิ่นจองกัน ตอนนี้ลำปางได้3 กันแล้วนะอาตมาก็คิดว่าลำปางนี้จะเอาสัก5 กันก็พอละถ้าเอา3 กันคือตอนนี้3 กันเต็มไปแล้วนะเอาอีก2 กันเพิ่มมาอีก2 กันนี้สำหรับศรัทธาญาติโยมอาจจะเป็นรายย่อยที่บ่ได้เป็นกลุ่มเป็นคณะเป็นหมู่บ้านเนาะอันนี้ที่3 กันนี้เป็นหมู่ของเพิ่นเลย อาตมาก็จะเก็บตกสำหรับคนที่บ่มีกลุ่มไปแต่อยากจะไปตัวนะก็รวมกลุ่มรวมกันเอาเก็บบ้านนั้นบ้านนี้นะตำบลนั้นตำบลนี้แล้วก็ไปด้วยกันศรัทธา
พี่น้องบันแน่ใจว่าตั้งใจซ้อนจะไปด้วยก่อนเนาะจะซ้อนเมืองปานนี้ปีก่อนเพิ่นไปนะไป1กันจะซ้อนเมืองปานปีนี้บันแน่ใจเดี๋ยวก็จะแจ้งเพิ่นไปถ้าเมืองปานแห่มกัน1ก็จะประมาณ 5-6 กันแต่ต้องแจ้งก่อนเพราะถ้าเปิ้นเต็ม40แล้วก็อยากแล้วไปด้วยกันได้เนาะสถานนะก็ใครจะไปก็เตรียมตัวกันไว้ก็แล้วกันถ้าไปด้วยกันได้ก็จะได้ไปหันได้ไปแอวปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองทมนะไปพอเนาะจุดที่เปิ้นอันตอนนี้การลบลากันก็ยุดลงไปแล้วเขาไปพอจุดที่เปิ้นอันอดีตที่เป็นสนามรบเนาะตอนนี้ไม่ใช่สนามรบแล้วตอนนี้เปิ้นยั่งกันแล้วซะท่าแล้วก็มีการเก็บกู้วัตถุระเบิดออกไปเรียบร้อยหมดนะก็ปลอดภัยสำหรับการเดินทางเขาก็จะเดินทางไปในพื้นที่ของฝั่งไทยไม่ได้ไปที่ของอันที่เปิ้นนี่กันเนาะสถาก่อนที่จะกลับก่อนที่จะพักฟังอาจารย์ดานุพลสักหน่อยเรามากินกับเพื่อนนะสิว่าวันเพื่อนกับแม่มือหักไหนหนักกว่ากันถามก็ได้เนาะหักตื่นกันนะสิไปหักเต่ากันเลยจะได้แม่นี่ได้เลี้ยงไงมาเพื่อนจะเลี้ยงอย่างสักอย่างจะไปหักเต่ากันเลยจะได้เพื่อนจะเลี้ยงอยู่กับเลี้ยงเรานะสิเอาคนแบบเพื่อนเลี้ยงเราทั้งหมดเรื่องกันเราจะถามว่าเพื่อนตุกีถามกันอยู่ในกล้องไหนกี่เดือนเดือนหนึ่งเสียงกาเจ้ากี่บาทหรือเสียงสักบาทเลยอยู่ซีกินซีเลยแล้วมึงกับมึงในกล้องแม่คนนักขนาดไหนมันเกิดขนาดไหนมึงกับยืดแม่เลยเจ้าว่าอย่างไรเอ่ยอันตกแม่ตกทางเพศบัดตกวันนี้ตะวากำตกเหรอเจ้าคนไปซื้อนี่เสียดายด่ะเสียดายอย่างจะไปด้วยกำไปไปก่อนมันไม่ได้ไปเจ้าถามเจ้าของก็แล้วแต่เป็นขายอาหารเจ๊ขายก๋วยเตี๋ยวนี่นะไม่ได้ไปถ้าไปนะหนูก็ไม่ได้ขายของตอนนี้จะจุยเนาะเจ้าตอนนี้ช่วยเปิ้นนี่เนาะจ้ามีงานประจำแล้วลำบากแล้วแม่ใจเป็นยังทางหมอเตี้ยกำได้ไปส่งหูมือพอเนอะส่งรูปยังเจ้าส่งหูมันเอวนะกับมันคือพอเอวไหนนะเอวหลายที่ก็มันมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นจ้าทางอาจารย์โทรมานะเจ้าไอ้ส่งรูปมือพอเนาะตายซดเลยเนาะเจ้าสาธุเจ้าสาธุแม่แม่เพนนะลำปูนเป็นน้องลำปูนเปิดกันถ่ายทอดไปลำปูนเนอะสถาลำปูนเชียงใหม่หลายพื้นที่อยู่19 นาฬิกาก็จะถ่ายทอดออกไปทางเครื่องสีขาวที่เชียงใหม่ด้วยเนาะถ้าไผ่บัดโทรมาพอดีอาตมาไปปะใส่รายการที่ท่านอาจารย์ดนุพลเพิ่นเทศไว้นะเอามาปั่นเพื่อจะได้คิดถึงเพิ่น ได้ฟังเสียงแห่งเพิ่นก่อนจะจบรายการสักหน่อยเนอะไอ้เรื่องว่าขยู้อยู่ถ้าใครรู้ปิดไปบ้านเอาเป้าแกยังไงนุ่มๆเจียเขามัดควันไว้เอาหอยคอนี่เอาซินแม่มาใส่เอาเสื้อแม่มาใส่มึงจะหู้ว่ามันนักขนาดไหนทรมานคุณไหนปิดไปบ้านนี่ยากเลยเนี่ยเรียกว่าผีบ้าครับมาเถียงให้กูคำร้องสักหน่อยเดียวให้กับพึกเนี่ยจะได้ยังมาได้บทเนาะกับไหนขอบอะไรพวกเนี่ยกับยกมือของบทเต้ยยังรู้น้ำเขากินข้าวด้วยกันนิดเดียวเลยมันจะได้พอหันยังไม่เข้านะทุกๆในบทถ้าทุกทีคนหันเขาเสียงสู้เพลินครับยังไม่อุ้ยย้อยอยู่นะเริ่มทุกได้ปุ๊บเขาบอกลายมือเนี่ยจะสน่อยเนี่ยเส้นวัสนาคือนิ้วจี้จะได้เป็นเจ้าคนนายคนนี่นะครับนี่ลายมือเจ้าคนนายคนลายมือนายคนในพันสัมจุกเกิดกับบัตรจุกเจ้าให้บัตรจุ
นี่แหละพูดได้ใจทุกมึงเนี่ยคนแรกโอ้ยจะสมัยนั้นไหนน้องนี่เที่ยวกันล่ะหายไปใน2 ซีก็สอนไฟฟ้าเป็นโดยกับเที่ยวเล่นหายเลยมาขับรถจุดสอนไฟฟ้าโอ้แล้วป่อมาก่อนมาอยู่เจ้าไปห้องป่อมาไปแม่มาวนห้องป่อมาสู้ได้ป่อโคมหน้าเป็นปุ๊บตัวเฮ้ยกูกับหัวหลุดมาเจี่ยวขายิ่งเนี่ยแบบอันนี้ชื่อยังนี่ผมชื่อวันครับชื่อวันครับอันนี้เมียผมชื่อเห็นเงินรู้แล้วมึงลูกผมชื่อตรงรู้แล้วผมก็ใครบอกครับรู้วันข้ามต้นจะบวชรู้วันย้อนกว่ายินดีกันนอกเลยครับอันนี้ดันต้นบวชย้อนกว่ายินดีเหมือนกันนะเจ้านี่พ่อแม่เขาเป็นยินดีเพราะคนเราลงโอกาสตัวเก่าคิดมาขนาดนี้แล้วอันนี้ลักษณะคนมีบุญนะเด้พ่อกระดำแม่กระดำลูกเกิดมาขาวสังเกตผมก็สงสัยอยู่ครับยังมีนามาสงสัยพ่อมันก็แม่มันอยู่นะเนี่ยลองคุณบอกสลายทั้งหลายช่วยได้พวกกับอูล้มวัดแก่มนุษย์เขาหนากลางหาเลี้ยงต้องจำเป็นจะต้องดิ้นรนขนขวายเส้นทางชีวิตแต่เกิดอื่นตายเหมือนกันเนื้อไม้ห้องกระยาวห้องกระสันจะต้องหากินเนื้อพวกยากกำห้องไปหูมันหมดไล่ให้ลุงพี่น้องนั่นใส่ซ้อนแล้วไม่สอนกินเลี้ยงต้องใส่คนเดียวห้องหนูกับหนูแท้งัดแง่เจือกเขียวห้องในกระไดเตี้ยวหลดเลี้ยวหลดข้ามผู้สิ่งผู้ยังสลายทั้งหลายน่าเขาจะต้องได้หากินเขาจะต้องได้หามาเลี้ยงตัวเรื่องว่าร่างกายเราในสลายทั้งหลายเป็นสิ่งที่เขาดูแลมันที่สุดบางคนบนว่าคนที่นี้กินกับกินยังก็จะหักคนที่ยากกับยากจนก็จะตายมีพระมาลายดีหลายครั้งโดยเฉพาะคนมันคนนี้มักจะลืมตัวแม่ตัวเก่าแค่นั้นคนมันคนนี้มักจะลืมตัวแม่ตัวเก่าเพราะเราเป็นพระคนอยู่ไรตัวปีอีกประเดี๋ยวอีกจะประเดี๋ยวไม่อ้อมนี่มีนี้คนหนึ่งซดมาเอาตู้จะไปไหนวะจะไปเก็บไม่อ้อมจะไม่เนี่ยก็ทำไปเกิดที่แม่ทำบุญก่อนวะทำบุญอย่างไรทำบุญว่าเกิดลูกสาวทำบุญว่าเกิดลูกสาวแล้วเจ้าถ้าเข้าใจก็ดูนาเจ้าพิพานยังแกะล้อมันอะไรถ้าเกิดมันเกิดอย่างนี้มันสาวเข้าสิก็มาหลกไหนมามีสักบุญอุ้มกันโฮงมันก็โตขนปุสุยหุ่ยแบบใส่เกี่ยวใส่เสียใส่แหวนตาก็มาโตเป็นยังเป็นหมาว่ะเติมทำบุญมันเกิดนะเพราะว่าเกิดหมาในโยมเจ้าว่ะแล้วสุดท้ายบอกหมาอีลูกประเคนสถานของพ่อลูกว่ะเอาสังฆทานมาตั้งขันตุกมาย้อมเอาพินตูมาย้อมสั่งหมาเกี้ยนขันตุกเขาเราก็บอกว่าแล้วสุดท้ายหมามันจะไปเกี้ยนอย่างหมาเกี้ยนอย่างเงี้ยจะได้กำตีนหน้าหมาอยู่ขันตุกเขาก็จะเป็นห้าผู้คนทั้งหมาน่ะค่ะเปลี่ยนห้าแล้วปุ๊บเอากับปั่นก้อนแล้วปุ๊บสุดท้ายห้องอีกเขากำลังจะลุกเดี๋ยวกำลังจะลุกอย่าเพิ่งลุกข้าหลวงพ่อที่ยังไงมั่งมัดมือให้ลูกสาวหน่อยค่ะว่ะสั่งเขามัดมือหมาแล้วกำมัดมือคนในห้องนี้มันแล้วกำมัดมือหมานี่เนี่ยกำมือเถอะกำลังจะมัดมือมันกำตีนหน้าหมายืมเนื้อเลยเขากำลังจะมัดหมากับค้างใส่แง่มันจะโค้งเลยโยมไม่กล้าข้าหลวงพ่อลูกสาวเป็นนักพายค่ะว่ะมันแงบมือก่อนเดินมาเฮ้ยเยอะมันปุ๊บมันคนหนึ่งหมาเนี่ยสุดท้ายปุ๊บมัดมือหมาห้องเฮียนก็เบียดกำมัดมือคนมันม้วนหรอกมัดมือเบียงซ้ายขวัญมามัดมือเบียงขวาขวัญอยู่32ขวัญบ่งไปตังใดพ่อของเจ้าจะเลี้ยงเลี้ยพ่อของเจ้าแม่ของเจ้าจะเคี่ยหื้ออิ่มหื้อเจ้าปันใหญ่ปันมาปันใดเป็นพระเป็นเจ้ากำวระพุทธศาสนากำมัดมือคนว่าจะอีเรามันมืออ่อนแล้วกำมัดมือหมาว่าเดี๋ยวเขานะมันก็ยืนเลยไม่เขาอีคำเมย์ใส่กะมัดมือเบียงซ้ายขวัญหมามัดมือเบี้ยงหัวขวัญอยู่กองเจ้าของมือหยักมัดคอมันหลงขึ้นเนี่ยมันหลงไปคนมันเป็นแหนมันหลงใจมันไปคนมันหลงใจไปค้างสิมันเลยก็คนออกมัดมือแล้วสุดท้ายแล้วปุ๊บปินโตสีต้องเต็มแบบวันนี้อย่าเข้าพี่มาถึงเขาเป็นรูปใจหินกระเดียดทำเลยครับเอาปินโตมาตั้งปุ๊บปินโตจะเล็กก็เล็กเก๊กเปิดขาปินโตออกยกกว่าปัดเพิ่มอาหารหมากูมาจิบมาเห่ามาหอนเลยไปจะมาหาผู้ชอบเนี่ยกันมาพูดกันเล่นยกกันที่2เอาปุ๊บอาหารหมาแขนจันเลยยกแขนจันปุ๊บอาหารหมา4จันแม่นหมดอาหารหมาปึ้งนั่งแล้วก็บอกว่าเนี่ยแสดงทั้งหลายศรัทธาญาติโยม
อ้าวจบลงไปของท่านอาจารย์เสน่ห์กาลงเนาะก็พอดีครับเวลาหมดเวลาหมดแล้วก็ขอนำรายการจากวันนี้อยู่ดีมีสุขอายุมันขวัญยืนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังคุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาววัดบรรพตสถิตจังหวัดลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์วิทยุประเภทบริการสาธารณะข่าวสารสาระธรรมะความรู้และเสียงเพลงวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเปิดรับสมัครพระภิกษุสามเณรและบุคคลทั่วไปเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาพระพุทธศาสนาหลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชารัฐศาสตร์และปริญญาโทหลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาพระพุทธศาสนาและหลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชารัฐศาสตร์และหลักสูตรประกาศนียบัตรเรียนจบภายใน1 ปีสำหรับผู้สนใจเฉพาะทางไม่ว่าจะเป็นประกาศนียบัตรบริหารกิจการคณะสงฆ์ประกาศนียบัตรพระพุทธศาสนาประกาศนียบัตรภาษาล้านนาประกาศนียบัตรวิปัสสนาภาวนาและประกาศนียบัตรบริหารท้องถิ่นรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปในวันและเวลาราชการติดต่อสอบถามได้ที่เพจ Facebook มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางโทร 054-209-454 www.lampang.mcu.ac.th วิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาววัดบรรพตสถิตจังหวัดมนุษย์เฮาเกิดทั้งทีต้องมีศีลบ่หลงลิ่มแต่ตัณหาพาใจเฉาสุขชั่วยามแต่ทุกตามผ่านใจเฮาช่วยบรรเทาด้วยศีลธรรมค้ำชูใจก็ขอเจริญสุขเจริญศีลเจริญธรรมจงมีแก่บรรดาศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายที่กำลังติดตามรับชมรับฟังรายการธรรมะยามค่ำคืนหน้าของวันนี้ซึ่งก็เป็นวันอาทิตย์และเป็นวันพระวันธรรมสวนะหรือว่าวันฟังธรรมทางขึ้นสีขาวเพื่อชาวประชาออกอากาศณวัดบรรพตสถิตอำเภอเมืองจังหวัดลำปางขึ้นความถี่106.5 เมกะเฮิรตซ์ที่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็จะได้มารับฟังเสียงจากพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าที่จะได้นำเรื่องเล่าต่างๆมาให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นธรรมะก็ดีเป็นประเพณีวัฒนธรรมก็ดีหรือว่างานการคณะสงฆ์ก็ดีเพิ่นก็จะได้นำมามาจามาเล่า
คือศรัทธาญาติโยมได้หูได้เข้าใจเรื่องของวัดวาอารามหรือว่าเรื่องของพระพุทธศาสนาของเฮาก็ถือว่าเฮามีโอกาสได้มาฟังธรรมะได้มาหูจักมักคุณกับตุเจ้าศรัทธาก็จะได้ฟังธรรมะไปตัวนะธรรมะบางทีบางครั้งก็บ่ได้เอามานักเอามายิบมาน้อยตีใจให้ศรัทธาญาติโยมบ่ได้เพิ่นฮ้องว่านักลำไปอีเนาะศรัทธาถ้าเอาธรรมะมานักลำไปอยากลำไปนี่เฮาก็ฟังก็บ่ใครเข้าใจแฮมอีนะแต่ว่าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าที่เปิ่นได้นำธรรมะมาเนี่ยก็อาจจะเป็นธรรมะที่ให้ข้อคิดสะกิดใจแต่ละท่านแต่ละรูปแต่ละตนแต่ละองค์นั่นก็บ่เหมือนกันบางทีเรื่องเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าการเล่าเนี่ยอาจจะบ่เหมือนกันการอู้การจาแล้วแต่ลีลาแล้วแต่วิธีการของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าแต่ละรูปแต่ละตนแต่ละองค์เปิ่นอันนี้ศรัทธาญาติโยมหลายท่านก็ได้เป็นFC หรือว่าผู้ติดตามกับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามาโดยตลอดโดยเฉพาะทางคืนสีขาวเพิ่นก็ได้มีความอนุเคราะห์ได้ให้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเนี่ยได้มีโอกาสได้มาเผยแผ่ธรรมะของพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะทางสถานีที่วัดบรรพตสถิตก็ดีเนาะเพิ่นก็ได้ให้โอกาสให้คณะสงฆ์เฮานี่ได้เอาธรรมะมาเผยแผ่แล้วก็อย่างที่เฮาอู้กันเนี่ยพระสงฆ์หลายรูปศรัทธาเพิ่นก็อู้กันว่าตัวเจ้าที่เพิ่นนำเอาธรรมะมาอู้มาจาเนี่ยก็สิว่าเพิ่นเป็นนักเทศน์เก่งหยังนะแต่ก็มาตามหน้าที่มันจะว่าโอ้เก่งหรือว่าเป็นผู้ที่ได้มีความรู้อย่างมากมายแต่ก็สามารถที่พอจะนำเอาธรรมะเนี่ยมากรีมาเตมาขยายมาอู้มาจาคือศรัทธาญาติโยมเนี่ยได้พอเข้าใจพ่องเพื่อจะได้เป็นแนวทางเป็นข้อคิดศรัทธาญาติโยมก็ได้ติดตามฟังธรรมะในหลายช่องทางว่าจะเป็นตั้ง YouTube ตั้งเฟซหรือว่าตั้งโซเชียลต่างๆเนี่ยเขาก็ยังสามารถที่จะติดตามได้ฟังได้แต่ว่าทางช่องทางคืน106.5 นี่ก็ถือว่าได้รวบรวมพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าจากจังหวัดลำปางเขาเนี่ยที่เปิดได้จัดรายการจากหันจากนี้เพื่อที่จะได้เอามาช่วยกันพนึกกำลังเป็นงานเผยแพร่ของพระพุทธศาสนาของจังหวัดลำปางก็ถือว่าได้รวบรวมไว้เกือบทุกรูปโดยเฉพาะงานของคณะสงฆ์นี่ก็มีความสำคัญศรัทธาการเผยแพร่นี่ประเดี๋ยวนี้มันก็ต้องหลายทุกรูปแบบหลายรูปแบบที่จะต้องช่วยกันหรือว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าหรือว่าฆราวาสญาติโยมทั้งหลายเขาก็ช่วยกันเผยแพร่ทำได้ก็หลายรูปก็ได้อู้และธรรมาเองเนี่ยก็ได้อู้ได้จ่าหลายครั้งว่าการเผยแพร่ธรรมนี่บ่จำเป็นต้องเป็นโยมเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าอย่างเดียวญาติโยมก็สามารถที่จะนำธรรมะเนี่ยเอามาเล่ามาอู้มาจาได้ได้หมดเพราะว่าการที่เขาจะเอาธรรมะมาอู้มาจามาเผยแผ่ให้กับคนอื่นได้หู้ได้เข้าใจเนี่ยเขาก็จะต้องได้ศึกษาได้หู้ได้เข้าใจแล้วก็เขาเองในฐานะที่เป็นพุทธบริษัท4เขาก็สามารถนำมาอู้จาได้การเผยแผ่นี่ก็จำเป็นต้องจะเอามาออกสถานีวิทยุหรือว่าจะต้องเอาไปอู้ในกลางคนนักศรัทธาอาจจะอู้2 คนอู้กับลูกกับหลานก็ได้เอาธรรมะไปอู้กับลูกกับหลานก็ได้หรือว่าอู้กับคนในครอบครัวสามีภรรยาอู้กันก็ได้ก็ถือว่าเป็นธรรมะ
แต่ก็จะต้องเป็นข้อที่ดีๆนะเป็นข้อดีเป็นสิ่งที่เฮาไปแล้วเกิดความสบายใจคนฟังก็สบายใจนะฟังแล้วมันมีความสุขอันนั้นเป็นธรรมะแต่ถ้าเป็นเรื่องอันอื่นนี่มันก็อาจจะไม่ใช่ธรรมะนะอันนี้หมายความว่าการเผยแผ่ธรรมะการที่เขาจะเอาไปบอกกล่าวไผเนี่ยเขาก็เริ่มต้นจากคน2 คนในครอบครัวลูกหลานเขาเนี่ยสำคัญที่สุดเขาต้องบอกลูกหลานเขาแนะนำบอกกล่าวในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องของเขานี่ก็จะเป็นสิ่งที่ดีสิ่งดีก็เป็นการเผยแผ่ธรรมอย่างหนึ่งก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปในกลางที่คนหลายว่าจะว่าเอาไปเทศอย่างทุเจ้าเนี่ยมันก็บ่ใจแต่เขาสามารถที่จะเอาไปในคลิปในโซเชียลในอย่างก็ได้ทำเป็นข้อคิดเป็นธรรมะที่ดีๆเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีความสำคัญเพราะว่าเขาเนี่ยต้องเอาพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าตอนที่พระองค์เป็นจะรับกันทะปรินิพพานเนี่ยพระองค์ก็เอาพระธรรมวินัยเนี่ยเป็นตัวแทนของพระองค์บ่ได้เอาเป็นบุคคลเป็นเอาพระธรรมวินัยถ้าเราได้เอาธรรมะของพระพุทธองค์เนี่ยมาเผยแผ่มาบอกมากล่าวมาอบรมสั่งสอนลูกหลานเขาได้อยู่ในบ้านในจ้องเนี่ยมันก็ว่าเขาเนี่ยได้ใกล้พระพุทธเจ้าธรรมะของพระองค์นี่ถือว่าเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนของพระองค์อย่างที่เขาได้หูตามประวัติตามสื่อต่างๆมาก็พอสมควรนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าก็เป็นวันพระวันศีลตัวเนาะแล้วก็จะได้เอาเรื่องของสามเณรข้างแต่แล้วเนี่ยเรื่องสามเณรไปเตือนหนึ่งละสถาญาติโยมก็ฟังแล้วก็เขาท่าดีวันนี้ก็เอาสามเณรมาให้กำหนึ่งวันนี้จะเล่าของสามเณรที่มีบทบาทในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็มีบักกี่รูปที่บรรลุธรรมก็ดีหรือว่ามีประวัติมีความสำคัญที่เขาสามารถที่จะได้เอามาปรับใจในชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยก็มีบักกี่รูปบางรูปก็บรรลุธรรมแต่บางรูปก็มีถ้าภาษาสมัยใหม่เนี่ยเขาก็มีผลงานนี่เนาะ มีผลงานดิโดดเด่นนี่นะคนจะหูจักอย่างนี้เนี่ยประมาณนี้นะมันก็เหมือนกับสมัยปัจจุบันเนี่ยนะที่มีผลงานที่มีชื่อเสียงที่เขาหูจักมาคุ้นกันอย่างเงี้ยหลายครูหลายท่านก็ได้หูจักมาคุ้นติดตามสามเณรรูปนี้ก็เป็นแห่งรูปหนึ่งตนหนึ่งที่ในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็ถือว่ามีเป็นประวัติเป็นประวัติแล้วก็เป็นเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับศีลเกี่ยวข้องกับศีลเพราะว่าวันนี้วันพระเขาก็จะตั้งศีลเห็นน้อยหนึ่งตั้งศีลตั้งธรรมเห็นน้อยวันนี้วันพระวันศีลบางวัดก็ยังมีการทำบุญตักบาตรการฮือตานรักษาศีลเจริญภาวนาอยู่บางวัดก็ยังมีอยู่บางวัดผมก็อาจจะงดไปในช่วงนี้ออกพรรษามาแล้วเนาะนอกพรรษาอาจจะบ่มีแต่ว่าการเผยแผ่ธรรมะนี่เขาสามารถเผยแผ่ได้ทุกวันไม่จำเป็นต้องรอวันพระอย่างเดียวสามารถเผยแผ่ได้คลื่นสีขาวนี่ก็รู้สึกว่าจะทุกวัน ทุกวันเลยสัปดาห์7 วันเนี่ยท่านใดมีเวลาช่วงไหนก็ฟังกันได้นะ106.5ฟังได้บางทีก็ได้ยินสำเนียงเสียงปากจากทุกเจ้าลำปางของตั้งเชียงใหม่ของตั้งหลายๆจังหวัดที่เปิ่นรวมพนึกรวมกำลังกันมาช่วยกันเผยแผ่ธรรมะมาเผยแผ่พุทธศาสนาของเขาเนี่ยให้มีความเข้มแข็งแล้วก็ช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนาของเขานี่ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปแห่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานหลักของคณะสงฆ์งานเผยแผ่เนี่ยทุกวันนี้ก็มีหลายช่องทางอย่างที่ได้กล่าวมาเบื้องต้นแล้วสำหรับวันนี้ก็จะเอาประวัติของสามเณรรูปหนึ่ง
ที่ได้มาโอมาจ่าสามเณรลูกนี่เนี่ยก็เป็นสามเณรที่มีชื่อเสียงนะเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยแม้แต่ครูบาอาจารย์ก็จะนำไปสอนอยู่เสมอนะเพราะว่ามีส่วนสำคัญมันเกี่ยวกับชีวิตมีความสำคัญเกี่ยวกับการที่เขาจะสามารถนำไปเป็นแบบอย่างได้สามเณรคนรูปนั่นก็คือสามเณรติสสะหรือว่าเขาหู้จักกันในนามบางที่ห้องว่าสามเณรที่มีอายุยืนหรือว่าสามเณรที่ขายุสามเณรเนี่ยนะเป็นสามเณรที่มีอายุยืนเพราะอย่างเขาก็คอยติดตามรับฟังกันต่อไปเนอสถานเนอสามเณรติสสะเนี่ยนะเปิ้นเป็นลูกหรือบุตรของตระกูลอุปถากพระสารีบุตรเถระเมื่ออายุได้ประมาณ7 ขวบบิดาพ่อแม่ก็นำไปมอบให้เป็นศิษย์ของพระสารีบุตรแล้วก็ไปได้บรรพชาเป็นสามเณรในที่สุดถ้าภาษาบ้านเฮาสมัยเดียวก็คือเป็นขยมวัด พ่อแม่เอาไปมอบให้เป็นขยมวัดเนอะพอไปเป็นขยมสักวางนึงเนี่ยก็ได้บวชเป็นสามเณรเท่าหนึ่งขยมวัดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก่อนจะกว่าจะบวชเป็นสามเณรได้เนี่ยบ่ได้ง่ายนะสถาญาติโยมต้องเป็นขยม1 ปี2 ปีจะต้องท่องอ่านหนังสือกรรมสามเณรสิกขาอย่างต่างๆหรือว่ามันเหมือนกับข้อปฏิบัติสามเณรสิกขากับเหมือนกับศีลต้องหู้ต้องเข้าใจก่อนถึงจะบวชได้สมัยก่อนต้องไม่เป็นขยม2 ปี 3 ปีธรรมะนี่โอ้เป็นขยมวัดนี่ประมาณ3 ปีก็เป็นขยมอย่างเดียวนี่เหมือนอันละเหมือนอันละบัดเดียวนี่บ่ใครมีละเป็นขยมแต่ก็มีอยู่มีอยู่แต่ว่าเป็นขยมนี่ต้องไปศึกษาไปเรียนความเรียนรู้ไปอ่านหนังสือไปท่องกรรมต่างๆให้มันได้ก่อนที่จะบวชเป็นสามเณรก็คิดว่าในสมัยพุทธกาลสามเณรติสสะเนี่ยก็น่าจะเข้าไปเป็นขยมหรือเป็นลูกศิษย์ของพระเจ้าเนี่ยก่อนก็เป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตรก่อนก็คงจะไปศึกษาไปเล่าเรียนไปเขียนอ่านอย่างสมัยปัจจุบันนี่แหละแต่ในสมัยนั้นก็อาจจะบ่ได้ไปจดไปเขียนอย่างบ่ล่มบ่เหลือก็คงจะใช้วิธีท่องจำว่าอย่างอีข้อปฏิบัติอย่างกรรมนั่นกรรมนี่เพิ่นก็อาจจะให้ท่องฟังอย่างเงี้ยในสมัยของพุทธกาลจากขั้นก็แฮมเหมือนนั้นเปิ่นหันแววว่าโอ้สามเณรติสสะนี่เขาถ่าโลนี่ท่องอย่างก็ได้หมดบอกอย่างก็จำได้หมดก็เลยบรรพชาเป็นสามเณรแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อาจจะทุกคนก็กลัวโดยสามเณรติสสะเนี่ยที่ได้ยินกรรมนี่ก็เกิดความกลัวเหมือนกันปรากฏวันหนึ่งพระสารีบุตรเนี่ยตรวจดูอายุไขสถาญาติโยมของสามเณรติสสะพบความจริงอนาตกใจว่าสามเณรติสสะนี่จะมีอายุไขเหลือแค่7 วันโอ้ก็พระสารีบุตรก็กึดนักเหมือนกันนะอยากจะบอกขยมบอกสามเณรน้อยนี่นะจะบอกจะได้ดีก็กึดเหมือนกันนะว่าจะบอกจะได้ดีก็กลัวเน้นตกใจแต่ด้วยความเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยเพิ่นก็มีความเมตตาบอกตรงๆไปเลยแล้วก็บอกว่าสามเณรน้อยเฮาเนี่ยบัดเดี๋ยวนี้อายุไขเฮาแล้ว7 วันจะหมดแล้วก็กลับไปบอกพ่อแม่ไปลาว่าจะหมดอายุไขจะมรณภาพแล้วเด้อข
โอ้เพียงแต่อิ่มมาได้บอกอิ่มได้ถ้าเป็นคนเฮาสมัยเดียวในกินมาได้นอนบันลับนะ7 วันน่ะสถาโอ้ไกลแต่ไกลว่าแต่เน้นเนี่ยด้วยความที่อาจจะฝึกมาดีนะฝึกมาดี เน้นก็มีความตั้งใจก็เดินทางกลับไปบ้านเกิดจะไปบอกป่อบอกแม่ลาปิตามารดาในฐานะที่เป็นผู้ที่มีพระคุณต่อสามเณรคณะที่สามเณรเดินทางกลับบ้านสามเณรก่อนไปเจอสาเหตุการณ์ที่สำคัญอยู่2 อย่างนี่พระทายาโยมทั้งหลายฟังก็ดีนะคนใจเสียนะจะเสียชีวิตหรือมรณภาพเนี่ยจะหมดอายุขัย7 วันเนี่ยป้าเดินไปย่างไปกึดไปน่ะนี่เข้าถ้าเป็นเฮาเนี่ยนำงงนำเหงาเนาะอยู่ทางใดก็สีบ่ม่วนนะ7 วันจะเนี่ยจะได้ดีจ้าเนาะจะเนี่ยอย่างดีน่ะบางคนนี่กินบ่ได้คายมาออกกันกินข้าวกับบ่ใครล้ำนอนบ่ใครรับล่ะถ้าเป็นคนสมัยมาเดียวนะแต่สามเณรนี่เป็นก็มีความฝึกฝนมาดีเหตุการณ์ที่สำคัญเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่พลิกเป็นว่าพลิกชะตากรรมของสามเณรติสสะเหตุการณ์ที่1เนี่ยระหว่างที่เดินทางกลับบ้านไปช่วยชีวิตของป๋าไปเจอใส่ป๋าหนองน้ำมันแห้งละโอ้หันป่าใหญ่ป่าน้อยดินทุรนทุรายก็เก๊กโอ้น้ำก็บ่มีแล้วใกล้จะตายโดยความตีมันน้ำมันบ่มีมันจะแห้งละเน้นก็กึดในใจคนเดียวสถาโอ้ตายแล้วป่าจะตายเนี่ยก็กึดใจว่าเนี่ยจะได้ดีจะช่วยป่ามันเนี่ยให้มันหลอดพ้นจากความตายก็เลยใจบาดจ้อนตักป่าถึงหมดไปปล่อยแม่น้ำใหญ่เนาะเอาไปปล่อยแม่น้ำใหญ่ถ้าหมู่เฮาเนี่ยก็ถ้าเป็นบางคนเนี่ยก็บ่แน่ใจว่าจะเอาไปปล่อยทางใดนะ ปล่อยที่แม่น้ำหุไปปล่อยที่บ้านเนาะหมู่นะนี่นะแต่สามเณรเนี่ยมีคิดเมตตาอยากจะเอาไปปล่อยก็ป่าก็ว่าตักป่าถึงมดถึงใหญ่ถึงน้อยที่อยู่ในมงน้ำมันก่อยตักไปทีละตัว2 ตัวตามที่มันตักได้เนาะอย่างสมัยก่อนมันก็คงบ่มีอุปกรณ์อย่างที่มันจะตักง่ายอย่างสมัยปัจจุบันนี่ก็ปรากฏว่าใช้เวลาพอสมควรในการที่ตักป่าน้อยป่าใหญ่ไปปล่อยแม่น้ำใหญ่เนี่ยใหญ่คือป่าทั้งหมดหลอดชีวิตพ้นจากความตายอันนี้เหตุการณ์ที่1เหตุการณ์ที่2ในสามเณรไปแหมก็ไปเจอใส่เหตุการณ์แหมก็ปรากฏว่าหันเก้งติดบ่วงนายพรานอยู่โอ้เก่งนี่ก็เนาะติดบ่วงเนี่ยมันก็ยังคนเฮานั่นแหละเด่นทุรนทุรายร้องควนค้างจะได้ก่อมีเพราะติดบ่วงมาเมินพอสมควรสามเณรติสสะเนี่ยก็เกิดหันแล้วก็เกิดความสงสารเอ็นดูว่าโอ้พอมันห้องโดค้างโอค้างโอจึงเจ็บจึงทรมานเน้นก็เลยแก้บ่วงแก้บ่วงที่มันติดกับเก้งตัวเนี้ยแล้วก็ปล่อยเก้งตัวนี้ไปคือเป็นอิสระ2 เหตุการณ์สำคัญโอ้เน้นได้ทำไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยปรากฏว่ากลับไปบ้านไปลาป่อลาแม่เรียบร้อยแล้วก็กลับมาวัดมาหาพระสารีบุตรก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยกระผมเนี่ยไปไหว้เป็นลาป่อลาแม่เรียบร้อยแล้วแต่พอเวลาวันที่7มาถึงเป็นวันที่ครบ
อายุไขของสามเณรติสสะเนี่ยปรากฏว่าสามเณรนี่บ่ได้มรณภาพเนอะแต่กลับว่าอายุยืนขึ้นไปแหมโดนอกจากบ่มรณภาพแล้วนะอายุยืนไปแหมปนอยู่แหมเมินอยู่อายุยืนนี่พระพุทธองค์เนี่ยก็ได้นำเรื่องนี้เนี่ยไปแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายว่าอำนาจแห่งความมีเมตตากรรมดีเนี่ยสามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้อันนี้เรื่องถึงพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าก็เลยมาเนี่ยคำว่าเมตตาในศรัทธามีความสำคัญนะเขาต้องมีความเมตตาต่อกันแผ่เมตตาทั้งวันเนี่ยตามว่าเขาอย่างแผ่เมตตาก็เพราะเขามีความปรารถนาดีต่อกันนะสามเณรเนี่ยแค่ไปเจอเหตุการณ์2เหตุการณ์มาได้นะเขาลองคิดพอว่าท่านใดที่ได้ไปชอบปล่อยปลาปล่อยสัตว์ปล่อยอย่างต่างๆเนี่ยเนาะก็คือเขาจะได้อานิสงส์ตรงนี้มีอายุยืนยาวแล้วก็สร้างกรรมดีก็คือทำคุณงามความดีทั้งหลายนี่แหละสามเณรติสสะนี่นอกจากได้มีอายุยืนยาวบ่ได้มรณภาพแล้วก็มีความตั้งใจประพฤติปฏิบัติกิจวัตรของสามเณรอย่างดีก็ได้ทำหน้าที่ความเป็นสามเณรอันนี้มันเป็นประวัติของสามเณรติสสะในศรัทธาก็น่าสนใจว่าที่เฮาท่านทั้งหลายเนี่ยบางทีวันเกิดก็ดีหรือว่ามีช่วงเทศกาลเหตุการณ์ต่างๆจะไปปล่อยปลาปล่อยอย่างอันเนี้ยมันได้เหตุได้ข้าวได้มูลมาจากตรงนี้ที่เขาไปปล่อยไปช่วยเหลือเพื่อมันรอดจากชีวิตแล้วก็อานิสงส์ตรงเนี้ยมันจะส่งผลให้เขามีอายุยืนยาวเหมือนกับที่เขาได้ไปไถ่ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ดีหันนกหันสัตว์เล็กๆน้อยๆบาดเจ็บเขาเก็บมารักษาเก็บมาเลี้ยงดูเวลามันหายแล้วเขาก็ปล่อยกลับไปอันนี้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับศีลข้อหนึ่งก็คือการเป็นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นเองเปิ่นถึงมีหลักปฏิบัติก็คือเรื่องของศีลสามเณรติสสะนี่เปิ่นได้ปฏิบัติตามศีลข้อที่หนึ่งอันนี้ขนาดข้อเดียวศรัทธาอันนี้ขนาดข้อเดียวมันได้แค่จ่วยสัตว์แต่อีข้อหนึ่งบ่ได้4ข้อในห้องย่ำบ่าก็เตือนนี่แค่ข้อเดียวอานิสงส์เนี่ยพ้นจากความตาย2ก็คือมีอายุยืนแหมเป็นเรื่องว่าใครที่รักษาศีลข้อหนึ่งได้เนี่ยจะเนี่ยมีอายุมั่นยืนยาวก็ด้วยเหตุของสามเณรติสสะนี่แหละที่เป็นเหตุเนี่ยเขาได้นำมาประพฤติปฏิบัติดังนั้นเขาก็ต้องมีความเมตตาต่อกันกรุณาต่อกันเมตตาก็คือความฮักความฮักความเป็นห้องว่าที่เขาต้องการอยากให้คนอื่นเปิ่นได้มีความสุขก็คือความฮักกรุณาก็คือความสงสารความเอ็นดูช่วยคนอื่นให้พ้นจากทุกข์ยากต่างๆมันเป็นธรรมะคู่กันเปิ่นเอาเป็นข้อธรรมะที่คู่กับศีลข้อที่หนึ่งเฮาบ่เบียดเบียนบ่ฆ่ากัน
บ่ว่าเป็นมนุษย์หรือสัตว์ที่อยู่รวมโลกเขานี่ก็ดีนะหรือว่าไปเบียดเบียนนะไปเตะหมูเตะหมานะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเบียดเบียนนะมาเดียวนี่กฎหมายคุ้มครองนะสุนัขเนี่ยหรือว่าหมาเขาเนี่ยนะกฎหมายคุ้มครองจะไปเบียดเบียนเขาบ่ได้ฆ่าก็บ่ได้นะหมายคุ้มครองแม้แต่กฎหมายก็มาคุ้มครองแต่ถ้าพูดถึงตามหลักในทางพุทธศาสนาแล้วเนี่ยนะก็คือเรื่องของศีลนี่แหละนะบ่ฆ่าบ่เบียดบ่เบียนนะนอกจากเขาบ่ฆ่าเบียดเบียนแล้วเนี่ยนะเขาก็จะต้องมีความเมตตามีความกรุณาต่อเขาเมตตาก็คือความรักความเอ็นดูสงสารเอาใจใส่นะเลี้ยงเป็นแล้วก็ต้องเลี้ยงให้แท้ๆเอาสัตว์มาเลี้ยงโอ้ไงใหม่ในงามเนี่ยถ้าเราดูแลอย่างดีนะอาบน้ำผ่องสะผมผ่องบางทีก็เอาไปปีล้านปุ่นพอเท่ามาเอาแล้วบ่ใครงามแล้วใครเอาไปหมาใครสู้แล้วก็มีนะอันนี้ก็มีอยู่ดังนั้นก็คือต้องดูแลเอาใจใส่ก็คือความเมตตาความกรุณาเนี่ยหมายความว่าสงสารอยากที่คนที่ลำบากทุกข์เนี่ยได้ปนจากความทุกข์ที่เขาผจญอยู่ดังนั้นเนี่ยสามเณรติสสะเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับศีลข้อที่หนึ่งก็ติดตามติดเหล่ามาเนี่ยก็เป็นที่น่าสนใจศรัทธาญาติโยมเขาก็พยายามที่จะต้องรักษาศีลทีละข้อก็ได้เป็นอย่างทีละข้อก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาจะว่าอัศจรรย์ก็อัศจรรย์นะจากที่ว่า7 วันอย่างคนเฮาเนี่ยถ้าหัว7 วันเนี่ยมันก็3 วันแรกเนี่ยเข้าหน้ามันถึงบ่กินแล้วนะมีอย่างก็เอาหมดกินเนี่ยให้หมดแล้วนะอันนี้ถ้าโหจะนี่ขนาดเขาหูวัดตัวเขาเป็นโรคภัยไข้เจ็บอย่างเขายังใจเขายังถอดไปหน่อยหนึ่งแล้วนะแต่เขาก็ต้องสู้นะโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันเป็นธรรมดามันมีเราก็ต้องสู้นะอันนี้ว่าจะตายนะจะหมดอายุละโอ้คนนี่มันต้องกึดนักขนาดแต่ว่าสามเณรติสสะเนี่ยอยู่รอดพ้นได้7 วันด้วยอานิสงส์ในการที่เอาป่าติดใกล้จะตายในหนองน้ำเนี่ยเอาไปปล่อยให้มีชีวิตรอดแล้วก็ไปจ่วยเก่งที่ติดบ่วงนายพรานเนี่ยคือป้นจากความทุกข์ทรมานให้เป็นอิสระอันนี้เหตุการณ์ที่ลักๆก็จะมี2 อย่างเนี่ยนะสตาอันนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เฮาแล้วก็ท่านทั้งหลายเนี่ยเขาสามารถนำไปปรับใจได้ ส่วนธรรมะที่เขาฟังแล้วเขาได้จากที่นี่ได้จากเรื่องของสามเณรติสสะเนี่ยข้อที่ 1ก็คือเรื่องของความเมตตากรุณาอย่างที่อธิบายไปแล้วคือเมตตาก็คือความรักความปรารถนาดีกรุณานี่คือความสงสารอยากให้คนอื่นเนี่ยพ้นทุกข์อย่างเขาเอ็นดูเนาะละอ่อนคนนั่นอันดูเนาะคนเฒ่าคนแก่ที่เปิ่นบ่ใครมีกะกลุ่มเปาะบางกลุ่มอยากไล่ที่เขาเคยได้ยินกันบ่อยๆเนี่ยที่เขาไปช่วยเหลือเนี่ยอันนี้เปิ่นเขาบอกความกรุณาความสงสารอยากให้คนอื่นได้พ้นทุกข์ลำบากและธรรมะอันหนึ่งก็คือเรื่องของการอภัยทานการให้อภัยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเขาจะต้องให้อภัยกันและกันอันไหนที่มันนิดๆหน่อยๆเขาก็ต้องอภัยให้กันและกันอย่าไปติดตรงหันอย่าไปยึดมากเกินไปเขาต้องรู้จักปล่อยพ่องบ่ใช่ว่าโอ้เอาจนสุดๆไปมันก็ไม่ใจการให้อภัยทานกันเนี่ยมันก็จะอยู่ในสังคมได้ม่วนถ้าเขาอู้ถึงเรื่องของรักกรรมแล้วก็การยืดอายุไขเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นอานิสงส์อานิสงส์
ของการที่เขาทำมันส่งผลให้เขาบ่ว่าภัยก็แล้วแต่เขาทำความดีนะอันนี้ส่งความดีเนี่ยมันถึงมันถึงได้แต่เขาอย่าทำเพื่อต้องการสิ่งนั้นนะอย่าเพื่อต้องการทำสิ่งนั้นเขาทำโดยที่เขาสละจริงๆสละโดยใจทำโดยใจเสียสละจริงๆเนี่ยเขาบ่หวังผลตอบแทนอันนี้มันจะดิ่งอันนี้ส่งมันจะแห้งจริงเขาทำด้วยใจของเขาทำด้วยบ่มีการหวังตอบแทนอะไรอย่างต่างๆเนี่ยอันเนี้ยตัวน้องว่าอันนี้ส่งจะหนักจะแห้งกว่าการทำทั่วๆไปบางครั้งบางคนนี่ก็อาจจะทำอาจจะหวังผลอยู่เนาะอย่างยกตัวอย่างจะที่เขาแซวเล่นกันเล่นกันเนี่ยนะสถาญาติโยมบางคนเนี่ยโอ้ใส่บาท20 บาทแต่ก็อธิษฐานให้ได้รางวัลที่ 1นี่นะมันใครล่ำข้าวไปน้อยนะอันนั้นใครแก่ไปน้อยนะเช้าเดียวเนี่ยเอาสัก2 ตัวก็เอาก้าเช้าเดียวนี่เนาะวันที่ 1นี่มันใครแก่ไปน้อยนะอันนี้เป็นห้องเขาหวังผลอยู่แต่ทำบุญแล้วเนี่ยเขาหวังผลเนี่ยอันนั้นอานิสงส์มันจะแห้งกว่าอันนี้เป็นเรื่องของลักของเรื่องกรรมเรื่องของผลกรรมก็คือการกระทำนั่นแหละก็คือผลของมันที่มันจะเกิดขึ้นก็เขาได้สิ่งที่เขาจะได้เป็นห้องอานิสงส์อานิสงส์นะเขาจะต้องบ่หวังทำไปเถอะทำบุญทำทุกอย่างทำสิ่งที่ดีๆเขาทำไปแล้วจะไปหวังเขาจะไปหวังเขามาตอบแทนสมมติยกตัวอย่างว่าเขาไปช่วยเหลือคนถูกไฟไหม้ก็ดีหรือว่าน้ำท่วมก็ดีเขาไปช่วยแล้วเนี่ยเขาจะไปหวังผลตอบแทนว่าต่อไปเขามีเหตุการณ์อย่างเขาก็จะต้องหวังผลมาตอบแทนเขาอีนะถ้าอีนี่มันจะได้อานิสงส์น้อยเนี่ยแต่ทำไปแล้วเขาทำก็ทำไปเลยเขาต้องหวังไอ้อย่างมาตอบแทนเปิดมากก็แล้วแต่เปิดเหมือนก็เขาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานถึงวันนี่สถามันก็เกี่ยวกับกรรมนะเขาเลี้ยงแล้วเขาก็จะไปหวังว่าโอ้ฉันเลี้ยงเธอใหญ่มานะวันหน้าเธอจะต้องมาตอบแทนมาแสดงความกตัญญูต่อเฮานะที่เฮาเลี้ยงดูตั้งแต่เล็กแต่น้อยเนี่ยอันนี้แสดงว่าเฮาก็หวังอยู่นะแต่หารู้ไม่ว่าการที่เฮาหวังเนี่ยมันก็อาจจะผิดหวังได้แต่เขาก็เลี้ยงดูเขาตามหน้าที่ตามบทบาทที่เขามีอยู่เขาจะต้องดูแลเขาเต่าที่ดูแลได้เขาจะมาตอบแทนหรือบ่ตอบแทนนั่นเขาก็บ่หวังบ่แน่นะลูกหลานเขาเนี่ยถ้าเขาบ่หวังเนี่ยมันก็อาจจะได้ความการตอบแทนความดีที่เขาทำก็เขาก็อาจจะมาแสดงเขาก็ได้แต่ถ้าไปบอกเขาเขานะโอ้มันยกนี่สมัยนี้เนี่ยมันก็คงจะยากหน่อยหนึ่งนะแต่ขอให้เขาได้เอาตัวรอดให้เขาอยู่ได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อานิสงส์นะเรื่องของกรรมผลของมันที่เขาสร้างไว้นะเพราะนั่นเนี่ยเวลาเขาทำกรรมอย่างกระจ่างเลยกรรมดีเนี่ยเขาจะไปหวังตอบแทนทำก็ทำไปเลยมันจะคืนบ่คืนก็เป็นหยังเป็นหยังเป็นจะตอบแทนเขาก็ตอบแทนแต่ยืมตังค์เนี่ยยืมของเนี่ยบัดนับนะยืมกับส่วนยืมเนาะฮือกับส่วนฮือมันต้องแยกกันที่ว่าเอาไปหมดเนี่ยบ่ใจไว้หน่อยยืมกับส่วนยืมแต่ของฮือนั่นก็คือส่วนฮืออันนี้คนละอย่างกันนะมันต้องแยกกันเนาะแล้วก็แถมอันหนึ่งก็คือเรื่องของความประมาทในวัยในชีวิตคือเขายกตัวอย่างอย่างกับสำเนียนติสะเนี่ยตีพระสารีบุตรเป็นรู้อายุไขทำนายอายุไขว่าอายุ7 วันเนี่ยแต่ว่าถ้าพูดถึงความตายเนี่ยมันก็มีโอกาสตายเท่ากันหมดวันสุดท้ายของเขามันถึงมาถึงหมดเพราะเขาประมาทในชีวิตของเขาดีกว่าเขาอายุเขาจะถึงหมดได้ก็แล้วแต่เนี่ยอายุสั้นหยุดยาวอายุยืนยาวขนาดไหนก็แล้วแต่เขาก็จะไปประมาทเขาต้องสร้างคุณงามความดีสร้างบุญกุศลอันไหนที่เขาทำได้เขาก็ทำทำเต่าที่เขาทำได้
ทำบุญเปิ่นทำได้เขาก็ทำได้จะทำหนักทำน้อยเนี่ยก็เป็นเรื่องของเขาอะนะเพราะว่าการสร้างบุญสร้างคุณงามความดีเนี่ยมันจะต้องทำอยู่อย่างสม่ำเสมอจะหนักจะน้อยหรือว่าจะเอาตามกำลังเขาตามกำลังเขาก็เรื่องการทำบุญทำกุศลนี่ก็พระอาจารย์หลายรูปหลายตนก็ได้มาอู้กับสถาบางส่วนบางผ่องละก็คือทำตามกำลังเขาอย่าไปเกินกำลังการสร้างบุญเนี่ยมันบ่ได้สร้างแค่เอาตังค์เนี่ยไปทำบุญอย่างเดียวสถาต้องเข้าใจว่าการทำบุญในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมีถึง10 อย่างก่อนอย่างย่อเนี่ยก็มี3มันจะได้หมายความว่าเขาจะทำบุญเฉพาะสิ่งของอย่างเดียวปัจจัยเงินทองก็เป็นสิ่งของอย่างหนึ่งที่เขาไปทำบุญไปบริจาคแต่ว่าปัจจัยเนี่ยมันมีค่ามันสามารถเอาไปแปลงเป็นอย่างอื่นได้หลายอย่างคนก็เลยนิยมการทำบุญเนี่ยนอกจากให้ทานได้เนี่ยก็คือรักษาศีลก็ได้รักษาศีลเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างกับสามเณรติสสะเนี่ยถ้ารักษาศีลข้อหนึ่งได้เนี่ยอายุเขาจะยืนยาวอย่างสามเณรติสสะเนี่ยอันก็หันเปิ่นทุกข์ได้ยากลำบากเขาก็ไปช่วยมันจำเป็นต้องกับสัตว์อย่างเดียวมันถึงว่ามนุษย์รวมโลกเขาก็เหมือนเดียวกันเขาสามารถไปช่วยเหลือเอื้อเพื่อแผ่กันอีกก็ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงการรักษาศีลข้อที่1ได้อยู่ไม่จำเป็นต้องไปชัดอย่างเดียวแต่เขาทำเนี่ยมันทำด้วยใจสามเณรติสสะเนี่ยเปิ่นทำด้วยใจเปิ่นไม่ได้คือความเป็นละอ่อนของเปิ่นเปิ่นก็ไม่ได้คิดอย่างนักคือหันก็จ่วยเลยเปิ่นไม่ได้คิดอย่างนักเปิ่นก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องไปหวังจะอันจะอี้ทำแบบละอ่อนละอ่อนสามเณรน้อย7 ขวบเขาก็นึกถึงละอ่อนบ้านเฮา7 ขวบก็ทำโดยใจที่บริสุทธิ์ถึงได้อานิสงส์แห่งแล้วก็ศีลข้ออื่นเขาก็ยังทำได้อยู่ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ก็เคยอู้ละหลายครั้งละวันเนี่ยแค่สามเณรติสสะแค่ข้อ1อย่างเดียวย่ำรวมถึง4ข้อที่เหลือถ้ารักษา4ข้อนี้ได้เนี่ยก็ซ้ำจะได้อานิสงส์หนักศรัทธาญาติโยมเขาตั้งหลายกันเหมือนกันเขาจะทำบุญบ่นี่เกิดละว่ารักษาศีลข้อไหนข้อ1ก็ได้เขาออกบ้านไปขอรักษาศีลข้อที่4วันนี้ตึมบ่ามบนด่าไปสักคนตึมเหล่าขวัญไปสักคนอีกสมมติเขาตั้งใจไปละวันนี้วันขำปากก็ว่าเขาด่าแจ่งเหล่าขวัญคนนั้นเหล่าขวัญคนนี้เขาก็ได้อานิสงส์แล้วเนี่ยความทุกข์ใจเขามาละได้อานิสงส์ข้อที่4ละเขาก็ได้บุญแล้วผลท่องว่าบุญเนี่ยการทำบุญเนี่ยมันได้หมายความว่าจะต้องเอาสิ่งของเงินทองไปฮืออย่างเดียวเป็นวัตถุสิ่งของเป็นการฮืออภัยกันก็ถือว่าเป็นการทำบุญการเทศน์การบอกการสอนแนะนำให้ตั้งดีๆก็คือการทำบุญรักษาศีลก็เป็นการทำบุญแม้แต่การเจริญภาวนาเนี่ยเจริญเมตตาภาวนาที่ว่าเนี่ยสามเณรติสสะเนี่ยเป็นธรรมะข้อที่เป็นมีความเมตตาเขาถึงได้ยินกันบ่อยๆโยมมันเจริญเมตตาภาวนาเด้อเมตตาและภาวนาเห็นคำก็คือภาวนาเนี่ยคือเขาแผ่เมตตาไปถึงสรรพสัตว์ค้นทั่วโลกทั่วไปเนี่ยมันก็จะได้อานิสงส์กลับคืนมาได้แต่ถ้าผมทำมันก็ไม่ได้ทำผ่องก็ได้ผ่องไม่ได้ผ่องถ้ามันทำให้เลยก็ไม่ได้ให้เลยเนี่ยอันนี้คือ3อย่างถ้าโดยย่อในสารความจริงทำบุญมันมีถึง10 อย่างกัน10 อย่างการไปช่วยงานบ้านเหนือบ้านใต้มีจิตอาสาเปิ่นเพียววัดเพียวว้าเพียวบ้านเพียวจองพัฒนาหมู่บ้านก็ไปช่วยเปิ่นโดยที่บ่หวังผลตอบแทนอันนี้ต้องว่าไม่หวังผลตอบแทนต้องบอกอีกก่อนถึงจะได้อานิสงส์แต่ถ้าไปแล้วยังหวังผลปนผ่องจมผ่องอีนี่ก็ได้น้อย
ได้แต่น้อยๆนะถ้าว่าเนี่ยตัวจมตัวว่าตัวนี่จะได้น้อยๆนะรวมถึงเรื่องของการมีความเห็นความหันที่ถูกต้องเนี่ยก็เป็นบุญนะสถาเปิ้นว่าอันนี้โอ้พระเจ้านะเฮาว่าเสือนะเปิ้นว่าอันนี้ดอกบัวนะอันนี้ว่ากงจักนี่แสดงว่าความเห็นเฮามันถูกละจะอีเฮาจะเป็นบาปถ้าเปิ้นว่าโอ้อันนี้พระเจ้าเด้อนะเฮาก็ว่าพระเจ้าเด้อเปิ้นน่ะถ้าเฮาคิดอย่างอีเนี่ยเปิ้นว่าคิดในทางที่ถูกต้องเหมาะสมมันก็เป็นบุญน่ะแค่เฮาคิดบ่ได้นะมันมีถึง10อย่างการทำบุญน่ะเดี๋ยววันหลังก็ถ้ามีโอกาสก็พยายามจะเอามาอู้ทีละเรื่องไปก็ได้แต่ว่าอู้ภาพรวมๆนะการฮื้อตานจะได้นะมันจะว่าฮื้อสิ่งของอย่างเดียวที่เฮาตาน1วันน่ะตานขันเข้าก็ดีเอาปัจจัยเงินทองนะไปเป็นการนั่นการนี่ก็ดีเนี่ยอันนี้เป็นห้องวัตถุสิ่งของนะแต่ถ้าเป็นปัจจัยนี่จะได้อานิสงส์นักน้อยเพราะว่าหยังเพราะมันเอาไปแปลเป็นอย่างอื่นได้อย่างที่บอกคือเนี่ยนะหรือว่าจะเป็นการฮื้อตานแบบธรรมะธรรมทานการฮื้อธรรมะการฮื้อข้อคิดการฮื้อสิ่งที่ดีอย่างครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์เนาะเป็นการฮื้อธรรมทานก็แม่นสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดีนี่ก็ได้ก็ถือว่าเป็นการฮื้อธรรมทานอภัยทานเนาะโอ้คนนั่นน่ะโหดกันตะเมินมาเป็น10 ปีละเดี๋ยวนี้ให้อภัยให้หมดละก็คืออภัยทานก็ได้แล้วนะก็ได้บุญละนี่ก็ได้บุญแล้วนี่อันนี้ในบนห้องว่าการทำบุญเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ10 อย่างในพุทธศาสนาเนี่ยนะบนห้องบุญกิริยาวัตถุ10 อย่างเดี๋ยวถ้าวันอื่นก็จะได้นำมามาแสกเป็นข้อไปเนาะอันเนี้ยชีวิตของคนเฮาเนี่ยตัวของเฮาเนี่ยนะมันอยู่ที่ตัวเฮาหมดในสถานเปิ่นถึงบอกว่าตัวของเฮาเนี่ยมันเหมือนกับโรงละครมันมีอยู่ในตัวเฮาหมดอ่ะบางวันก็เป็นพระเอกบางวันก็เป็นผู้ร้ายบางวันก็เป็นโจร บางวันเนี่ยก็เป็นคนเปิ่นน้องเป็นนางมารนี่นะเป็นผู้ร้ายเป็นนางมารมันมีในตัวเฮาในหมดนะเปิ่นน้องมันก็โรงละครในตัวเฮานี่แหละมันจะอยู่ที่อื่นนะอยู่ที่เฮาในหมดบางทีก็ให้บางทีก็ชั่วบางทีก็เศร้าบางทีก็สุขบางทีก็ทุกข์มันอยู่ที่ตัวเฮาหมดเป็นโรงละครในตัวเฮานี่บางคนนี่โอ้วันนี้ยิ้มดีอกดีใจผูกมาให้ก็มีเสียใจก็มีเป็นเพราะว่าตัวของเฮาเนี่ยกับโรงละครเพราะนั้นเฮาต้องมันทำมันสร้างบุญกุศลคุณงามความดีทำเรื่อยๆศรัทธามันมีไผบังคับเฮาได้เฮาต้องทำด้วยใจของเฮาทุกอย่างทำของเฮาทุกอย่างมันเป็นของเฮา เฮาก็ต้องทำด้วยตัวเองทำด้วยตัวเองจะทำดีทำชั่วเนี่ยมันก็อยู่ที่ตัวเฮาหมดมันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นนะอยู่ที่ตัวเฮาจะทำดีทำชั่วทำบุญทำกุศลก็เหมือนกันมันอยู่ที่ศรัทธาเฮาใครทำเฮาก็ทำเฮาใครทำเฮาก็บ่ทำเฮาจะทำที่ไหนก็แล้วแต่เฮามันก็เป็นอย่างเงี้ยเพิ่นฮ้องว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรามันเหมือนกับโรงละครตัวเฮาเนี่ยวันนี้มันก็อยากจะทำบุญนะวันนี้นี่ใจอยากจะทำบุญวันนี้ใจมันอยากทำบุญเนี่ยมันก็อยู่ ที่เฮานี่หมดก็โดยหลักธรรมเนาะตามที่ได้จากสามเณรติสสะเนี่ยถามว่าถ้าเฮาจะมาปรับใจในชีวิตประจำวันของเฮาได้ก็ได้ได้เพราะว่าศีลข้อที่1นี่มันสามารถนำมาใช้ได้เลยนำไปประพฤติปฏิบัติได้เลยอย่างน้อยการช่วยเหลือป่าในน้ำที่มันแห้งเนี่ยก็เหมือนกับเขาช่วยเหลือคนอื่นอย่างที่เขาอู้มาเนี่ยอย่างที่อาตมาเองได้กล่าวมาเนี่ยเขาก็เอามาปรับมาช่วยเหลือคนอื่นในสังคมคนที่เป็นทุกข์ได้ยากคนเฮามันจริงเหมือนกันฐานะสถานะ
วิถีต่างๆเนี่ยมันเหมือนกันนะคนที่เปิ่นมีกำลังเขาก็ต้องช่วยคนอื่นที่มันตกทุกข์ได้ยากกว่าเขานะเขาก็ช่วยไปตามกำลังนะก็เหมือนกับการทำบุญนั่นแหละนะการช่วยเหลือคนรวมถึงการแก้บ่วงสัตว์ที่เห็นเกิดการอิสระเนี่ยก็ให้เขาพ้นทุกข์อันนี้ก็ถือว่าเป็นการที่เขาจะได้ช่วยกันบ่วงก็คือความโลภโกรธหลงในชีวิตของคนเขาถ้าเขาไปแนะนำบอกกล่าวจากที่เขาเดินทางผิดเนี่ยให้มันเดินทางที่ถูกต้องเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการช่วยคนได้ส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็การที่เขายอมรับความจริงเนี่ยอย่างสมณเณรติสสะเนี่ยอย่างที่อู้นะอย่างทั้งที่หู้ว่าจะหมดอายุไขจะมรณภาพภายใน7 วันเนี่ยเขาก็ต้องยอมรับความจริงศรัทธาญาติโยมทั้งหลายว่าคนเขาถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันหนีบ่พ้นละก็คือความตายนี่แหละนะสมณเณรติสสะเนี่ยเปิ่นยอมรับความจริงเปิ่นยังกล้าไปลาป่อลาแม่ที่บ้านได้นะยังกล้าไปนะถ้าเป็นเฮานี่ก็คงไปนะบ่กล้าบอกนะบ่กล้าบอกนอกจากตัวเองจะเสียใจแล้วคิดนักแล้วพ่อแม่มาคิดนักด้วยแหมนะอาจจะมรณภาพ7 วันนี่นะอันนี้เปิ่นเฮาว่ากล้ายอมรับความจริงนะว่าความจริงเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่บ่ตายนะสุดท้ายมาคนเฮามาแจอายุนักอายุน้อยมันก็ต้องไปเหมือนกันอย่างเงี้ยก็ต้องยอมรับความจริงเข้าใจพิจารณาเรื่องของมรณสตินะว่าคนเราทุกคนก็ต้องไปเหมือนกันนะศรัทธาญาติโยมก็เหมือนกันอย่าไปกลัวจนเกินไปนะกลัวตายนี่นะอย่าไปกลัวเกินไปนะเขาก็ต้องอยู่ในช่วงที่ต้องพิจารณามรณสติด้วยว่าทุกคนต้องเหมือนกันหมดนะไปเหมือนกันหมดไม่เคยเหลือนะก็จะย่ให้เขาอายุยืนขึ้นนะการมันเจริญมรณสตินี่ย่ให้เขาอายุยืนได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยเปิ่นก็ได้ตัดถึงสมณเณรเนี่ยว่าเนาะคนที่มีอายุอยู่100 ปีแต่เป็นคนทุศีลก็บ่มีปัญญาแต่มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวของผู้มีศีลมีปัญญาเพ่งพินิจธรรมนั่นประเสริฐกว่าความหมายก็คือว่าคนที่มีอายุแต่มีศีลมีธรรมก็บ่มีประโยชน์หยังอีเนี่ยความหมายนะความหมายแต่คนบางคนเนี่ยที่เพิ่นมีอายุเพียงแค่วันเดียวแต่เป็นคนมีศีลมีธรรมเข้าใจเรื่องนั่นเรื่องนี้เข้าใจศีลเข้าใจธรรมเนี่ยก็ยังประเสริฐกว่าคนนั่นก่อนอีนะเพราะนั้นเขาจะต้องอยู่ให้มันมีคุณค่าต้องเป็นคนที่ทำคุณประโยชน์ให้กับตัวเองกับครอบครัวกับสังคมชุมชนให้มันเกิดประโยชน์เขาต้องตัวเก่าเนี่ยมีคุณค่าอย่าไปด้อยค่าเนี่ยจะได้เนี่ยมันมีคุณค่าก็หมายความว่าก็มันสร้างความดีนั่นแหละเมื่อมีชีวิตอยู่เนี่ยจะอายุสั้นอายุน้าวก็ต้องมันสร้างคุณงามความดีมีอะไรอย่างก็ทำก็ปฏิบัติไปตามบทบาทหน้าที่ของเขาการวัดการบ้านการจ้องการชุมชนเนี่ยเขาก็มีเวลาเขาก็ไปช่วยเสียสละพ่องเวลาเขามีต่อใดเขาก็ว่าไปตามนั่นถ้ามันติดการติดงานก็เป็นยังถ้าเขาติดการติดงานก็ไปช่วยเปิ่นพ่องไปยื้อไปแอวไปใจเปิ่นพ่องเราเปิ่นเนี่ยอย่างกันจะได้งั้นส่วนรวมเนี่ยอันนี้เปิ่นห้องว่าชีวิตของคนเฮาเนี่ยมันจะมีคุณค่าแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือบ่ประมาทบ่ประมาทในชีวิตประจำวันของเฮาก็เฮาบ่ต้องอู้ถึงว่าสมณเณรติสสะนี่มีอายุแค่7 วันแล้วก็จะกลับมาถามเฮาว่าถ้าสมมติเฮาเนี่ยมีอายุ7 วันเฮาจะยะอย่างพ่องนี่นะเฮาบ่ต้องอู้ถึงขนาดนั้นเฮาต้องอู้ถึงว่าตอนที่เฮามีชีวิตอยู่เนี่ยเขาจะเนี่ยอย่างผ่องดีกว่าเขาจะทำอย่างผ่องอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาเนี่ยต้องไปคิดพินิจพิจารณาว่า
ช่วงที่เขายังมีชีวิตอยู่ปัจจุบันนี่แหละเขาจะต้องทำอย่างให้มันเป็นประโยชน์กับตัวเขาก็ดีประโยชน์กับคนอื่นก็ดีประโยชน์กับชุมชนก็ดีบ่สร้างปัญหาให้กับคนอื่นบ่สร้างปัญหาให้กับตัวเก่าเนี่ยเขาก็มีความสุขได้เขาก็อยู่ได้เพราะนั้นเนี่ยเขาจะต้องหมั่นที่จะต้องขวนขวายสร้างบุญกุศลด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ก็คือ10 ประการบุญนิติกล่าวมาเบื้องต้นเนี่ย10 อย่างเขาจะทำอะไรกันได้จะให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาหรือว่าจะมีการช่วยเหลือสังคมการฟังธรรมก็เป็นบุญการเทศน์ก็เป็นบุญคนเทศน์ก็เป็นบุญคนฟังก็เป็นบุญยิ่งถ้าเขาเอาไปปฏิบัติด้วยเนี่ยโอ้ยิ่งจะเป็นบุญหนักบุญใหญ่บุญหลายนะจ๊ะนะหนักกว่าเก่าแห่งเพราะนั้นเนี่ยเรื่องของการที่เขาจะได้ทำคุณงามความดีบุญกุศลเนี่ยโอ้มันจะง่ายโอกาสมันมาจีว่ามีทุกครั้งมาจีว่าจะให้โอกาสเขาได้ทำเนี่ยอยู่ตลอดเวลามันก็มาแค่เป็นบางช่วงบางเวลาบางโอกาสเขาจะไปละเลยถ้าเป็นจวนเขาก็ไปนั่นเขาก็จะอ้างว่าบ่ได้อยู่บ่ได้ไปแต่อย่างอันอย่างอีเนี่ยถ้าเขาจะอ้างอย่างอันมันก็จะอ้างอยู่รำไปสถาถ้ามีโอกาสก็ไปเดี๋ยวตั้งเขื่อนสีขาวเนี่ยเป็นจะทำการรอเตียนเขามีเวลาเขาก็ไปถ้ามีเวลาเขาก็ฝากทำบุญเขาก็แล้วแต่ตามเจตนาศรัทธาเขาอย่างเงี้ยมันก็ทำได้มันก็สามารถทำได้เป็นการที่จะได้ให้จิตของเขาเนี่ยมันเบาว่างจากการที่จะทำความดีแม้แต่ความคิดเขาก็การทำความดีได้จะถือโอกาสนี่แหละช่วงที่มีชีวิตอยู่เนี่ยมันทำไม่ได้อันไหนที่มันเป็นสิ่งที่ดีเขาก็ทำไปอันไหนที่มันสิ่งที่ไม่ดีเขาก็เล่นไปห้องก็ได้อันไหนที่มันจะเนี่ยเกิดความเดือดร้อนเกิดความทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยเขาเลี่ยงได้ก็เลี่ยงศีลเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นพื้นฐานเป็นธรรมะพื้นฐานที่ทุกคนหลายท่านอาจจะถามว่าคนเกิดมานี่มีศีลเลยก็เนี่ยก็นั่นเนาะจะมีก็ล่ะกำเคยห้าบสักเตี่ยมาเคยห้าบกำเตี่ยแล้วจะมีศีลเลยก็ความจริงถ้าพูดถึงเป็นชาวพุทธเนาะชาวพุทธเขาเนี่ยมันมีโดยธรรมชาติของมันอยู่ละเกิดมาเขาก็เป็นคนพุทธอยู่แล้วมันก็มีพื้นฐานเรื่องของศีลอยู่ละก็เป็นบรรทัดฐานที่อยากให้คนได้ประพฤติปฏิบัติรักษาระเบียบต่างๆเนี่ยมันก็ด้วยศีลคนเฮาถ้าแบบมีศีลแบบมีธรรมมันจะอยู่ด้วยกันก็ยากเพราะฉะนั้นศีลนี่มันเป็นพื้นฐานเฮาก็ต้องมีศีลก่อนเป็นอันดับแรกข้อปฏิบัติเหมือนกับสามเณรที่ได้ครั้งแรกเนี่ยอย่างสามเณรติสะก็ดีหรือแม้แต่ที่เป็นฝากตัวไปเป็นศิษย์วัดเป็นขยมวัดก็ดีก็ต้องไปศึกษาเรื่องศีลก็คือสามเณรสิกขาสิกขาบทของสามเณรก็คือศีล10นั่นแหละก็ต้องไปท่องไปอ่านไปศึกษาให้ก่อนให้เข้าใจก่อนศรัทธาญาติโยมเฮาก็เหมือนกันละอ่อนท่านใหญ่มาละในฐานะที่เป็นละอ่อนพูดเนี่ยมันก็ต้องเข้าใจเรื่องศีลข้อเฮาเอาง่ายๆการปฏิบัติศีลนี่เอาง่ายๆถ้าเฮาไปเบียดเบียนไผบ่สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเฮาก็ดีให้กับคนอื่นก็ดีนั่นคือรักษาศีลเอาง่ายๆเลยบ่สร้างความเดือดร้อนให้ไผนี่ผลของการรักษาศีลถ้าเฮาบ่มีศีลเป็นฐานนี่มันก็จะอยู่ด้วยกันลำบากเหมือนกันเพราะว่าเป็นว่าคนอยู่ด้วยกันได้เพราะศีลเสมอกันศีลเสมอกันนี่ก็คือว่าต่างคนต่างมีศีลจะมีกี่ข้อเนี่ยโมโหละแต่ว่าก็ต้องมีศีลเป็นฐานก่อนเขาจะอยู่ด้วยกันในสังคมได้
นะเพราะนั้นถ้าเขามีศีลเนาะบ้านเมืองก็วุ่นวายกะน่าจะไปอยู่ด้วยกันได้จะได้นะเพราะนั้นศีลนี่ก็ถือว่าเป็นข้อปฏิบัติเป็นพื้นฐานที่มีความสำคัญต่อชาวพุทธเราทุกคนพระสงฆ์องค์เจ้าก็ต้องมีนะฐานเรื่องของพระธรรมวินัยนี่แหละเป็นข้อปฏิบัติก็เป็นข้อปฏิบัติเป็นพื้นฐานที่มีความสำคัญต่อชาวพุทธเราทุกคนพระสงฆ์องค์เจ้าก็ต้องมีนะฐานเรื่องของพระธรรมวินัยนี่แหละเป็นข้อปฏิบัติก็ถือว่าจะเป็นสิ่งที่เนี่ยเราเนี่ยอยู่ร่วมกันได้ในสังคม इदं खोपन भिक्खवे दुःखं मरिय सत्यम् जातिपि दुःखा जरापि दुःखा व्याधिपि दुःखा मरणंपि दुःखम् अपि ये संपयोगो दुःखो पिये विपयोगो दुःखो यं पिच्छं नो लभति तं पि दुःखम् संखित्ते पञ्चुपादानखन्धा दुःखा इदं खोपन भिक्खवे इदं खोपन भिक्खवे दुःखसमुदयं यम् अरिय सत्यम् यायं तण्हा पूर्णोद्भविका नन्दिरागसहगता तत्र तत्राभिनन्दिनी सेयद्धीदं कामतण्हा भवतण्हा विभवतण्हा इदं खोपन भिक्खवे इदं खोपन भिक्खवे दुःखनिरोधम् अरिय सत्यम् यो तस्सायेव तण्हाय अशेष विराग निरोध चादो กราบไหว้สา पटिनिस्सग्गो ไหว้ความครบพระรัตนตรัยเจ้าทั้งสามประการเป็นอย่างยิ่งกราบไหว้สาพระมหาเถระเจ้าครูบาอาจารย์เจ้าพระภิกษุสงฆ์องค์เนรผู้ตนผู้องค์ที่ฟังรายการอยู่ยังวัดวาอารามต่างๆกราบไหว้สาแสดงความนับถือท่านพระครูสถิตสารคุณวัดหนองผาขาวกับท่านพระครูกระยาณประโมทวโมทพระเจ้าที่จะได้มาออกรายการด้วยกันในค่ำคืนวันนี้แล้วก็แสดงความกราบไหว้สาแสดงความนับถือท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นสีเขาเพื่อเจ้าพระชารองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเจ้าวัดปัดดังเจริญเป็นอย่างยิ่งเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามฟังรายการธรรมะจากยอดดอยภาคค่ำในค่ำคืนวันนี้ตรงกับวันที่24 เดือนพฤษภาคม 2569 ชีวิตเป็นของน้อยทุกชราและความตายลุกลามอยู่เงียบๆศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังเป็นแบบนี้ทุกคนภายมีอำนาจมีวาสนาภายบ่มีวาสนาบ่มีอำนาจภายบ่มีบุญญาธิการภายเป็นใหญ่เป็นโตตกอยู่ในสภาพแบบนี้ทุกคนสาธุชนท่านผู้ฟัง
เพราะว่าคนนั้นจะมีความทุกข์และความสุขต้องตกอยู่สภาพแบบนี้ฉะนั้นวันนี้มาปากันแล้วศรัทธาบ่คือเสียเวลามาพบปะอู้จากกันในค่ำคืนวันที่24วันอาทิตย์ทุกเวลาวัน2 ทุ่มเป็นต้นไปจนถึง4 ทุ่มศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังอู้จาพบปะกันเป็นประจำดำเนินรายการโดยเก้ากระผมตมาภาพพระวรรณชัยชัยยานันโทวัดพุทธศรีคีรีตำบลบ้านแปะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่มาปะกันแบบนี้ท่ามกลางวิถีชีวิตของทุกคนต้องเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วภายหนีบ่พ้นยากดีมีจนนะเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าราชามหากษัตริย์ว่าอยู่ประเทศใดก็ตามอยู่ซอกไหนมุมไหนของโลกทุกคนนี่บ่ใจพ้นอย่ายมศรัทธามีความเปลี่ยนแปลงบ่พ้น เป็นแบบนี้นะและยิ่งภายถ้าเข้าใจแล้วก็มีความสุขศรัทธาเพราะทุกคนยอมรับได้แค่ยอมรับว่ามันเปลี่ยนแปลงแท้ๆศรัทธาจะเกิดความสุขขึ้นมาอย่างกระทันหันนายยมศรัทธาอย่างที่มาอยู่มาเกิดรายการเป็นประจำนั่นชีวิตเปลี่ยนของน้อยแท้ๆศรัทธากำเดียวนะเนี่ยอันนี้อาตมาภาพก็ทำบุญไปวันนั้นนะกำเดียวก็60แล้วศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังแล้วอย่างที่ฟังตลอดว่าความเปลี่ยนแปลงของสรรพสิ่งนี่แหละศรัทธาจะต้องศึกษาค้นคว้าการเวลามันหมดไปถึงวันภายพ่องจะยุดยั้งการเวลาได้ในโลกนี้เนี่ยแต่ไหนแต่ไรมาแล้วถ้าศรัทธาเข้าใจประวัติศาสตร์ของชาตินั้นๆประเทศนั้นๆศรัทธาจะรู้ว่าคนที่เคยมีชื่อเสียงใหญ่โตนะมีอำนาจวาสนาเป็นมหาจักรพรรดิเป็นต้นตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาแล้วถึงตั้งแต่พุทธกาลมา 2,000 กว่าปีนี้นะหลายร้อยปีก่อนนะผู้ที่มีวาสนามีอำนาจบารมีล้วนแต่ต้องจากโลกนี้ไปทั้งนั้นศรัทธาเนี่ยภายจะเป็นจะได้ก็ตามภายจะใหญ่ภายจะน้อยไม่ใช่เกี่ยวที่เราเข้าใจและยอมรับความเป็นจริงของแต่ละคนชีวิตของแต่ละคนต่างหากอันนี้ความสุขจะเกิดขึ้นศรัทธาจะสามารถปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างได้เสมอศรัทธาหลายเรื่องหลายเล่านะบางคนโทรมาสปะอย่างน่าหันใจทุกคนนะที่โทรมาจาในบางเรื่องบางเราและเราต้องขออภัยศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังด้วยนะที่โทรขึ้นไปหาอาตมาบางครั้งมันช่วงนี้นะอินเทอร์เน็ตบ่ค่อยดีพ่องแล้วก็คลื่นสัญญาณโทรศัพท์บ่ดีบนดอยตอนนี้ศรัทธาฟังของอาตมานี่ชัดแต่อาตมาฟังของญาติโยมศรัทธาที่โทรเข้าไปถามบางเรื่องบางเราเนี่ยบ่ค่อยชัดนะมันครุขระไปหมดเลยต้องขออภัยญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะต้องขออภัยหลายคนที่ถามมาพ่องบางทีก็ถามมาแต่มาก็ต้องใจแน่นตาแล้วนะญาติโยมศรัทธาเนี่ยความบาดเตี้ยงของสังขารร่างกายหลายคนที่ถามมาว่าท่านอาจารย์อย่ามาเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยหลายเรื่องหลายเราที่ต้องที่จริงชีวิตประจำวันนี่แหละเพราะทุกคนมีความทุกข์อยู่นะใครพ่องจะปฏิเสธความทุกข์ว่าบ่มียากนักหนานะเศรษฐีก็ยังมีความทุกข์ศรัทธาเรื่องอย่างจะบ่มีความทุกข์ทุกวันนี้หลายคนถึงเรื่องโลกนี้แต่ถึงวันนี้ประเทศไทยนี่โชคดีนะนานาประเทศกำลังหลั่งไหลเข้ามาเตรียมท่าแม้กระทั่งเศรษฐีบางคนเนี่ยตอนนี้ปากันมาประเทศไทยบางคนเพิ่นคิดว่าประเทศไทยน่าจะปลอดภัยที่สุดยิ่งหลายประเทศมีปัญหาเรื่องสงครามสงครามระหว่างประเทศมหาอำนาจก็ดีต่างประเทศเนี่ยเพิ่นมีสงครามแต่เรื่องนึงเขาลืมไปว่าความเป็นอยู่ของประชาชนของประชาชนโลกนี้จะอยู่อย่างไรต้องอาศัยอย่างเป็นเครื่องอยู่เนี่ยศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังถ้าร่างกายแล้วมีบ่พ้นเรื่องอาหารร่างกายมีบ่พ้นเรื่องอาหารแน่นอนต่างประเทศเนี่ยยิ่งลบราฆ่าฟันกันศรัทธาความเมตตามีที่ไหนความเมตตามันจะมีเมื่อความเมตตาบ่มีความเดือดร้อนเกิดขึ้นหันได้ชัดนะเนี่ยมีพระพุทธศาสนานี่แหละที่เล่งเล่าบอกเก่าคือทุกคนฟังเฝ้าทำความดีฟังเฝ้าสร้างความดีกับตัวเขาบอกว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานเป็นภายก็ตามถ้าเข้าใจชีวิตและยอมรับความเป็นจริง
จะมีเงินบ่มีเงินนะแต่ทุกคนก็หนีบ่พ้นเรื่องความทุกข์สถานแต่ละวันก็ลงงมด้วยเศรษฐกิจบดีท่านอาจารย์เนี่ยบางคนโทรมาอู้จ่าว่าเป็นยังไงเศรษฐกิจบดี แต่ว่าขอคือว่าประเทศไทยนี่มีกินนะมีกินบ่อดบ่กั้นบ่ยาจะได้เขามีกินมีน้ำมีอาหารกินวันละคาบ2 คาบก็ยังดีแต่ต่างประเทศเล่าน่าสงสารสถานน่าอินดูขนาดไหนน่าถึงวันนี้เขาอยู่แบบนี้เขาบอกโหหรอกศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังถ้าศรัทธาติดตามข่าวๆต่างๆตอนนี้เทคโนโลยีมันเจริญพอติดตามข่าวๆประเทศนั้นประเทศนี้โอ้น่าสงสารขนาดไหนปันไหนถ้าศรัทธาศึกษาคนคว้ายิ่งได้ไปประเทศอินเดียโดยแล้วบันเทียดูเหมือนเป็นประเทศที่ใหญ่เพราะว่าใหญ่เลยประเทศไทยหลายเท่านักแต่เคยไป10 ปีก่อนพุ่นแล้วอาตมาเคยไปแผ่นดินเนี่ยพุทธภูมิเนี่ย10 กว่าปีก่อนพุ่นแล้วแต่ไปพอแต่ละที่แต่ละแห่งสถานประเทศไทยเนี่ยอย่างจะเต้าบางอย่างจะดีเต้าไม่ใช่มาอวดแผ่นดินตัวเก่าประเทศไทยตัวเก่าไม่ใช่ประเทศไทยนี่แหละน่าอยู่ที่สุดเลยเนี่ยน่าอยู่ที่สุดแต่ด้วยรหัสกรรมแต่ละคนต้องออกจากประเทศไปต่างแดนต่างนี่เพราะความต้องการนะการบริหารวิถีชีวิตของสังคมบ้านเฮาบางทีมันต้องได้สตางค์ต้องได้เงินอ่ะบ้านบอกพอท่านอาจารย์ว่านั้นลูกต้องห้ามต้องเรียนหนังสือหน้าหันใจเนี่ยเป็นธรรมะทั้งนั้นศรัทธามาฟังศรัทธาโทอูเรื่องความทุกข์มาให้ฟังก็เป็นธรรมะนะศรัทธาเนี่ยโลกนี้มันเป็นแบบนี้แต่มาพิจารณาว่าประเทศไทยของนี่ก็โชคดีอยู่เนาะพอมีกินมีใจเนี่ยถ้าเกิดภัยอย่างเดือดร้อนน้อยนี่ก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บริจาคทานกันไปช่วยเหลือไฟไหม้พ้องน้ำท่วมจำวันครั้งเนี่ยบุรีกูจอคนที่อยากจะทำบุญแต่เนอะนี่สร้างตานะบารมีการต่อกันเนี่ยประเทศไทยแบบนี้แม้ต่างประเทศที่ได้รับภัยพิบัติต่างๆประเทศเฮาก็บ่ใจนิ่งนอนใจนะผู้ใจบุญทั้งนั้นผู้ใจบุญทั้งหลายกับพยายามสร้างความดีสร้างบุญกุศลนี่แหละเบื้องลึกของจิตใจจิตได้สำนึกของแต่ละคนนั้นเป็นแบบนั้นนะแต่บางทีเราลืมพิจารณาชีวิตไปลืมพิจารณาตัวเก่าไปว่าชีวิตตัวเก่านั้นนะในแต่ละวันน่ะผ่านไปแล้วผ่านไปเล่าเนี่ยเหลือเวลาเต้าได้ศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังเป็นแบบนั้นจริงๆยิ่งเวลาเหลือน้อยใครมาอู้เป็นประจำนะถึงวันน่ะย้ำมือสลายย้ำมือสถานว่าจะไปประมาทในชีวิตเหลือกี่วันบอกหูนะยิ่งอายุนักขึ้นเท่าไหร่เวลานี่มันมีค่ายิ่งกว่าทองคำหลายเท่านักบาทละ 50,000 ก็ดีบาทละ100,000 ก็ดีแต่บาทเท่าเวลาที่เสียไปอย่างสมมุติว่าเหลือเวลาวันหนึ่งเหลือเวลาอาทิตย์เดียวเนี่ยจะต้องจากโลกนี้ไปจะตั้งคำถามทำศรัทธาค่ำคืนวันนี้ว่าศรัทธาจะทำอันอย่างดีที่สุดเหลือเวลา7 วันเนี่ยลองกึศพอศรัทธาถ้าเหลือเวลา7 วันจะต้องจากโลกนี้ไปแน่แท้ศรัทธาพร้อมหรือยังศรัทธาพร้อมหรือยังทำใจได้ก่อนเนี่ยแต่สำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรมผู้ที่มีธรรมะผู้ที่ปฏิบัติธรรมผู้ที่มีธรรมะเปิ้นบ่ได้ภาวะพะวงเรื่องมรณะภัยที่รออยู่เบื้องหน้านะภาวะพะวงก็เวลาที่มีอยู่นี่ว่าจะทำอย่างไรได้คือมีกล้าที่สุดต้องที่จะดีได้อย่างที่อุสดาฟังว่าเหลือ7 วันเนี่ยถ้าเกิดว่ามรณะภัยรออยู่เบื้องหน้าเป็นแน่แท้ศรัทธานี้จะได้ก็เวลา7 วันเนี่ยแต่ละวันนี่จีรากาเท่าไหร่จีรากาละวันเท่าไหร่เหลือ7 วันศรัทธาลองคิดวันหนึ่งเป็น7 วันเนี่ยศรัทธาจะตีรากาเท่าไหร่แล้วจะทำจะได้ดีคือมีกล้าที่สุดถ้าทำแบบนี้ศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังเนี่ยหลายคนนักบัตรประมาทวางแผนชีวิตไว้จัดดีวางโครงการไว้เป็นอย่างแต่บางครั้งมันจะเป็นตามนั้นสักคำเนี่ยศรัทธาสาธุชนแล้วความเสียใจเกิดขึ้นปุ๊บความทุกข์ก็เกิดขึ้นมาโดยทันทีเนี่ยญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังถ้าเราเข้าใจธรรมะมีธรรมะเอาสร้างหูว่าทุกอย่างบัดเที่ยงความเบาก็เกิดขึ้นวันนักกันน้อยเกิดขึ้นภายในห้วงหัวใจแม้ความเปลี่ยนแปลงของทรัพย์สมบัติอาจจะบ่เหมือนภายบางคนอาจจะไม่มาเต้ากันเพราะรหัสกรรม
รหัสกรรมนี่มีถึงกรรมดีและกรรมบดี ถ้ารหัสกรรมดีเนี่ยเคยฮื้อตานมาเป็นต้นหลายภพหลายชาติชาตินี้บ่ต้องกลัวนะความอดอยากบ่มีเป็นแน่แท้บางคนมีแล้วมีเล่าเอาง่ายๆว่าแค่น้ำเมี่ยงน้ำชาน้ำเมี่ยงใบแก่เนี่ยก็น้ำมะนาวใส่น้ำตาลเหียนะเป็นเงินเป็นคำกินบ่เสี่ยงใจบ่เสี่ยงใครจะไปคิดได้ก่อนหน้านั้นมันจะมีหลาย10 ปีก่อนนั้นบ่มีมาทีหลังมาคนๆเรื่องคิดค้นเรื่องที่บ่ได้เป็นเงินเป็นคำเก็บนั่งอยู่บ่ได้กับเงินไหลเข้ามามันไม่ใช่เหมือนกันซะนะมันเป็นไปได้ยังไงแล้วตราเนี่ยแบรนด์ของเปิ้นตาของเปิ้นมาซื้อไปขายแล้วทำอันใหม่กับยังเก่านะแต่ชื่อใหม่มาได้ในนั้นอย่างเก่านะอันเนี้ยตรามาได้แต่ข้างในนั้นอย่างเก่าเนี่ยตรานี่มีความหมายนะคนเมืองกาญนะอยู่ที่ตาของคนนี่นะอยู่ที่ตราของคนอยู่คือความดีไงความดีความชั่วนี่คือตราของคนอย่างอาหารต่างๆอย่างปลากระป๋องเป็นต้นเป็นตราของมันเป็นอย่างไปแต่ต่างในนี่รสจะดีบ่ดีต้องพิสูจน์โดยตัวเขาคนเมืองกาญดีบ่ดีเนี่ยถ้าบ่ได้อยู่ใกล้ก็บอกฮู้ว่าเป็นคนอย่างไรยิ่งภายในครอบครัวฮู้จักกันดีสามีภรรยาก็ดีพ่อแม่ก็ดีลูกเต้าก็ดีเป็นอย่างไรทุกคนฮู้ดีเพราะอยู่ใกล้กันแต่อยู่ไกลออกไปเนี่ยเรากันเวลาเนี่ยเครื่องกาของชีวิตจะยมศรัทธาเนี่ยอย่างบอกตะกี้ว่าถ้าเรือน7 วันศรัทธาถ้าเรือน7 วันเนี่ยจะต้องจากโลกนี้ไปแล้วภายใน7 วันนี้มีศรัทธาตีลากาเท่าใดตีลากาแต่ละวันเลย7 วันเนี่ยศรัทธาจะทำมันอย่างดีเบื้องต้นเพิ่นคือเวลาเหลือ7 วันเนี่ยแต่หารู้ไหมตอนนี้แต่ละคนบอกโหว่าจะมาถึงเมื่อใดความตายรออยู่เบื้องหน้าชีวิตยังมีลงเหลือตอนนี้เวลาเหลือ7 วันเนี่ยจะเงี้ยอย่างไรดีถ้าเป็นแบบนี้ศรัทธาลองกึดพอเพราะฉะนั้นเวลามันมีค่าอย่างน้อยจะไปฮื้อหายใจทิ้นหายใจคว้างพอลมหายใจกำเดียวเนี่ยพุทธเจ้าบอกมีอานิสงส์มหาศาลขนาดนี้แค่ลมเข้าลมออกมาได้พอสักกรรมบดีหรือคนเจ้าทำมาตั้งแต่ออกจากคัพพะมันดาจัดตรงแม่มาแต่ไหนแต่ไรมาแล้วถึงบอกชีวิตมันกำเดียวสักทีแล้วคนจากไปแล้วเหลือก็ความดีและความชั่วที่ตราบอกไว้นะศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังนะอย่างที่เพิ่นว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรีชั่วดีเป็นตราเนี่ยตราของคนอยู่ที่ชั่วกับดีศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังอย่าบอกตะกี้นะปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรีชั่วดีเป็นตราเนี่ยความชั่วเพราะความดีเป็นตราของมนุษย์ใครจะดีจะชั่วเนี่ยเอาอย่างพระสงฆ์องค์พระเจ้าที่ดังจนถึงประเด็นนี้แม้บ่ได้หันตัวอย่างเนี่ยอย่างครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นหลวงปู่ครูบาเจ้าศรีวิจัยสาธุชนทั้งผู้ฟังอย่างสมเด็จพระพุทธาจารย์โตเนี่ยสมัยรัชกาลที่1ปุราขึ้นพอแล้วถึงวันนี้ยังฮูบยังมีอยู่มือเหนือล้านนากับบ่แป๊ะเมืองไหนครูบาศรีวิจัยสร้างสนั่นปั่นฟื้นสะเทือนไปทั่วล่าเมืองกันชื่อเสียงกระจรกระจายไปกู้ที่เมืองกันไปมาเมืองเหนือมูเจ้าครูบาศรีวิจัยผู้นั้นจะมาถึงภาคเหนือเต็มที่นะสำหรับพระพุทธศาสนาสำหรับคนนั้นถือเจ้าพุทธเนี่ยศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังเนี่ยอันนี้ชั่วดีเป็นตราจะยมศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังแล้วชีวิตของศรัทธาเล่าเจ้าอย่างเป็นตราก็ชีวิตนี้ถ้าจากโลกนี้ไปแล้วไม่ใช่จับไปเฉยๆศรัทธาถ้าจากโลกนี้ไปแล้วความดีก็ความบดีนั่นจะเป็นเงาทิศตามเอาใครช่วยมาได้แล้วตอนนี้ถ้ามีปืนฝูงมีพ่อแม่ก็ดีมีลูกมีหลานอาจจะช่วยอุดหนุนเตือนแต้มว่ามีเข้าเพิ่นจะเอาเข้ามาเฮือมีนี่มันแต่ถึงเวลาหลังความตายแล้วหมดสิว่ามีภัยช่วยภัยได้แล้วอัตตาหิอัตตาโนนาโถนี่ปรากฏชัดเจนว่าทำดีมาเท่าใดทำชั่วมาเท่าใดจะเป็นเครื่องบ่งบอกทันทีจะยมศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังเนี่ยเพราะฉะนั้นศรัทธาอย่าได้ประมาทชีวิตเลยญาติดีมีโจทย์จะได้ก็ทำพยายามสร้างความดีด้วยว่าต้องลงทุนอย่างนั้นก่อนนอนนี่แหละ
นะนอนรับไปอะแต่พอลมหายใจไปโดยให้ม้อยรับไปเลยอันนั้นแหละดีที่สุดจะได้รับสนิทจะได้สบายสบายนี่แหละความดีที่ง่ายที่สุดของทุกๆคืนเพราะทุกคนมีทุกคืนอยู่แล้ว ถ้ามีลมหายใจแล้วทุกคืนอย่างที่บอกตะกี้ว่าถ้าเกินเหลือ7 วันนี่จะต้องจากโลกนี้ไปสถานลงไปขึ้นว่าจะทำมันอย่างดี จะทำมันอย่างดีถ้าเหลือ7 วันแล้วถ้าถามว่า7 วันมีกล้าก่อนแต่เพื่อนจะเอาเงินมาฮึบ10,000 ล้านเนี่ยศรัทธาอย่างนี้อย่างไรศรัทธาซื้อมาได้แล้วมีเงิน100,000 ล้านซื้อต่อ7 วันนี่มาได้หมดแล้วเหลือ7 วันเนี่ยศรัทธาจะทำอันเนี้ยศรัทธาจะทำจะได้ดีเหลือ7 วันเนี่ยเพราะฉะนั้นเงินคำต่างๆจะหมดกล้าแล้วตอนนี้เพราะเพื่อนฮึบเหลือเวลา7 วันนี่ศรัทธาอันนี้สมมุติฮึบฟังทุกคนก็บอกหูว่าชีวิตจะเหลือกี่วันยิ่งอายุนักขึ้นเท่าใดผู้ป่วยติดเตียงวันนั้นโทรมาเพราะว่าท่านอาจารย์ตอนนี้แม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงเสร็จแล้วบนบอกว่าอย่าได้ทุกข์ใจเนอะบอกแม่อย่าได้ทุกข์ใจแม่จะติดเตียงจะได้กดดันแต่ใจแม่ความคิดของแม่ต่างหากที่บ่ได้ติดเตียงเลยบอกว่าติดเตียงจะได้ท่านอาจารย์ร่างกายของแม่อาจจะพยุงเพราะว่าใจมาเมินแล้วไง70 กว่าปีจะ80แล้วบอกว่าแต่จิตใจนั่นไงมันไม่ใช่ติดเตียงถ้าร่างกายติดเตียงหมดที่สุดแล้วถ้าทั้ง4นี่มันไปไม่ได้จิตนี้ไม่ได้ติดเตียงจะต้องออกจากร่างกายไปแล้วจะฮึบเปิ้นไปที่ไหนต่างกันสาธุชนทั้งผู้ฟังน่าขึ้นขนาดนั้นเอาจะเนี่ยอย่างใดดีนะเนี่ยต่างคนต่างฟังทำความดีอย่างบอกตะกี้ว่าครูบาเจ้าศรีวิจัยหลวงปู่ครูบาเจ้าสินธรรมอายุแค่60 ปีแต่ชื่อเสียงกระจองกระจายมาจนถึงทุกวันนี้เราอ่อนเกิดขึ้นมาใหม่ปุ๊บได้ยินพ่อแม่อูฟังแล้วแม่จะไปไหนจะอันนี้หู้ผายอันนี้เรียนผายเรียนครูบาเจ้าศรีวิจัยครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นผายเป็นตู้เจ้าเป็นเมื่อใดเมื่อมาแล้วนี่อันนี้คือความดีบ่มีที่สิ้นสุดญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังไปภาคกลางแล้วเนี่ยอย่างภาคใต้เป็นหลวงปู่ทวดมีจุดหนึ่งสมัยอยุธยาพวกนั้นหลวงปู่ทวดนะสมัยพระเจ้าอุทุมพรพวกนั้นสมัยนั้นเมืองลังกานี่มาพิสูจน์ประเทศไทยเนี่ยเอาตัวอาสร84,000 พระธรรมขันธ์มาเนี่ยศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังทดสอบว่าประเทศไทยนี้ความเจริญรุ่งเรืองพุทธศาสนานักปราชญ์น่าจะมีความเชี่ยวชำนาญขนาดไหนเท่าใดบางทีต้องพนันตาหัวเมืองกันด้วยซ้ำสาธุชนทั้งผู้ฟังพอตอนนั้นหลวงปู่ทวดได้เดินทางจากภาคใต้ขึ้นมาสู่เมืองหลวงเมืองอยุธยาสมัยนั้นถ้าจะจำบทพิษเนี่ยสมัยพระเจ้าอุทุมพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังเนี่ยเพิ่นแปลพระไตรปิฎกเอาหัวข้อเนี่ยแม้แต่เพิ่นซ่อนไว้เนี่ยหลวงปู่ยังโหเนี่ยชื่อเสียงกระจรกระจายไปทั่วลามาแก้สถานการณ์คือแผ่นดินไทยได้อย่างวุฒิวิทย์เหมือนกันเนี่ยสาธุชนทั้งผู้ฟังทั้งว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยความดีต่างๆแล้ววันนั้นพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะศรัทธาข้าเจ้าเขาเป็นมิยิงแล้วก็เป็นเจ้าบ้านนี่จะทำความดีถึงขนาดอันยังก็ตามว่าต้องถึงขนาดนั้นแหละว่าต้องไปแข่งไปขี่ม้าแข่งตะวันนะตีกองแข่งฟ้ามาต้องอย่างแล้วเอาใจนี่แหละดูแลจิตใจนี่แหละทำความดีไปเรื่อยๆจะนักจะน้อยไม่ใช่เกี่ยวที่ทำอยู่ก่อนเกี่ยวที่เขาหายใจอยู่ก่อนถึงวันนี้แต่ถ้าหายใจอยู่เขาพอเพิ่นก่อนเนี่ยเอาละสดาลงพอกันนี่แหละเราสนใจและก็หูคูณของลมหายใจที่ช่วยไว้ออกจากคัพพะมารดาออกจากท้องแม่มาก็ต้องหายใจแล้วถ้าลมหายใจบ่มีก็ต้องจบเป็นแน่แท้บ่มาอยู่จนทุกวันนี้ศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังเพราะฉะนั้นอย่าไปทุกข์ใจไผจะว่าไผจะตำหนินินทาไผจะเล่าขวัญก็ดีใจเขาต้องดีใจแต่เพิ่นเล่าขวัญเพิ่นอู้ถึงเนอะอันดีก็บ่ชั่วโมโหนะแต่คนนั้นต้องดีใจเมื่อเพิ่นไปเล่าดีก็เล่าบ่ดีแต่คนนั้นยังมีชีวิตอยู่แม้จากโลกนี้ไปแล้วถ้าเพิ่นเล่าตั้งที่ดีนี่อย่างครูบาศรีวิจัยเป็นต้นภาคอีสานกาภายจะเต้าหลวงปู่มั่น
แม้กระทั่งหลวงปู่เสาซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงปู่มั่นแต่ชื่อเสียงกระจรกระจายหลวงปู่มั่นเปิ้นฮู้จักนักเหลืออาจารย์ของเปิ้นนี่ศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังมันเป็นแบบนั้นนะเมืองเหนือนี่พระเจ้าครูบาเจ้าศรีวิจัยถนนขึ้นโดยสุเทพลองขึ้นก่อน ตอนนี้จังหวัดลำพูนเนี่ยเพิ่นจะแห่เดินเต้สันทีแห่รูปหล่อครูบาศรีวิจัยจากวัดพระพุทธบาทห้วยต้มมาผ่านน้ำแล้วก็มาวัดบ้านปางมาวัดบ้านปางกับมาวัดห้วยละมาห้วยละกับมาวัดบ้านห้องหลวงนี่มาเรื่อยๆมาตังเวียนหนองร่องขึ้นไปจูจอดถึงนครหริพุนชัยว่าพระท่านหริพุนชัยเปิ้นมรณภาพไปเมื่อแล้วเจ้าโลกนี้หันว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเจ้าพุทธเมืองเหนือล้านนาจะยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกนี่ต้องคือศรัทธาเอามาต้องถึงขนาดนั้นเนี่ยพอเป็นคนดีในสังคมเนี่ยสังคมนั้นอยู่เย็นเป็นสุขพอเฮาคนหนึ่งละอย่างศีลธรรมเนี่ยศีลธรรมของเฮาเนี่ยแต่ละวันเนี่ย ความไปหามสตางค์เพิ่นตกเอามาเก็บแล้วแต่เพิ่นจะมาเก็บเอามาในมาใจของเฮาแค่เอี้ยคือดิมหาศาลแล้วไปซื้อข้าวซื้อของที่ร้านเปิ้นนับวันถ้ามีจะไปจ่ายคือถ้าบ่มีบ่เอาเตื้อมันจะพอกขึ้นไปแทนแค่เตี้ยทุกร้านก็สบายแล้วเจ้าของร้านวันนั้นปะเจ้าของร้านคนนึงนะนั่งโอ้เพิ่นว่าโอ้ท่านอาจารย์มาเล่าให้ฟังนะนี่แหละมันเป็นปัญหาเรื่องจิตใจเรื่องความเป็นอยู่เรื่องศีลเรื่องธรรมทั้งนั้นประเทศไทยเหมือนกันศรัทธาถ้าทางรัฐบาลเน้นเรื่องคุณธรรมศีลธรรมจะได้ขึ้นละอ่อนฝังในสมองในจิตใจของนักเรียนตั้งแต่ประถมอนุบาลไปเลยขึ้นมาก็ภายที่สอนเก่งเรื่องคุณธรรมศีลธรรมเอาแล้วคนนี้ยกย่องเป็นพิเศษเป็นครูพิเศษที่สอนคุณธรรมศีลธรรมในโรงเรียนได้และสอนไม่ใช่อย่างเดียวทำตัวอย่างให้นักเรียนหารอันเนี้ยละอ่อนจะมีคุณค่าต่อแผ่นดินประเทศไทยตอนนี้เหมือนกันต่างประเทศเปิ้นกันอย่างเริ่มแล้วตอนนี้เพราะอย่างเพราะสงครามเกิดขึ้นศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังเมื่อสงครามเกิดขึ้นเนี่ยศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังนะเมื่อสงครามเกิดขึ้นเนี่ยจะอยู่ได้อย่างไรอาหารจะเริ่มอดอยากแล้วศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังลองคิดคือดีแล้วหลายคนเนี่ยวันนั้นที่วัดป่าถ้ำวัวสุญญตาต่างประเทศหลายๆประเทศกำลังเข้ามาปฏิบัติธรรมบางทีเป็นเศรษฐีง่ายนะเพิ่นยังตกอยู่มันมานั่งปฏิบัติธรรมมานั่งนุ่งขาวเดรัสเซียเหมือนกันนะกำลังเดินทางมาเนี่ยคนที่มีเงินมีสตุ้งสตังค์เป็นพ่อเศรษฐีแม่เศรษฐีพากันเดินทางมาปฏิบัติธรรมความสุขอยู่ที่การปฏิบัติธรรมว่ามีเงินนะยังตกอยู่มีทรัพย์สมบัตินักตกอยู่กำลังแห่กันจะเข้ามาประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยพ่อยังมีพระพุทธศาสนาเป็นที่คัดกราวกล่อมเป็นบาดฐานของประเทศชาติพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกตอนที่เพิ่นจะปรินิพพานบอกพระอานนท์ไว้อานนท์บ่ต้องเป็นห่วงหลังจากพุทธปรินิพพานไปแล้วจะมีพระมหากษัตริย์ศาสนูปถัมภกยกพระพุทธศาสนาทุกสมัยไปแล้วมามองถึงวันนี้ศรัทธาณปัจจุบันนี้วันนี้เป็นต้นประเทศไหนมีพระมหากษัตริย์ที่ศาสนูปถัมภกยกพระพุทธศาสนาในโลกนี้เหลือกี่ประเทศที่มีพระมหากษัตริย์มีก็ประเทศไทยท่านศรัทธาแล้วประเทศภูฏานมีประชากรกี่หมื่นกี่แสนมาถึงล้านน่าจะเป็นประมาณนั้นนะศรัทธาแล้วราชาจิมมี่ก็มาประเทศไทยนะเคารพรักพระเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างยิ่งพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9พระราชนกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันนี้ญาติโยมศรัทธาเนี่ยญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังเหลือประเทศไทยเนี่ยที่มีพระมหากษัตริย์ศาสนูปถัมภกมีพระสงฆ์เต็มบ้านเต็มเมืองข่าววันนั้นศรัทธาโทรมาข่าวพระสงฆ์ออกข่าวอันนั้นข่าวที่ออกมาเนี่ยศรัทธาจะไปสนใจสิ่งที่บดี คือสนใจสิ่งที่ดีงามคือนึกสิ่งที่ดีงาม
ว่าใจว่าพระสงฆ์ในประเทศไทยนี่เสียหายหมดมีที่ไหนถ้าเสียงศาสนาไปบ่รอดแล้วไปบ่ถึงแล้วนี่จะเหลือ2,000 กว่าปีศาสนาจะต้องส่งกันเป็นทอดไปเหลือ2,000 กว่าปี 2,400 กว่าปีที่จะครบ 5,000 ประวัติศาสตร์พุทธองค์บอกแล้วว่าจะมีพระมหากษัตริย์ศาสนูปถัมภกยกพระพุทธศาสนาทุกสมัยไปอานนท์หลังจากพุทธปรินิพพานไปแล้วแม้ถึงวันนี้เหมือนกันประเทศไทยตั้งแต่รัชกาลที่1ถึงที่10เนี่ยนะศาสนูปถัมภกยกพระพุทธศาสนาทุกสมัยอยุธยาก็เหมือนกันนะแต่ละสมัยอย่างที่บอกตะกี้พระเจ้าอุทุมพรเนี่ยสมัยพระเจ้าอุทุมพรเนี่ยสมเด็จพุทธจารย์โตสมเด็จหลวงปู่ทวดสมเด็จวัดพระโคหลวงปู่ทวดที่ปัตตานีพุ่นเดินตามขึ้นมาลองตึกมาช่วยแปลพระไตรปิฎกเอาอักษรเป็นตัวทองคำเป็นตัวเนี่ยมาเรียงให้ถูกให้ดีนะสมัยก่อนพระเจ้าอุทุมพรกับพระนเรศวรเนี่ยไปเป็นเฉลยศึกพม่าพุ่นพระนเรศวรพระองค์ดำเนี่ยน้องพุ่นชื่อพระเอกาทศรสนะน้องของพระนเรศวรนะพี่ขึ้นพระนางสุพรรณกัลยาล้วนแต่นับถือพระพุทธศาสนาแต่ช่วยประเทศชาติไว้ป้องกันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ป้องกันไว้เป็นอย่างดีซะท่านพระนเรศวรเนี่ยเอามาเทนคันชองหรือสมเด็จพระวรรณรัตน์เพิ่นอยู่พม่าพ้นตัวมานะบุญเก่าจะสร้างมาด้วยกันมาเป็นที่ปรึกษาก็พระมหากษัตริย์เอาพระสงฆ์มาเป็นที่ปรึกษาการจะบริหารจัดการประเทศชาติอย่างนี้จะได้ให้มีคุณธรรมศีลธรรมประเทศชาติจะได้อยู่รอดปลอดภัยศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังอันยังจะก้าวคุณธรรมศีลธรรมถึงวันนี้ต้องรอจะรอให้ปีไหนก็บอกน่าตั้งความหวังไว้สำหรับผู้ที่มีคุณธรรมศีลธรรมว่าใหญ่ฮึผู้นำเอาคุณธรรมศีลธรรมบรรจุลงไปในสมองของเราอ่อนที่เกิดมาเอาวิชาคุณธรรมศีลธรรมเนี่ยบรรจุลงไปในสมองเราอ่อนที่เกิดมาในยุคปัจจุบันเนี่ยต่อไปประเทศชาติจะได้อยู่เย็นเป็นสุขวิชาพุทธศาสนาหรือวิชาศีลธรรมวิชาคุณธรรมหายจากประเทศไทยไปหลายสิบปีแล้วจะยมศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังยิ่งปัจจุบันนี้ความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นศรัทธาลงขึ้นเนี่ยอันยังจะก้าวถ้าคุณธรรมความเจริญขนาดไหนก็ตามความทุกข์ย่อมมีอยู่ดีอย่างประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศไทยก็ถือว่าบันเดอร์เพิ่งก็บอกว่าประเทศไทยกำลังพัฒนาแต่ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยถ้าพัฒนาแล้วความทุกข์ถ้าจะบ่มีแล้วก็ขึ้นแบบนั้นแต่ก่อนจะมาคือว่าประเทศที่พัฒนาแล้วความทุกข์ถ้าจะบ่มีเนาะประชาชนแต่ปรากฏว่ายิ่งทุกข์เหลือประเทศไทยซ้ำอย่างถึงวันเนี่ยต่างประเทศเพิ่นเอาบางประเทศโรยแต่บ้างมีสีสุขแต่ประชาชนนะก็ยังทุกข์มีอยู่มาน้อยเหมือนกันแล้วความทุกข์จะหายไปได้ก่อนความทุกข์มันมีกู้กับโลกนี้อยู่แล้วศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังความทุกข์มันกู้กับโลกนี่แหละกู้กับทุกคนเกิดมาก็ต้องทุกข์แล้วแต่เราจะต้องยอมรับความเป็นจริงและหูจักเพิ่นและอยู่กับความทุกข์คือได้อันดับแรกคนเกิดมาจากคัพพะมารดาต้องแม่ออกมาทุกข์ตรงทันทีเลยคือความหิวอย่างน้อยเราอ่อนเกิดมาจะต้องหิวนมนะถ้าบ่กินนมไว้ว่าจบละถ้าบ่กินสักอย่างเนี่ยกินนมน่ะต้องมีลมหายใจลมหายใจเป็นเครื่องหมายของชีวิตทุกชีวิตศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังที่ฟังค่ำคืนนี้มันลมหายใจเป็นเครื่องหมายของทุกคนลมหายใจเป็นเครื่องหมายการมีชีวิตอยู่ของทุกคนแม้จะเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็เหมือนกันลมหายใจเป็นเครื่องหมายของผู้ทุกคนนะมีชีวิตอยู่บ่มีชีวิตลมหายใจเป็นเครื่องหมายเป็นแน่แท้ตราบใดลมหายใจหมดแล้วอย่าไปหวังเลยว่าชีวิตจะอยู่ต่อได้มันบ่ได้แล้วสักทีเพราะฉะนั้นหมอต้องปั๊มหัวใจบันที่อาตมาไปพอก่อนอาตมาก็อยู่โรงพยาบาลครั้งหนึ่งเหมือนกันมีสามเณรตนหนึ่งมามรณภาพต่อหน้าต่อตาจากจังหวัดลำปางนะจำได้หลายสิบปีก่อนพ้นแล้วนะหลายสิบปีกว่าพ้นแล้ว
คิดว่าน่าจะบ่ต่ำกว่า30 กว่า31 ปีพวกน่ะแล้วเดินทางเข้ามาแต่พ่อแม่เป็นกับมาตัวนั้นนะหมอเอาเข้ามานอนบนเตียงเอาเข้าในที่สุดมรณภาพในวันนั้นที่เข้ามาแล้วพอจะไปฮู้เล่าว่าจะมรณภาพในวันนั้นต้องเกิดสะดาต่อหน้าต่อตาแต่เนี่ยสาธุชนทั้งผู้ฟังลองคิดเป็นแบบนั้นเนี่ยเป็นพระแต่เป็นสามเณรน่ะศรัทธาชีวิตบ่เที่ยงเลยมานั่งอาตมานั่งคือโอ้เนี่ยที่ตึกทรงน่ะศรัทธาตอนนี้ตึกทรงวันนั้นไปเมื่อต้นปีที่แล้วนะไปเนี่ยอย่างบ่เป็นมันเคยไปเมื่อแล้วมันเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงหมดเลยศรัทธาไปนั่งอยู่นั้นบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวสักอย่างน่ะพ่อบ่เคยเข้าไปเมื่อล่ะเพิ่นไปเอาบัตรชูอย่าได้เป็นอย่าได้บ่ฮู้ไปตรวจพอไปพอร่างกายเป็นอย่าได้พ่อเพิ่นว่าพออยู่ได้ท่านพออยู่ได้แต่มากระปิกมาพออยู่ได้ก็อยู่ได้เท่าประเดี๋ยวนี้แหละศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังเนี่ยทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงถ้ายอมรับได้ญาติโยมศรัทธาเพราะฉะนั้นศรัทธาจะต้องยอมรับถึงวันเนี้ยยิ่งศรัทธาถ้าหูจักธรรมะแล้วพยายามให้มีธรรมะอย่างที่เคยฟังนะหูธรรมะแล้วถ้าบอกมีธรรมะกับอิทจะเน้นเป็นประจำวันนั้นศรัทธามานั่งว่าหูธรรมะแล้วมีธรรมะอย่างไรท่านหูธรรมะแล้วนึกว่ามีธรรมะมาใจการประจายบอกว่า ประจายบอกหูธรรมะนี่ไม่ใช่มีธรรมะนะบอกหูต่ำลาหูตามที่ฟังมาแต่ธรรมะบ่มีอย่างเฮาหูจะเข้าน้ำเข้าป่าอาหารเนี่ยมีไปแล้วหูแต่ถ้าบ่มีถ้าหิวเข้ามาเนี่ยได้บ่มีเข้ากินนะหูจะเข้านะแต่บ่มีนี่จะตุกก่อนสดาหูจะเข้าหูจักอาหารนี่พักไม่ใส่เกลือหูจักแต่บ่มีหูจักแต่บ่มีศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังหูแล้วถ้ามีแล้วแน่นอนเมื่อวันหนึ่งในความหิวต้องมีเป็นแน่แท้ความทุกข์จะเกิดขึ้นจากความหิวความทุกข์เนี่ยจะเต้าความหิวเป็นทุกข์อย่างยิ่งเมื่อความหิวเกิดขึ้นมาถ้ามีข้าวกินข้าวมีอาหารกินอาหารได้พอหูจักอันนี้ดีกินอันนี้ไม่ดีกินเนี่ยอันนี้มาจากปัญญาทั้งนั้นเราอ่อนถึงวันนี้น่าสงสารแค่ไหนขนาดวันนั้นบอกมันสงสารยิ่งอย่างถ้าใจเย็นๆสงสารเกิดมายุคปัจจุบันนี้นะว่ามีแต่สิ่งแวดล้อมที่เสียเพื่อนฝูงป้องปาไปเพื่อนฝูงกับเพื่อนต่อกันไปเนี่ยปาไปที่บ่ถูกบ่ต้องบ่ดีบางอย่างเนี่ยน่าสงสารมาได้ศึกษาเรียนรู้คุณธรรมศีลธรรมที่จะบรรจุลงในสมองในหัวใจถ้าเมื่อใดเราอ่อนเกิดมาโดนบรรจุศีลธรรมเข้ามาในหัวใจพ่อแม่วางใจได้เลยพ่อแม่วางใจได้เลยว่าลูกคนนั้นอย่างน้อยที่สุดจะต้องนึกถึงพ่อแม่เป็นแน่แท้จะต้องมีคุณธรรมบรรณากันน้อยนะจะต้องมีคุณธรรมเกิดขึ้นในสังคมนี่ก็ถ้าเราอ่อนได้บรรจุวิชาคุณธรรมศีลธรรมในสมองในหัวใจนะเกินไปได้ไปเป็นข้าราชการก็จะได้เป็นข้าราชการที่ดีเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญคนหนึ่งในสังคมเป็นบุคคลที่มีคุณภาพเป็นบุคคลที่ซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยบริหารราชการแผ่นดินก็ดีก็มีคุณค่าต่อแผ่นดินมหาศาลเพราะมีคุณธรรมศีลธรรมเนี่ยศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังต้องกึศและศรัทธาเนี่ยเอายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเอามาอยากคือสามีเป็นคนที่มีศีลมีธรรมหรือเอามาอยากได้ภรรยาที่มีศีลมีธรรมหรือถ้าเป็นละอ่อนขึ้นมาจะต้องมีครอบครัวลองขึ้นแล้วอยากได้พ่อแม่มีคุณถ้าลูกเนี่ยเพื่อมีคุณธรรมศีลธรรมพ่อแม่ถ้ามีคุณธรรมศีลธรรมความสุขในครอบครัวจะเกิดขึ้นขนาดไหนปานใดนะขนาดไหนลองขึ้นศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังแค่คุณธรรมศีลธรรมนี่แหละบรรจุลงไปในสมองเราอ่อนตั้งแต่ปฐมตั้งแต่อนุบาลเลยแหละมีความจำเป็นมีความสำคัญต่อชาติของแผ่นดินเนี่ยถ้าทุกคนทุกหน่วยงานท
ถ้าขาดคุณธรรมศีลธรรมศรัทธาเอาเถอะประเทศใดประเทศนั้นอย่างตึงวันนี้ศรัทธากับฟังข่าวโหอยู่เนี่ยแต่ละประเทศลดราคาฟังกันเพราะขาดคุณธรรมขาดความเมตตาขาดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ศรัทธาต้องกึดอันอย่างจะเต้าความทุกข์ก็ย่อมเกิดขึ้นตลอดเวลาเนี่ยศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังกึดสังคมมันต้องการแบบนั้นเนี่ยประเทศไทยตอนนี้ก็อยู่ไปแบบนี้แหละทำไปทำหน้าที่ยิ่งหน้าที่พลเมืองของแผ่นดินสยามแผ่นดินไทยนี้มีความจำเป็นต้องละอ่อนต้องเนียนต้องมั่วเอาจะอยู่ประเทศไทยเนี่ยเอาเกิดมาเป็นบุคคลในแผ่นดินไทยเนี่ยเขาจะทำหน้าที่อย่างไรเอาถ้าประเด็นเนี่ยวัยรุ่นก็ดีละอ่อนก็ดีหรือคนอายุ30ที่มีลูกกำลังจะต้องส่งเข้าเรียนเนี่ยต้องไปทำนะวิชาคุณธรรมวิชาศีลธรรมมีก่อครูนี่ขอเอาวิชาศีลธรรมคุณธรรมบรรจุลงในสมองลูกเฮาตัวเนอนะถ้าเพิ่นบรรจุลงไปคือนี่ศรัทธาบ่ต้องผิดห่วงนะอย่างน้อยก็ได้50-60%ก็อย่างดีเป็นแบบนั้นศรัทธาคุณธรรมศีลธรรมมีกล้าสำหรับทุกครอบครัวในโลกนี้ทุกหย่อมย่าในโลกนี้เพราะว่าจะอยู่มุมไหนของโลกเป็นแบบนั้นแต่ละที่แต่ละแห่งมีความต้องการความสุขเรียกความทุกข์เนี่ยความสุขจะเกิดขึ้นอย่างไรต้องสังคมจะอยู่เย็นเป็นสุขอย่างนี้อย่างไรดีอย่างในครอบครัวของศรัทธาเนี่ยสังคมประเทศมันกว้างเอาแค่ครอบครัวเดียวนี่แหละถ้าสามีภรรยามีคุณธรรมศีลธรรมเสมอการเท่ากันเนี่ยศรัทธาลองวาดภาพขึ้นมาวันนั้นนิยมมาหาเพราะว่าสามีนี่ขี้เหล้าเมายาท่านอาจารย์บอกใจยิงเด้บอกหุ้นเงี้ยจะได้เนี่ยบอกต้องเงี้ยอย่างสักอย่างขอตัวเก่านะเป็นคนดีเอาแล้ววันเตื้อมันเป็นกรรมน่าสงสารมันเตื้อคนขี้เหล้าน่าสงสารมันเอาชนะใจตัวเก่ามาได้แล้วทำร้ายร่างกายตัวเก่าอยู่ตลอดเวลายิ่งยาเสพติดถึงวันนี้ระบาดไปทั่วพ่อแม่บอกจะโทรมาหาเนี่ยโทรมาเข้ามาอู้จ่าก็เลยบอกอธิบายเพื่อนฟังเนี่ยยุคปัจจุบันนี้เป็นแบบนั้นฉะนั้นเนี่ยเลยจึงบอกว่าถ้าวิชาคุณธรรมศีลธรรมบรรจุลงไปในสมองของเราอ่อนฝากไว้ศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังเลยอยากจะฝากไว้ทุกคนนะพ่อแม่เหมือนกันนะจะได้กับฝากไว้เพราะว่าเบื้องต้นพ่อแม่เนี่ยเป็นบุคคลที่อยู่ใกล้ที่สุดกับลูกเต้านะตั้งแต่เจ้ามาแล้วถ้าพ่อแม่หันพ่อแม่นั่งไหว้พระเอาเข้าไปถวายพระพุทธเนี่ยก็จะถามนะถ้าพ่อแม่มีความรู้ความเข้าใจตั้งแต่เราอ่อนขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่บรรจุได้โดนบรรจุตั้งแต่น้อยขึ้นมาเนี่ยพ่อแม่สามารถจะอธิบายให้ลูกได้แต่ถ้าไม่ได้บรรจุวิชาพุทธศาสนาในสมองตั้งแต่เราอ่อนมาปูนยากถวายเขาพระพุทธถวายยี่หยางนี่พุทธลูกมันกินได้ก่อนนี่สาธุชนทั้งผู้ฟังคำตอบจะแต่งมาเข้ามาแบบนี้แต่ถ้าถามว่าถวายยี่หยางเนี่ยวันนั้นโยมก็ถามเป็นอนุสติคือหยางท่านอาจารย์เพราะว่าอนุสติก็คือที่ระลึกของใจที่อยู่ของใจพุทโธเนี่ยผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแค่นึกถึงพุทธรูปอยู่บนหิ้งนะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพุทโธเนี่ยแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานปัจจตสรุปเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธะได้อย่างไรจะนำบุญญาศาสตร์โลกนี้ข้ามวัฏสงสารได้อย่างไรวัฏสงสารนี้มันยาวไกลแค่ไหนการดานขนาดไหนธุระการดานขนาดไหนงานศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังยังศรัทธาจากขี่เหือสมัยก่อนมันใจเหืออย่างถึงวันนี้ต้องพายเหือเนี่ยเกิดพายุเกิดจระเข้อยู่ในกลางทะเลแล้วเนี่ยอย่างสภาพอย่างจะเดินตามบกเนี่ยถนนบดีเนี่ยขึ้นเขาลงห้วยเป็นต้นอันตรายขนาดเนี่ยศรัทธาสาธุชนยิ่งวัฏสงสารของชีวิตต้องเวียนว่ายตายเกิดตายเกิดหายกับปฏิเสธมาได้แล้วชาติไหนจะปฏิเสธศาสนาไหนปฏิเสธไปเถอะแต่ทุกคนต้องตกอยู่ในสภาพนี้ทุกคนตกอยู่ในสภาพที่ความบาดเตี้ยงแต่จะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี้แหละมีบ่พ้นนี่แหละ
จะออกพ้นได้พระพุทธเจ้าเจอแผนที่ค้นพบสัจธรรมเพื่อจะให้มวลมนุษยชาติในโลกนี้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาสากลไม่ใช่เฉพาะเจาะจงประเทศนั้นประเทศนี้ไม่ใช่เจาะจงเฉพาะประเทศไทยพระเจ้าจึงบอกอาการลิโกไม่ใช่จำกัดเวลานะศาสนาพุทธเดินเข้ามานะเอหิปัสสิโกโอปนัญญิโกศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังลองเข้ามาพิสูจน์พอเตอร์มาได้กิจการหรือผ่านนะเอาทุกคนเข้ามาพิสูจน์อย่างความหิวมันเกิดขึ้นเนี่ยหิวข้าวนะหิวยังไงต้องมันหิวเนี่ยเรามาพิสูจน์เรากินข้าวนี่บ่นี่ข้าวนึ่งนะข้าวกอขอนะนี่อันนี้ข้าวหอมมะลินะข้าวเจ้าเนอชอบอันใดลองกินพอความหิวมันจะหายไปกว่าจ้าลองพิจารณาถ้าความหิวมันหายแล้วอันอย่างจะเกิดขึ้นนะความหิวมันหายไปแล้วความสุขจะเกิดขึ้นในร่างกายเมื่อร่างกายบ่ทรมานเวทนาบ่มีจิตใจมันก็จะเบิกบานไปโดยเพราะอาศัยร่างกายเป็นเครื่องอยู่เนี่ยศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังและอู้กันแบบนี้แหละอู้ศรัทธาเนี่ยค่ำคืนวันนี้มาพบปะกันอู้กับคณะศรัทธาเป็นห่วงทุกคนทุกชีวิตญาติโยมศรัทธาเวลาไล่มาติ๊กอู้กับศรัทธาก็ไปเรื่อยๆเนี่ยบอกแล้วเวลามารอผ่านชีวิตเป็นของน้อยทุกชราเรียกความแต่ลูกหลานไล่ต้อนเฮาตลอดเวลาเป็นของน้อยแท้ๆศรัทธาจะไปนึกว่าชีวิตอยู่เมินเนอะอย่างที่บอกตะกี้ว่าถ้าเหลือ7 วันเนี่ยใดนี้เนี่ยศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังเพราะฉะนั้นขอศรัทธาสาธุชนจะไปประมาณในชีวิตนี้เพราะทุกชีวิตมีกล้าแม้จะฟังธรรมะคืนนี้ไม่ได้ฟังคืนนี้ก็ตามทุกชีวิตมันมีกล้าหมดกล้าอาจจะต่างกันไปแต่เวลาได้เท่าเดียวกันหมดชีวิตระยะเวลาของชีวิตที่ได้บนโลกนี้อาจจะบ่เท่าบางคนเกิดมาปีเดียวก็ตาย2 ปี3 ปีตายมีหมดไปรุ่นอยู่ก็ตายนะ30 ไปหมดเลยสักยิ่งถึงวันนี้เราอ่อนบักเกินแล้วบางคนตั้งความหวังจัดน่าจะไปเกิดใหม่จะไปเกิดที่ไหนถามวันนั้น อู้กันจะไปเกิดที่ไหนบอกจะมาเกิดในโลกนี้กับท่านอาจารย์ว่าน่ะแล้วหัวจะได้เกิดที่ไหนเกิดทางใดถึงวันนี้เราอ่อนเกิดไม่ใช่มีแล้วเขาไม่ใช่เอาลูกเอาหลานกันแล้วท่านหูได้จะได้วะก็แล้วพอองค์เฮียนแต่ละที่ยุบไปหมดมหารการเนี่ยเราอ่อนไม่มีแล้วอย่างตำบลน้ำดิบมาพวงป่าสังที่จะมาออกรายการที่คืนนี้ที่วัดหนองผาขาวเนี่ยคนเนี้ยออกที่หนองผาขาวว่าจะได้ถ้ามาครูเพิ่นเล่าให้ฟังตำบลน้ำดิบเนี่ย10 กว่าโรงเรียนเนี่ยยุบเหลือโรงเรียนเดียวคือโรงเรียนชุมชนตำบลน้ำดิบเนี่ยเป็นไปได้อย่างไรผู้ที่ถึงวันเนี่ยเลยบอกว่าเนี่ยฮู้ได้จะไหนจะมาเกิดอยู่จะไปเกิดที่ไหนที่เกิดมีละกะอู้กันวันนั้นแต่คราวนี้แหละพ่อต้องทำที่เกิดขึ้นดีๆที่มีเปละ31ที่เนี่ยแต่ที่มนุษย์นี่มันใจของง่ายยากนะถ้าบายภูมินี้ง่ายกำเดียวน่ะสามารถลงไปได้ถ้าจากโลกนี้ไปแล้วแต่ว่าโลกมนุษย์นี่ค่ะบัจเจจะมาง่ายๆมายากเหลือเกินถ้ามาแล้วมีโอกาสได้ทำความดีความชั่วต่อเป็นต่าง3 แพร่ง4 แพร่งเป็นชุมทางของการเกิดว่าอย่าอ่านไปเถอะถ้าสร้างความดีก็จะได้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าสวรรค์6 ชั้นพรหม20 ชั้นถ้าทำบดีก็ลงอบายภูมิ4มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานลองกึดของสถานเมื่อเป็นชุมทางทันทีเลยนะเมืองมนุษย์เขาเนี่ยโลกมนุษย์ญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังเพราะฉะนั้นจะไปประมาทคือมีที่อยู่ของใจอนุสติของใจอย่างบอกตะเกียบเป็นถวายเข้าพระพุทธเนี่ยเราจะทำถวายยิ่งยั้งเนี่ยถ้าบรรจุลงไปเราอ่อนคนแม่คนอายุ30 ปีเป็นต้นถ้าโดนบรรจุสมองลงไปด้วยวิชาคุณธรรมศีลธรรมอย่างประเสริฐเลิศล้ำอย่างละเอียดอ่อนว่าแม่ถวายพระพุทธองค์เพิ่นนี่ปานไปมวลแล้วลูกอันนี้สารลูกเจ้าเป็นอยู่ที่นี่เล่นนึกถึงพระองค์ท่านเพราะพระองค์เป็นผู้ที่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเปิดโลกคือสบายเปิดของที่คว่ำไว้ไงของที่คว่ำไว้
คือคนตาดีได้หารศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังบอกเส้นทางคือแก่คนหลงตังในวัฏสงสารนี้เนี่ยพุทธองค์เนี่ยเพราะฉะนั้นนึกถึงเปิ้นบ่ได้ฌานเปิ้นบ่ได้เสวยแล้วเปิ้นไปนิพพานแล้วแต่มานึกถึงท่านเนี่ยเขามีความสุขถ้าบอกลูกหลานแบบนี้ลูกหลานอย่าอ่านกับแม่แล้วพระองค์ตรัสรู้อย่างป้นไปอยู่ที่วัดถ้าเป็นพ่อใจมียิ่งไปอ่านนี่หนังสือนะเนิ่นเนี่ยจะได้เข้าใจแม่อธิบายนักบ่ได้แม่ฮู้เพียงเต้าอี้แล้วนี่ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังเพิ่นจะหันพ่อแม่ไหว้พระพุทธรูปเพิ่นก็จะไหว้โดยเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนว่าคือทำความชั่วคือทำความดีนะละเว้นความชั่วทำจิตใจคือผ่องใสถ้าอ่อนทำไว้ผ่องใสจะได้พอลมหายใจนั่นกับลูกเฮ้ยถ้าลมหายใจเข้าออกถ้าลมหันจิตมันจะผ่องใสพอจิตบ่ได้กือชั่วกือดีกือหันก็ลมหายใจเข้าออกนี่ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังลูกจะลองไปพิสูจน์พอกันได้คืนนี้ลูกก่อนจะนอนพอกำเนิดพอลมเข้าออกมันเข้าจะได้ออกจากได้นี่ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังเป็นแบบนั้นอย่าโยมเหยเพราะฉะนั้นก็ขอรู้ศรัทธาตั้งหลายลองพิจารณาพอชีวิตนี้มาปกปากันวันนี้เดี๋ยวจะมีข่าวคราวมีงานบุญงานกุศลงานกุศลอันดับแรกก็มาอู้ถึงเรื่องการเตียนเนี่ยหล่อเตรียมพรรษาแต่วันนี้อาตมาได้ไปประชุมที่ลำปางสักครั้งพอติดธุระเหมือนกันก็แบ่งกันไปเนาะก็ครูศิวาสเพิ่นก็เสียมชีวิตลงไปจากโลกนี้ไปสมัยก่อนนั้น10 กว่าปีก่อนเพิ่นเคยโทรเข้ามาทางสถานีวิทยุบ่อยครั้งท่านผู้ฟังรุ่นเก่านี้คงจะจำได้ว่าพ่อครูศิวาสปันวารีถ้าจำบ่ผิดนามสกุลแบบนั้นแต่ก่อนถ้าจำบ่ผิดแต่ว่าก็ได้ไปที่บ้านกองป่าสักไปพบพระครูบาอาจารย์ไล่ตนหลายองค์ต้องขอบคุณท่านอาจารย์มหาท่านอาจารย์กมลไปเนอะพระพุทธบาทตากผ้าร่วมทำบุญไปที่วัดพุทธศิคีรีต้องขอบคุณและเมตตาธรรมเป็นอย่างยิ่งและศรัทธาหลายคนที่ฮู้จักญาติโยมศรัทธาเนี่ยไปพบพระครูบาอาจารย์หลายตนหลายองค์เพิ่นเคยขึ้นไปสมัยก่อนพูนละเนี่ยแต่ว่าเนี่ยก็เลยแบ่งกันไปพอขึ้นสีขาวละกันก็บ่ได้ทางพุ่นก็ดีประชุมทางเพศก็ดีไปเลยครูบาอาจารย์ตัวหนึ่งเพิ่นก็ท่านกันทพภูสถิตไปเนาะไปงานพ่อครูศรีวาสกำเนิดคงเขาจะไปประชุมที่จะมาลำปางมีท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านพระครูชนธรรมพิทักษ์พุ่นตีศพเตินสถาบันธรรมาภิวัตรแม่เมาะลำปางพุ่นนี่ศรัทธาแล้วประชุมตกลงกันในวันที่เสาร์นี้จะหล่อเทียนพรรษาที่สถาบันธรรมาภิวัตรท่านพระอาจารย์สาธิตที่วัดที่พระสงฆ์หรือสำนักสงฆ์ธรรมาภิวัตรไม่เหมาะลำปางวันที่20เดือนมิถุนายน2569 ปีนี้หลังจากหล่อเตียนแล้วก็จะมีการไปถวายเตียนพรรษาที่ทางภาคอีสานปุ้นทางสุรินทร์พ่องอุบลพ่องกาจะมารายละเอียดก็จำไว้พ่องมาได้พ่องขอบไว้ตะกี้อันเนี้ยจะมีการนำข้าวสารข้าวเปลือกข้าวสารนี่ไปมอบเพื่อแก่ทหารที่อยู่ชายแดนนี่ทำให้กลุ่มเอาขึ้นสีขาวที่ฟังธรรมะก็มีโอกาสได้ไปช่วยเหลือชายแดนช่วยเหลือทหารแนวหน้าที่เป็นเฝ้าหัวแผ่นดินหัวชาติคนละลิตร2 ลิตรการจะเอาเป็นปัจจัยบ่ฮู้แล้วก็ว่ากันครูบาอาจารย์ตัวอื่นผู้จะมาอธิบายล้อฟังทางสถานีเนี่ยญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังสร้างความดีไว้เนี่ยเปิ้นไปอยู่เนี่ยปราสาทตาเมืองทองปราสาทตาเมืองควายนี่เปิ้นว่าจะไปส่งนี่ได้ยินครูบาอาจารย์เล่าฟังแบบนั้นก็เลยศรัทธาสาธุชนฟังปลอดภัยพ่องไปช่วยประเทศชาติบ่มีตังอื่นตังใดผ่านตังนี้ขึ้นสีขาวจะได้น้ำป่าไปมอบเพื่อแก่ทหารในเวลาที่ไปตานเตียนตานจุดเดียวได้ยินผอว่า9 วัดมารวมกันที่ห้านจะได้สะดวกสบายนี่บ่ฮือเสียเวลาในปีหนึ่งได้หล่อเตรียมพรรษาได้สร้างประทีปดวงประทีปแห่งปัญญาเนี่ยสร้างไว้เป็นอานิสงส์ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังสร้างไว้เป็นอานิสงส์ความสว่างในภัยบ่ต้องการมีที่ไหนท
ทุกคนก็ต้องการความสว่างอย่างคนตาบดีเนี่ยปรารถนาตึกต้องการตาดีศรัทธาถ้าตาดีแล้วก็ให้สงสัยในอันอย่างต่างๆที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังซ้ายขวาแลซ้ายแลขวาหูอันนี้ความตาดีจะยมศรัทธาอันนี้สงต่างๆมันมีมะม่วงอยู่หน่วยพวกมะม่วงมะโอมะนาวลำไยเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันอยู่ไปกิ่งพวกน่ะก็ห้ามมันอย่างลงในดินชีวิตศรัทธาเหมือนกันค่ำคืนวันนี้ที่ยังหลงเหลืออยู่นี้เพราะจากก่อนบุญเก่าที่ศรัทธาเคยสั่งสมมาไว้ญาติโยมศรัทธาเคยสั่งสมมาไว้อย่างนั้นประสงผลในชาตินี้ในอดีตสร้างไว้แบบไหนเป็นแบบนั้นศรัทธาเพราะเป็นแบบนั้นแต่ภายเราจะปฏิเสธได้นะญาติโยมศรัทธาบุญมีจริงบาปมีจริงกับมีจริงสวรรค์มีนรกมีอบายภูมิมีจริงๆทีนี้มนุษย์นี่แหละเป็นตังสามแพร่งอย่างที่บอกตะกี้ตังเสียงสองแพร่งสามแพร่งที่เราจะเลือกเดินว่าจะไปเส้นตังไหนดีจะพลิกมาเป็นมนุษย์หรือสถานยากหนักหนาถึงวันนี้อย่างที่บอกจะไปอยู่กับผ่านจะมาเกิดกับผ่านยื้อไปเกิดวะเราอ่อนน้อยลงไปถึงวันนี้บางคนมาหาอาตมานี่ท่านอาจารย์ช่วยบอกลูกนี่นะนี่แม่เขาได้หลานเนี่ยมันยอมเนี่ยนะก็เลยบอกว่าโยมเอ๋ยเนี่ยมันแล้วแต่บุญแต่วาสนาเนี่ยลูกพ่อใจเพิ่นบอกท่านอาจารย์ถ้าไปตาม200,000ได้ลูกบ่โง่ขนาดนั้นก่อนธรรมโมสังโฆกว่าจะเกิดมาก็คนเตือนไม่ใช่ของง่ายโน่นนี่และศรัทธาแค่เกิดเป็นมนุษย์อยู่กะมาใครไปพักผ่อนกะเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นมนุษย์สมบัตินี่ก็มีโอกาสนักอย่างเทวดาแค่ลงมาสร้างบารมีต่อนี่เทวดาบันโตนเนี่ยเพราะโลกมนุษย์มีโอกาสทำความดีเพิ่มต่อได้นะเป็นตัง2-3แพร่งอย่างที่บอกศรัทธานี่ลงมาสร้างบารมีเนี่ยมีโอกาสสร้างไปเถอะผู้ป่วยติดเตียงบอกแม่บ่มีโอกาสนะท่านอาจารย์ไปไหนบ่ได้แล้วมีโอกาสกับแม่มันมีอย่างไรเพิ่นบอกก็มีพอลมหายใจกันนะนึกถึงบุญที่แม่ทำแล้วนะที่ผ่านมาแม่ไปที่ไหนพ่อไปสร้างความดีที่ไหนแม่นั่งกึดไปกานะพ่อนั่งกึดไปนะพ่อกึดบุญที่ตกเก่าได้ทำแล้วนะอันนั้นบ่เสียเวลาที่ทำไปแล้วอย่าไปทำทิ้งทำขว้างทำแล้วปล่อยนึกบางคนเพิ่นบอกว่าทำแล้วบ่ต้องไปนึกนี่เพราะว่านึกนั่นแหละดีใจจะมีที่อยู่แปลงบ้านแล้วบ่ไปอยู่จะไปอยู่ที่ไหนยืดกลางแดดฝนตกฟ้าร้อนฝนตกฟ้าร้อนจะไปอยู่ที่ไหนนี่ศรัทธาถ้าเราตุกใจนี่จะฮึดใจไปอยู่ที่ไหนแต่นึกถึงบุญที่ตัวก่อนได้ทำแล้วอันนั่นแหละความสุขใจจะเกิดขึ้นใจมันก็มีความสุขศรัทธาเพราะฉะนั้นความดีใดก็ตามดีที่บริร้อนตกกับผู้อันดีแต่มันนึกมันทำไปเถอะอันนั้นที่อยู่ของใจเป็นแน่แท้ที่ระลึกอนุสติเนี่ยแค่นึกถึงพุทธโลกที่ถวายเข้าพระพุทธน่ะเป็นพุทธานุสติอนุสติมี10กล่อง10อย่างก่อนนะอนุสติพุทธเจ้าวางไว้คือจิตมีที่อยู่เนี่ยมี40กล่องก่อนอันนี้อนุสติ1ใน10กล่องในอนุสติ10ประการเนี่ยศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังและอุศรัทธาฟังนะวันที่เสาร์เนอะในรายละเอียดอาทิตย์หน้าก็มาว่ากันหลายอาทิตย์อยู่นะน่าจะถึงนะก็จะมาพอรายละเอียดนะข่าวสารงานบุญแล้วที่ใกล้ที่สุดนี่น่าจะเป็นวันที่อย่างเดียวก่อนศรัทธามันได้เวลา3 ทุ่มแล้วนะศรัทธานี่วันที่30นี่ที่ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ว่าม่วนหัวแก้วเพื่อนอายุครบ60 ปีนี่จะทำบุญสุนทานสืบจักตาอายุครบ60 ปีเดียวกันตมานะหนุ่มเดือนตมาไปน้อยเดี๋ยวมันได้15 วันมันนะเพื่อจะทำบุญนะอายุวัฒนมงคลท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์จันทร์สมหวังกัลยาณโนวัดม่วนหัวแก้วตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อเชียงใหม่นี่นะศรัทธาวันที่30เนอะเจริญพรเรียนจนไปร่วมบุญกุศลด้วยการตั้งโรงทานป้องทำบุญสุนทานส่วนใดสร้างบารมีไว้อายุจะได้วัฒนมงคลด้วยกันนะศรัทธาสาธุชนทั้งผู้ฟังแล้ววันที่31นี่วัดเกตการามเนอะวัดเกตการามในเมืองเชียงใหม่ท่านพระครูสันตินั่นอาจารย์ตัวเก่าจะได้กันลืมเนี่ยไปเลยนะแต่มาเนี่ยคิดลืมเนี่ยความจำมันบ่เที่ยงเนี่ยเพิ่นว่าทุกอย่างบ่เที่ยงวัดเจ้าว่าวัดเกตการามนี่เพิ่นจะมีการ
นะส่งน้ำพระธาตุตั้งแต่9 โมงเกิงเป็นต้นไปนะพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์และส่งน้ำพระธาตุตลอดวันเนอร์ศรัทธาเวลา 19 นาฬิกาทุ่มเกิงนี่ทำวัดเย็นนั่งสมาธิฟังธรรมเทศนาเวียนเทียนรอบพระธาตุเจดีย์เนื่องวันวิสาขบูชาที่จะมาถึงนี้เจริญพรเรียนเชิญเนอร์ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังวันที่ 31 นาทีวัดเกตการามอำเภอเมืองเชียงใหม่ตั้งในเมืองเชียงใหม่ถ้าไปฟังกับไปเด้อนะท่านพระครูสันติเจติยากรจำได้แล้วนี่สันติเจติยากรเนอะจำได้แล้วนะเจ้าคณะตำบลวัดเกตนะเจริญพรเรียนเชิญเนี่ยศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังไปร่วมบุญกุศลโดยการที่ในเมืองเชียงใหม่และจะมีการส่งน้ำพระธาตุที่ตำบลธรรมาอยู่ในวัดบ้านแปะเนอะ9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะวันที่ 31 เหมือนกันเดือน9 เปงที่พระธาตุเจ้าสีจอมทองกำลังการตอนนี้เต็มแล้วหน้าวัดเต็มหมดงานเดือน9 เปงประจำปีทุกคนจะเข้าใจได้หู้ถ้าเคยมาแต่ถ้าคนที่บอกเคยมาก็จะเจริญพรเรียนเชิญว่าพระธาตุเจ้าสีจอมทองพระธาตุที่พระเจ้าวางเกศาไว้น่าจะจำบทที่2 เส้นนะที่เฟื้นมันเป็นถ้ำโดยสถานถ้าเล่ามันจะยาวเวลาหมดแล้วสถานนอกประกาศส่วนบุญต่อไปแถมนะประกาศส่วนต่อไปแถมวันที่8 มิถุนายนนี่งานส่งน้ำพระธาตุดอยหล่อเนี่ยอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นี่ท่านพระอาจารย์ทิพย์นะที่วัดพระธาตุดอยหล่อเนอะดอยหล่อนี่มันหมายความว่าอย่างไรต้องไปถามเปิ้ลอาตมาบอกจ้างจะอธิบายว่าอันอย่างมันหล่อเมื่อใดสมัยก่อนเป็นจะได้จ้างมาหล่อลงที่นี่การโดยหล่ออันอย่างหล่อไปถามเปิ้ลใครศึกษาสตอรี่ใครศึกษาประวัติศาสตร์ก็ต้องศึกษาเฮียนหูนอกสถานเนาะแล้วก็มีส่งน้ำพระธาตุเจดีย์วัดต้งปูนนี่วัดต้งปูนในที่หนึ่งเนอะสัปดาห์วันที่28ที่จะมาถึงนี้นะวัดดงต้งปูนตำบลสมเตี้ยที่หลวงพ่อครูบาบุญเปงพระครูคัมภีร์ละธรรมวัดดงต้งปูนเจริญพรเรียนเชิญเนอะศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังได้เวลากลับไปสาราธนาท่านพระครูกระยาณปราโมทย์วัดม่อนหาแก้วได้เข้ามาอู้จากพบปะศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังสำนักท่านพระครูสติเดียวสักก้ามจะเข้ามาเพราะมีศาสนกิจภายในวัดนี่แหละมีงานภายในวัดนี่น้อยหนึ่งเดียวท่านเจ้าจะเข้ามาทีหลังตอนนี้กลับไปสาราธนาท่านพระครูกระยาณปราโมทย์วัดม่อนหาแก้วในมาอู้จากพบปะศรัทธาในรายการอู้จากภาษาธรรมในช่วง3 ทุ่มเป็นต้นไปนะไปพบปะศรัทธาแล้วก็รอฟังน้ำเรียงเสียงปากท่านพระครูอาทิตย์ 1มาปากันอาทิตย์แล้วท่านเจ้าไม่ได้มาสักกรรมท่านเจ้าไม่ได้มาสักกรรมเนอคณะศรัทธานี่ท่านได้มาถึงแล้วจะกลับไปสาพุทธปิณปาสรูปเจ้านี่เป็นสิ่งที่ดีงามเนี่ยนึกถึงคุณพระพุทธเจ้าเป็นต้นไม่สาธรรมครูนะครับไม่สาเนอหนึ่งพบปะญาโยมศรัทธาครับเนาะทางปุ่นก่อนเริ่มหน้าทางสถานีบรรส่งเครือข่ายไปวันนี้สถานีเปลี่ยนบรรยากาศครับไม่สาเนอครับพบปะศรัทธาครับผมกับไว้สาพระสงฆ์ครูบาอาจารย์เจ้าโจ้ตนโจ้องค์ที่ฟังรายการไว้สาท่านอาจารย์ไว้สาครับผมไว้สาพวกคุณเศรษฐียังมาเถอะเนาะมาเถอะครับมีธุระเจริญพรเด้อพ่อแม่ออกศรัทธาญาติโยมที่ฟังรายการขณะนี้อย่างที่ว่าอาทิตย์ที่แล้วอาตมาไม่ได้มาห่วงเนาะเพราะว่าติดภาระหน่อยหนึ่งแต่วันนี้ได้มีโอกาสมาห่วงเปลี่ยนบรรยากาศครับนั่งอยู่กับพื้นในห้องส่งชั่วคราวที่ว่าหนองพระขาวที่กุฏิหนองพระขาวโอ้เข้ามาแล้วบรรยากาศเป็นยังไงหน้าเริ่มใส่ศรัทธาเพราะว่ามีพระนะท่านอาจารย์ท่านพระครูเปิ้นเป่งห้องพระงดงามมากญาติโยมมาทหารการหลังเนี่ยมีพระแก้วพระที่แก้จากหินสีต่างๆงดงามมากนะซึ่งอาตมาทั้ง3 รูปเนี่ยทั้งอาจารย์บรรณชัยเองและอาตมาเนี่ยเป็นผู้ที่มีความชอบในเรื่องพุทธศิลป์จากงานแกะหลายปีที่ผ่านมาก็เคยเนาะไปเอาตัวกันที่แม่สายไปเก็บมาที่กรณีของอาจารย์บรรณชัยนี่อาจารย์ก็อยากเก็บบรรจุส่วนมากในบรรทัดเจดีย์ที่เขาได้ไปหันบางท่านบางคนได้ไปหันที่บวยพุทธศิคีรีนะครับในองค์พระธาตุองค์ใหญ่นั้นแล้วแต่ล้วนด้วยวัตถุแก้วพระแกจะแก้วมาจำนวนมหาศาลคิดประมาณค่านี่คนหลายอยู่แต่ส่วนของอาตมานี่ที่วัดม่อนห้วยแก้วในวิหารหลวงน่าจะเก็บใส่ตู้ไว้คือญาติโยมได้พรได้ศึกษาเรื่องของพระที่แกจากหินสีต่างๆโยมหลายคนได้ไปหันมาแล้วแต่คนโยมบางคนยังไม่ได้หันถ้าจะได้วันที่30ถ้ามีโอกาสก็เชิญชวนเนาะ
ได้มาร่วมทำบุญที่วัดม่อนให้แก้วอาตมาอย่างที่ท่านอาจารย์วรรณชัยว่าตะกี้จะได้สืบชะตาหลวงให้คำหนึ่งก็เหมือนที่อาจารย์อู้ว่ามันนึกถึงว่าให้อายุ60กันเนาะโอ้มันเป็นบุญว่าคิดถึงดอกเก่ามาอยู่วัดม่อนให้แก้วตั้งแต่อายุ20 ปี7-8นึกว่ามาถึง60นั่นวันนั้นเขาบอกว่าถึง60แล้วนะว่ามันนึกถ้าเป็นคนบ้านปีที่กินเงินเดือนนั่นไงมันเป็นยังเนาะสถานคนเอาขึ้นไปแล้วฉันเข้าฉันน้ำเนาะก็ดีใจแล้วว่าดีใจแล้วอย่างนึงก็คืออายุได้มารอดถึง60 ปียังมีโอกาสได้เป็นคนเฒ่าด้วยเพิ่นนั่นไงบางคนไม่ได้เฒ่านะไม่ได้เฒ่าเนอะบางคนนะมาดันเฒ่าสกรรมนะตายไปกับหลายคนรุ่นราวคราวเดียวกันก็เรียกว่าท่านอาจารย์วรรณชัยเฮาอายุ60มันก็เตื้อเดียวละเฮาก็ทำบุญอย่างกรรมนึงทำบุญใหญ่เนาะคือกับตัวเก่าคือกับศรัทธาญาติโยมตัวที่ได้ไปร่วมบุญด้วยกันนะศรัทธาญาติโยมถ้าวันนั้นวันที่30นี่ถ้ามีโอกาสก็เชิญชวนได้มาร่วมบุญได้ปะครูบาอาจารย์ตัวครูบาที่ออกรายการวิทยุด้วยกันนิมนต์มาครับเข้ามานะครับเนาะครับใครมีเจตนาได้ร่วมบุญกันลงทานกันได้ใครมีลงทานมาร่วมกันครับผมมาเลี้ยงลงทานร่วมกันเหมือนที่อาจารย์วรรณชัยวันนั้นอ่ะครับบรรยากาศอย่างเดียวกันเลยครับงั้นก็มีแค่ครึ่งวันนะเลี้ยงเพลแล้วก็แล้วเรื่องหอแล้วซบอย่างบ่มีซอบมีโน่นนี่ระวงอย่างสักอย่างเน้นเรื่องทำบุญอย่างเดียวเพราะว่าวัดเฮาสะพานนะวัดของท่านอาจารย์วรรณชัยของตำรานี่มันเหมือนกันเนาะคือว่าค่อนข้างอยู่จากห่างจากบ้านแล้วก็เป็นป่ามันแบบจะอยู่กลางชุมชนเหมือนกับที่อื่นว่าถ้าว่ามีมหรสพนี่ใครบอกพอคนพอมีน้อยเพราะว่าแล้วก่อนปีกมันจะอยู่กลางบ้านแล้วก็แล้วแต่บริบทของพื้นที่หรือว่าเรื่องมหรสพการเล่นการหัวนี่ก็ยังมีแต่ว่ามีเรื่องของทำบุญพระสงฆ์นิมนต์วันนั้นก็นั่งขับนั่งอยู่นะครับเนาะอยู่ผู้ช่วยงานกันก็จนเจริญพรเจอหน้าที่ปาโลกอย่างวันนั้นโยมแม่อย่างที่ลำปางก็หอมมา500ครับท่านอาจารย์นั้นสมชาติก่อนพรไปละที่ได้ไปประชุมร่วมกันอย่างที่อาจารย์ว่าวันนั้นได้ไปประชุมกับหมู่คณะเฮาเรื่องการเราเตรียมเป็นอย่างไรพ่อครับประชุมกับที่ใจความก็คือเรื่องสถานที่ก็คือที่ธรรมาภิวัตรสมเด็จที่ท่านอาจารย์สาธิตนะครับสถานที่ตรงนั้นกว้างขวางญาติโยมบางคนก็เคยไปมาแล้วนะครับเนาะที่กว้างขวางร่มรื่นครับเป็นป่าเป็นวัดป่าเป็นสถานบันคล้ายๆวัดป่าแล้วก็สถานที่กว้างขวางแล้วก็อาจารย์เองก็พร้อมในการที่จะเตรียมการเตรียมงานความพร้อมที่ครับแล้วก็วันที่แน่นอนก็คือวันที่3นะครับเนาะจากตะกอนวัด21ครับครูบาอาจารย์บางตุนมาองค์ก็ติดกันที่งานก็เลื่อนกันเลยว่าตกลงเอาวันที่20ครับผมวันที่20แล้วเรื่อง20สิงหาคมสถานหล่อเทียนที่วัดสถาบันธรรมาภิวัตรสำนักสงฆ์วัดชกเตินวันนั้นนะครับก็ไปตั้งแต่เช้าไปจนถึงบ่ายเพื่อไม่เหมาะลำปางเนอะเวลาตั้งแต่เริ่มเช้าเขาก็ไปเปิดโอกาสให้ศรัทธาญาติโยมได้ทำบุญได้หล่อเทียนกันบ่ายถึงจะตันไปเจ้าก็ได้ไปขวายน้อยก็ได้อยู่ใกล้อยู่ไกลไปได้นะครับเนาะไปได้เพราะว่าเวลามันตอนบ่ายพุ่นศรัทธาอยู่ใกล้อยู่ไกลจะได้ไปได้นะครับเนาะบางทีถ้าว่ามาไก่ยังบ่ายมาถึงมากินข้าวตอนแล้วก็ตันอยู่ครับแล้วก็ครูบาอาจารย์ก็ร่วมกันแจ้งงานกันว่าวันที่15นี่เข้าไปพอกันคำนึงครับสถานที่นะครับแต่ก็แจ้งงานกันไปแล้วหลังจากนั้นจะไปตานเตียนแห่งความนึงอย่างที่จังหวัดสุรินทร์กันที่ว่าครับที่หลวงพ่อเยือนที่เพิ่นแปลงถนนขึ้นชายแดนนะหลวงพ่อเยือนเพิ่นเป็นเจ้าคณะจังหวัดครับเนาะก็อู้กันว่าปีนี้เขาไปอีสานแห่งใครไปหารที่ปราสาทกลางเมืองทมนะปราสาทวันที่เพิ่น6กันนั่นแหละของเพิ่นก็แจ้งมาว่าจะเอาข้าวสารไปตานวันที่10แล้วก็14วันที่15 16เดือนหยังเดือนกรกฎาคมเนาะแล้วสิงหาว่ะสิงหานี่มีเดือนนาแล้วก็มีเดือนนาไปตามสิงหาเข้าปราสาทไปหน่อยนึงที่แรกโอ้กันว่าถ้าเฮาจะตานไปก่อนเข้าปราสาทเนี่ยมันต่างคนต่างยุ่งแต่ละวันให้มีเวลาก่อนก็เลยว่าเฮาเข้าปราสาทแล้วสักติดนึงถึงติดก็หาประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นนะลดลงก็ได้แล้วก็แต่จำกัดรถเนอะแค่40กันนะจำกัดรถเนอะสถานเนอะจองก่อนเนอะเพราะว่ามันนักล้ำมันบริหารแม่นบริหารยาก40กันเท่านะรถตู้40กันก็จองมาอย่างถ้าว่าไปจะไปก็ไปก็จองมันเนาะจองที่ท่านอาจารย์ท่านปุวัฒนวิกรมนะจองไปที่ท่านพระอาจารย์หรือว่าท่านทางสมชาติแกได้เพื่อจะติดต่อประสานลองประสานงานกันเนอะอันนี้ติดต่อไปที่ข่าวครับผมที่เขาจะมีกิจกรรมของเครื่องสีขาวเนาะเครื่องสีขาว
แม่ ก็คุปีเฮาก็คนไปนักนะ ไปนัก ไปหล่อเตียนกัน แม่นหลอดเตียนกัน หล่ นั อก เตียนกันม่วน ทีนี้จะไปชมเมืองแม่เมาะ เป็น ไป ปีที่ เมือง 19แล้วกัน ปีที่19แล้วกัน 19แล้วครับมาคนที่วงมันก็ว่าโอ้มันเหมือนไปว่าเหมือนมาละ19 ปีก็รายการเก้าแก้มวันนั่นหลา แล้ ยว ก็เวียนกัน เป็ เป็นละ3จังหวัดเนาะ ครับ เชียงใหม่ละปูน เชียงใหม่เชียงราย เชียงราย ลำปาง ลำปาง ปีที่แล้วเนี่ยเขาจัดที่ ปูนก็มีเป็นเรื่อง แล้วเขาจัดที่ ที่ ไซมูลก่อน นั่นก็มูลหลายจำก่อนจำกับเที่ยงไว้นะ ไซมูลกับที่ผ่านมานี่นะแล้วก็ นั่นนะกัน แล้วก็ปีนี้จะไปลำปางปีหน้าจะมาเชียงรายนะ อ๋อ เรียนกัน3จังหวัด เรียนกันเนาะ ครับคือได้เรียนกันจัด เรียนกันจัดเนาะ เดี๋ยวเจ้าที่ประชุมอู้กันต่อมาส่วนปัจจัยเงินทองที่ได้นั่นก็ ส่วนหนึ่งก็คือเราจะมาบำรุงแต่ละสถานีนี่แหละนะแล้วส่วนหนึ่งเราก็จะไปทำบุญที่ว่าเป็นต้นทุนในการไปทำบุญที่อีสานโดยเฉพาะอาจารย์เขาจะจัน2 จุดไรเขาบอกเอาหลายที่มันจะยุ่งยากในการไปมาจุดหนึ่งเขาก็จะเน้นว่าคือเอาข้าวสาร ครับ การหนึ่งเนี่ยต้องเอาข้าวสารไปกระสอบนึงกระสอบปุ๋ยนั่น กระสอบปุ๋ยนะครับ แล้วก็ไอ้มาม่าขี้แพ็กอะมาม่า แล้วแต่เนาะวันนี้จะไปไปมอบ เดี๋ยวก็ฟังรายการคือเราจะได้ไป เราฟังรายละเอียดของผู้บาอาจารย์ที่จะมาชี้แจงเนาะ อันนี้แต่ละรายการพวกก็จะแจ้งท่านมหาสมชาติที่เป็นออกบ่อยนะ ออกบ่อยนะครับอันนี้ก็เรื่องงานบุญงานกุศลที่เขาจะมีขึ้นในคณะของคำว่าคลื่นสีขาวญาติโยมนะคนฟังแต่ผมมีโอกาสได้ไปก็เป็นอย่างเพราะว่านั้นจะมีการถ่ายทอดคลื่นของวัดไฟหินกับถ่ายทอด คณะการถ่ายทอดเพิ่นจะไปตั้งที่ ไป ตั้งแต่วันงานก่อนนึงนะครับที่วันห้วยแก้วนี่ก็จะมาถ่ายทอดเหมือนกันญาติโยมบางท่านบางคนหอมกลิ่นหอมตาลมาอย่างไม่อุ้ยอินก็เขาจะหอมมาโยมที่ตะบาหอมมาแต่บ่ได้มาฟังเอาไม่อุ้ยกับฟังรายการเอาอันโอ้ยจนฟังรายการทางวิทยุเพิ่นจะถ่ายทอดให้ฟังจนตั้งแต่ต้นจนจบเนาะคือเจ้าตนมันมาเจ้าพิธีขั้นตอนเป็นจะได้พ่อครับบางทีก็ถ้าว่าพออีกก็ได้ก็ถ่ายทอดได้พอที่ Facebook ได้มันได้หันภาพเลยแม่นครับข้อมูลเลย รับม่อนห้อยแก้วกับบางคนบ่เคยมาก็ไม่แอลพอได้ตอนนี้เตรียมพร้อมเรื่องสถานที่มันต้องเป็นห่วง ครับผมได้พร้อมแล้ว กว้างฝั่งที่จอดรถจอดลาป่าไม้ร่มรื่นตอนนี้ฝนลงมาแล้วม่วนนั่นกันเขียวพิษเราบ่มีคำว่าแห้งแล้ง นะ แต่พุ่มไม้พุ่มต่อครับบรรยากาศก็ดีบรรยากาศ